ท่านอาจารย์เพศศรัทธาโอ้พอดีครูบาอาจารย์ที่เดินธุดงค์จากจังหวัดนครพนมสี่คือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มบุญกุศลพุทธานต่อยอดพระพนิยาณาทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทานสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทานงานบุญจุลกฐินสามัคคีประจำปี 2568 ขอเชิญท่านฐานะบดีเศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดีศรัทธาสาธุชนทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ ปั่นฝ้ายทอบุญจุลกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินที่ธรณีสงฆ์ณวัดบ้านแพะตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 11 และ 12 ตุลาคม 2568 ดังมีกำหนดการดังนี้วันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกาเริ่มเปิดกี่ทอผ้าร่วมกันทอผ้าตัดแยกขันเย็บ
ย้อมตลอดทั้งคืน เวลา 17:30 นาทีศรัทธาสาธุชนรับประทานอาหารเย็นแบบขันโตก เวลา 19 นาฬิกาพิธีบวงสรวงบอกกล่าวเทวดา พิธีเทวาพิเศษกท้าวมหาพรหมและวัตถุมงคลต่างๆ ร่วมกันจุดดวงประทีปถวายเป็นพุทธบูชา เวลา 19:45 นาทีการแสดงประกอบการเก็บฝ้ายและการทอผ้าจุลกฐิน เวลา 20:30 นาทีร่วมกันจุดโคมล้านนาถวายเป็นพุทธบูชา วันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกาศรัทธาสาธุชนรับประทานอาหารเช้า เวลา 8 นาฬิกาเริ่มเดินขบวนแห่ผ้าจุลกฐินเข้าวัด เวลา 9:39 นาทีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชผ้าจุลกฐิน ณ วิหารล้านนา พิธีสืบชะตาหลวงแบบล้านนา เวลา 11 นาฬิกาถวายพระทหารเพลณ หอฉันแสนพันล้านศรัทธาสาธุชนรับประทานอาหารกลางวัน เวลา 13 นาฬิกาพิธีถวายผ้าจุลกฐินสามัคคีกล่าวคำถวายผ้าจุลกฐินร่วมกันถวายอัฐบริขารและบริวารกฐิน คณะสงฆ์อัปโลกและครองผ้าจุลกฐิน คณะสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินไร่ละ 600,000 บาท ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินงานละ 150,000 บาท ร่วมทำบุญกองบุญละ 1,999 บาท หรือตามกำลังศรัทธา ร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดบ้านแพะเลขที่บัญชี 876-051-2954 ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญและร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน โทร 082-979-1635 พระมหาธิวากรคัตติยสิริเจ้าอาวาสวัดบ้านแพะวัดบ้านแพะจึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบุญในวันและเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงโดลบันดาลให้ทุกท่านที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดขอได้สำเร็จสมดังหวังทุกประการทุกท่านเทินขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ามาณโอกาสนี้เจริญพรร่วมมหากุศลบุญใหญ่บุญกฐินสามัคคีประจำปี 2568 ขอเชิญญาติโยมศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนบูรณะพระวิหารลายคำณวัดท่าใหม่อิตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 เวลา 9:39 นาทีขอเจริญพรเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนบูรณะพระวิหารทรงล้านนาของวัดท่าใหม่อิร่วมเป็นเจ้าภาพมุงหลังคาพระวิหารหรือสามารถร่วมทำบุญได้ตามจิตศรัทธาร่วมทำบุญผ่านทางออนไลน์ได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเลขที่บัญชี 220-111-6158 ชื่อบัญชีวัดท่าใหม่อิติดต่อได้ที่พระครูศรีวุฒิคุณเจ้าอาวาสวัดท่าใหม่อิโทร 094-419-4694 ขอให้อานิสงส์แห่งการทำบุญบูรณะซ่อมแซมหลังคาพระวิหารทรงล้านนาวัดท่าใหม่อิจงทำให้ทุกท่านทุกคนนั้นมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านทุกคนด้วยเทินพิธีเทวาภิเษกวันปิยมหาราชรัชกาลรัชกาลที่ 5 19:35 นาทีถึง 23 นาฬิกาพิธีพุทธาภิเษก ศรัทธา
ศรัทธาญาติโยมทำความเข้าใจกรรมเนอะอันนี้มาใจเก็บไว้เอาแลกปันมีก็หันตัวใด เป็นแลกปันแบ่ง100 500400แบ่ง400แบ่ง50 200โอ้ยหบเนาะข้างใบ500โอเคเก็บ เปิ่นว่ายังไดเอาร่วมทำบุญเอาจดจื่ออีปอจดจื่อให้เปิ่นสาธุลูกสาธุอันอย่างก็มีคนเปิ่นไปนอนโดยตีวัด200เดี๋ยวไว้ให้เปิ่นแหลกศรัทธาญาติโยมเนอะพี่น้องที่อยู่ยังบ้านยังจองตะกี้ประชาสัมพันธ์ไปถ้าจดตันเนาะจดตันบัตรแล้วก็ถ้าโอนมาแล้วก็แจ้งมากระไดจะได้ประชาสัมพันธ์ตอนนี้ตังวัดฝ่ายหินโดยเมตตาของท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจได้เชื่อมสัญญาณออกอากาศถ่ายทอดสดไปที่สถานีของวัดฝ่ายหินโดยเนอะพี่น้องตังเชียงใหม่ของเฮาแม่ครูปราครูพี่น้องศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกคนทุกท่านที่ฟังรายการอยู่โอ้อีแม่บัดตันหอมกำเตื้อท่านอาจารย์จะหอมอย่างใดฮะนะเอาใส่มันได้ล่ะได้ก็เปิ่นหวานหู สาธุเจ้าศรัทธาญาติโยมใส่ได้ก็ปะเอาใส่เข้าไปก็สามารถให้หอมมาได้เนาะผ่านทางอากาศผ่านทางสถานีเนอะ5050436889นะธนาคารกรุงเทพ5050436889ธนาคารกรุงเทพสามารถโอนปัจจัยมาสนับสนุนร่วมบุญกฐินสามัคคีของวัดพุทธศรีคีรีได้ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านเนอะมาถึงแล้วไผ่บริกินข้าวงายกำเตื้อตอนนี้โรงทานก๋วยเตี๋ยวเนาะโรงทานก๋วยเตี๋ยวโรงทานหลายโรงทานเนอะศรัทธากับข้าวซุกก็มีนะก๋วยเตี๋ยวก็มีอาหารตามสั่งก็มีเนอะหลายอย่างอยู่ไปเลือกดูเอาถ้าสนใจขนมเนอะขนมเอามาจอบตั้งหน้าประชาสัมพันธ์นี่พ่องก็ได้ปอดใส่อิ่งใครกินข้าวนมบะมีข้าวนมไข่หงไข่แลนขอบคุณคณะศรัทธาสายบุญทุกคณะที่เดินทางมาถึงมีสมณศรัทธาครูบาอาจารย์จากวัดบันเด่นอำเภอกัลยาณิวัฒนาก็เดินทางมาพร้อมคณะศรัทธามาถึงแล้วเนอะแล้วก็คณะศรัทธาบ้านศพเตี้ยบ้านห้วยโจ้แล้วก็บ้านหนองผาขาวได้เดินทางมาถึงแล้วเหมือนกันเนาะท่านอาจารย์พระครูสถิตสารคุณกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมก็ได้เดินทางของท่านอาจารย์วรชัยชยานันโทก็ได้เดินทางมาถึงแล้วคณะศรัทธาบ้านมงตันอำเภอดอยเต่าก็ได้เดินทางมาถึงแล้วเช่นเดียวกันคณะแล้วก็วันนี้สลายแห่ที่ได้ยินหนุ่งเหน่งตะกี้เนอะก็เป็นคณะสลายแห่จากพี่น้องศรัทธาอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนมาแห่ช่วยงานแห่ขบวนกฐินวันนี้โดยขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมที่ได้กล่าวนามไปแล้วทุกคณะโรงทานของพี่น้องหมู่เฮาตัวเนอะโรงทานหลายๆโรงทานได้เดินทางมาตั้งตะวาแล้วเพื่อจะมาเตรียมสถานที่เตรียมการเตรียมงานช่วยกันเนาะคณะศรัทธาพี่น้องโยมพ่อโยมแม่พี่น้องบ้านเฮาตัว
ได้เตรียมการกันมาเตรียมงานกันมาเป็นเวลาร่วมอาทิตย์เนาะประดับประดาดอกไม้ประดับประดาตกแต่งสถานที่ให้งดงามเหมือนทิพย์วิมานเลยเนอะตอนนี้ศรัทธาญาติโยมมาถึงที่นี่แล้วนะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจเที่ยวเดินชมเดินดูสถานที่เนอะไปแอวไปชมไปกราบไปสาไปไหว้นะบรมสารีริกธาตุตลอดถึงวัตถุมงคลต่างๆที่ประดิษฐานบรรจุไว้เป็นหัวใจของเจดีย์ก็ได้เนอะก็สามารถไปตอนนี้บริเวณสถานที่รอบเจดีย์ก็สามารถทำกิจกรรมได้ทุกอย่างทุกประการศรัทธาญาติโยมอีกบ่เมินนานแล้วเนาะก็คงจะถึงเวลาโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองอบรมสมโภชองค์ธาตุเจดีย์พุทธศรีคีรีของเฮาแล้วศรัทธาอีพ่อจดให้เปิ้นจิมศรัทธาญาติโยมให้หอมกันมาเรื่อยๆแล้วเน้อเด็กหญิงพิศลาสมใจอ้าย50 บาทเนาะร่วมให้หอมกันเข้ามาเอาหลวงพ่อใหญ่เดินไก่ไปเห็นแล้วนึกว่าจะได้รางวัลหลวงพ่อท่านพระครูสถิตสารคุณหนองผ้าขาวหนองผาขาวได้เดินทางมาถึงแล้วเป็นกัลยาณมิตรเป็นกัลยาณธรรมของท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเปิ้นจัดรายการด้วยกันศรัทธาญาติโยม3 รูปท่านอาจารย์พระครูสถิตสารคุณท่านพระครูกัลยาณปราโมทท่านอาจารย์พระครูท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเนาะเขาก็จะหัน3 สิ่งนี้เนาะ3 สิ่งนักบุญหนุนช่วยกันทำงานช่วยกันพัฒนาช่วยกันปลูกชอบต้นไม้เหมือนกันชอบวัตถุมงคลโดยเฉพาะพระพุทธรูปหินต่างๆเหมือนกันศรัทธามีความสนิทชิดเชื้อกันเป็นกัลยาณมิตรเป็นกัลยาณธรรมวันนี้ท่านอาจารย์ก็ปาคณะศรัทธาวัดหนองผาขาววัดบ้านห้วยโจ้นะบ้านห้วยโจ้บ้านศพเตี้ยนะมาร่วมคณะกันมาวันนี้หนองผาขาวมาถ้าจะได้กินปลาจอมแล้วก็หนองผาขาวเอามาตัวก่อนปลาจอมจะไปลืมเก็บเหือเนอะ จะเอาไปตุยปลาจอมหนองผาขาวเนาะชื่อเสียงโด่งดังเนอะศรัทธาญาติโยมมีให้หอมเพิ่มเติมมาแหมเนอป่อสำลิดแม่ยวงคำคงตุ้ยบันห้วยโทกโอ้มาแล้วกะแม่ลิลงมาแล้วกะพ่อบุญตันคีรีคุรวัฒโนอะไรเขาวัดคีรีคุรวัฒโนเนาะครับโอ้อีพ่อเขียนนี้เขียนกับวัดเนาะครับแล้วก็เข้าใจเอาคนเดียวด้วยเนาะฟังไม่ชัดโดย20 บาทแล้วก็อย่างนี้ล่าภูคินภูคินแหม40 บาทนะขอบคุณอนุโมทนาบุญกับทีมงานถ่ายทอดสดของวัดไฟหินโดยเมตตาของท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจส่งทีมงานตุปิหนุ่มตุปิตะวันนะโยมตุปิโยแล้วก็ขยมพี่นานแหมคนหนึ่งเนาะมาสนับสนุนมาทอดสดคือกับวัดไฟเห็นในวันนี้ขออนุโมทนาบุญขอบคุณกับครูบาอาจารย์เป็นอย่างสูงเนาะกระเดียวจะไปเอาไปถ่ายทอดที่จอมพ่อเวียงป่าเป้าแหมอยู่ว่าปีนี้หลวงปู่ก็ตั้งทำหลวงเนาะตั้งทำหลวงที่เวียงป่าเป้าวัดไฟหินจะไปถ่ายทอดสดฮื้อนะศรัทธาญาติโยมตอนนี้ไผยังบ่ได้กินตาตู้อีแม่เอานี่มาฮื้อกะอ๋อฮะมันมีที่ไว้เดี๋ยวหายนะเบิ่มลักเกี้ยนี่ไปสักอันละจะไปดังไฟเฮ้ยอีแม่ซื้อไหนมาก็ไอ้หมอปั่นแจกเหรอ
เกี้ยแจกตรงไหนโอ้เบิ่มไม่พอแล้วไม่ดังไฟวัดเกี้ยหมดเลยยัง ถ้ามีเอานี่เนอะเบิ่มเนอะไปพอก่อนถ้ามีเอาเนี่ยปั่นกันเนาะ100กะซื้อเอากะอ๋ออันนี้ยังซื้อแล้ววะโอ้ซื้อเอากะเนาะอันนี้เป็นเอาเฮือกะเฮือตัวเจ้าแหละโอ้ไปกับเขาพอดีนี่แต่จุ๊บแป้งทอดถ้ามีเปิ่นไปย่างได้กับเขาดังไฟแล้วก็ได้กินกับเขาได้เนาะยากนะหน้าฝนนี่ทำให้นี่ถ้านาแล้งนี่จีไหนก็ติดหันได้แล้ว1 อันนะเปิ่นเอาแจกแต่โลซื้อตัวขายตัวเนอะศรัทธาญาติโยมตอนนี้ปอสอิงกันลังเหงาเนอะไผจะให้จะหอมบ่ได้จดชื่อมานี่เนอะในนี่แหมอันเนาะตุปีนมเปิ่นจะดังไฟหินมีเต่าอังโลวัดบรรพตสถิตอยู่ในป่ามีอยู่ศรัทธาอีป่ออีแม่ตั้งหลายเนอะไผจะให้จะหอมตอนเจ้าก็มาหอมมาจดชื่อเสียงเรียงนามไว้มาหาปอสอิงนี่เนอะมาหาปอสอิงนี่เนาะจดชื่อเสียงเรียงนามได้เลยอีแม่มาแล้วนะปอสอิงง้อมอีแม่จะรับติ๊กดอกเขอีแม่จดคนเดียวแหมหลักสาธุนะปีนี้ปอสอิงนี่รวยอันบัลลำไยเปิ่นนี่บักเก็บหลายต้นว่ะจะได้มันเก็บอีปอกำไฮมันล่ำละอีหรอกำไฮล้ำ กำไฮล้ำไปแล้วเลยมันเก็บเนาะละไว้นักก่อนปีนี้มีกระดอกเนาะปีนี้ลำไยมันราคาแต่นี่สุดท้ายมานี่นะจงเลขาเนาะน้องสอจดไว้เลยเนอะโยมแม่โยมปี่โยมน้องขึ้นมากันเจ้านะเพื่อนจะตานบ่ายโมง ถ้าบ่ขึ้นมาเจ้าก็มีตีจอดรถตอนนี้ตีจอดรถตำบลนี้นะขึ้นมาส่งคนแล้วต้องกลับลงไปเนอะเพราะตังลุ่มนี้เปิ้นจัดสถานที่จอดรถไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่ก็ดอกอย่างนี้ตอนนี้ปอสอิงทำดอกกะดอกขายไหมหรือไงขายเมล็ดขายดอกแล้วขอได้ไหมพ่อจะขอไปประดับได้ไหมได้ศรัทธาปอสอิงว่าขอได้เดี๋ยวจะไปเอวสวนดอกไปถ่ายรูปได้ก่อนวันนี้นะพี่น้องศพเตี้ยเนอะมาถึงแล้วเนาะมากันกี่คนนี่แม่11 คนศพเตี้ยก็มาด้วยอันหนองผ้าขาวนี่กะศพเตี้ยโฮยโจหนองผ้าขาวนี้คนละตีกะเปิ่นมากันแล้วเนาะไผ่มาถึงแจ้งจิมเนอะมาถึงแล้วเนาะไปที่ไหนวัดอย่างเมืองปานกะเมืองปานบ้านอย่างเมืองปานให้โป่งเปล่าเลยไปยี่อย่าง ไม่มาถามว่าเป็นเจ้าภาพทดสอบบ่ได้กดมันน่ะเหลือ250นี่หมดกับหมดนี่ทานมาแล้วกะมาถึงแล้วมากันกี่คน10 ปลายพี่น้องมาแล้วสัตว์เนี่ยอย่างขยักน้ำไปอาจารย์หนุ่มอันนี้ปอนดีมาจากวัดฝ่ายหินซิดครูบาวัดฝ่ายหินปอนดีเนอะฝ่ายได้5 ปอนเปิ้นถูกหวยกู้คนส่วนมากจะถูกกินถูกหวยกินศรัทธามาถึงแล้วเนาะเข้ามาดูบ่ได้กินข้าวน้ำจำข้าวงายกำเตื้อก็ไปกินข้าวเหี่ยก่อนเนอะโรงทานก๋วยเตี๋ยวก็มีโรงทานอาหารตามสั่งก็มีหลายอย่างหลายประการพี่น้องเชียงใหม่
พี่น้องเชียงใหม่มาถึงแล้วเนอะรายงานตัวนะตะกี้หันคนเมืองปานเปิ่นมาอยู่ตังเชียงใหม่เพ่เนาะก็ได้มาถึงแล้วนะท่านอาจารย์ใหญ่อาจารย์วรรณชัยชยานันโทเป็นที่ฮักทานไม้มดเนี่ยมันจะยุดเป็นช่วงสื่อแลชอชอสื่อแลชอชอสื่อเกิดใจเนบูปาล้อกาล้อคือล้อกาล้อคือล้อกาล้อคือเกิดใจเสดุยสามีลอชื่อสื่อมีลอชื่อสื่อมีลอชื่อเสื้อมีลอชื่อแจมีลอชื่อแจ้วเกิดใจมาบูตาและชอเดอพอชอเดอพอแม่โคสู้แจว่าคูเจ้าแจอ้อแจสิกเลแลเกิดใจยายเนมูทอบาที่เมื่อต่อยไปถามหาปอดมเนอะปอดมปีนี้รวยบ่ม่วงกับลำไยมาแล้วปอเลี้ยงดมอีป้อมาถึงแล้วแม่จันลบป่ะฮะโอ้ยังหมกไก่นี่แล้ววะฮะยังบ่หันสกรรมเนี่ยแม่จันแม่เพนมาแล้ววะสายตาไปได้ยังไงโอ้ผ่านมาได้อย่างไรบ่ได้ตักบ่ได้ขอสกรรมนะที่แม่บ่ได้กินข้าวงายกันเตื้อเอาข้าวมาส่งแม่จันแล้วถ้ามีกับข้าวเอากล้วยมาแม่จันเรือนใสแม่เพนเนาะแม่เดินเพนทิมวังเดินทางมาถึงแล้วไก่ไปกำไรหมูป่ะนะว่ากันนั่นเนาะลัดดอยลงมานะลังเหาะขึ้นดอยกันศรัทธาญาติโยมทยอยกันขึ้นมาเรื่อยๆเนอะบ้านพ่องไก่เมื่อนี้เต็มหันกันเนาะบ่ได้ตักได้ทายกันเนอะโยมพ่อโยมแม่ขึ้นมาแล้วบ่ได้กินข้าวน้ำจำข้าวงายกันมากันเตื้อโรงทานมีบริการเนอะโรงทานก๋วยเตี๋ยวก็มีอาหารตามสั่งก็มีพฤกษาภัยพฤกษาแปลว่าต้นไม้ไผ่ก็แปลว่าป่าเนี่ยอีป่อนี่ก็ได้เพื่อนว่าพฤกษาภัยก็ว่าไผ่จริงโอ้ชอบอ่านคนจดอันนี้คนล่ะลูกตะวันมาอยู่เฮ้บ่ไหวละคนเฮาจังกับปลูกอันดอกอันอย่างก็ดอกอย่างก็ปอดตีปอดปลูกเกี่ยดอกดาวเรืองเอาลูกมาจ่อยจดจื่อนี้นะเอาคนนุ่มคนแก่ได้หลังคนแก่เก็บตังค์อย่างเดียวเก็บตังค์ช่วยกันทำมาหากินช่วยกันนะสนับสนุนบุญใหญ่ของท่านอาจารย์เฮาท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเนาะโอ้แฟนรายการเป็นอยู่ทั่วทุกสารทิศโยมแม่เนาะจากหลายที่หลายแห่งที่อาตมาหู้จักเพิ่นบอกว่าฝากความระลึกถึงไปหาท่านอาจารย์วรรณชัยจิมเนอร์เนาะโดยเฉพาะแม่ครูอาลีพันธ์ศรีวิริยะใหม่แจ้งบอกว่าท่านอาจารย์ถ้าไปถึงแล้วบอกท่านอาจารย์วรรณชัยจิมอีแม่ระลึกถึงอีนักกึดเติงหาบ่ได้ไปช่วยเนอเพราะว่าที่บ้านก็มีกฐินตรงกัน
บ่ได้ขึ้นมาจะไปงานปอยหลวงนะหลายๆคนเพิ่นจะแนมางานปอยหลวงเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาทุกคนทุกท่านโดยฟังน้ำฟังธรรมจากครูบาอาจารย์บ่ได้ละบ่ได้ลืมเนาะท่านอาจารย์สร้างสมปุญญาบารมีได้ก่อร่างสร้างแปลงได้พัฒนาศาสนสถานได้สร้างศาสนวัตถุต่างๆไว้กับพระพุทธศาสนาเขาก็ได้มาร่วมสนับสนุนเปิ้นปัจจัยที่ได้มาทุกบาททุกสตางค์อาจารย์เปิ้นบ่ได้นำไปใช้ส่วนตัวศรัทธาญาติโยมได้บวชถวายอกกับพระพุทธศาสนาอยู่มาเป็นพระมหาเถระแล้วเนาะได้มีลูกศิษย์ลูกหาสัตธิวิหาริกอยู่ทั่วไปหมดนะโดยเฉพาะพื้นที่สูงตังบนดอยที่ไหนท่านอาจารย์ก็ไปสนับสนุนช่วยเหลือหมดเนอะมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทั่วทุกสารทิศวันนี้ก็จะหารน้ำจิตน้ำใจความกตัญญูจากลูกศิษย์ลูกหาได้เดินทางมาร่วมการร่วมงานร่วมกินร่วมทานกับท่านอาจารย์เป็นมากันนักกันหลายศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาที่ได้ฟังรายการจากท่านอาจารย์ก็นึกถึงบุญคุณของท่านอาจารย์ได้ฟังธรรมะได้ฮือข้อคิดสะกิดเตือนใจกับหมู่เฮาตั้งหลายมาโดยตลอดบ่มีสิ่งไหนจะตอบแทนท่านอาจารย์เปิ้นมีการมีงานมีกินมีทานเขาก็มาช่วยเหลือเตือเติมเปิ้นเพื่อเปิ้นได้มีกำลังใจเนาะเพื่อเปิ้นได้มีจิตใจในการที่จะสร้างจะแปลงต่อไปท่านอาจารย์บอกว่าพระเจดีย์องค์นี้นะท่านอาจารย์ตั้งใจสร้างเพื่ออยู่ชั่วกาลพุทธศาสนาอีก 2,500 ปี 2,500 พระวสาที่จะไปตั้งหน้าก็จะครบ 5,000 พระวสาตามที่พุทธธรรมนายได้ทรงทำนายไว้ถึงอายุพระพุทธศาสนาวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างธาตุเจดีย์องค์นี้เป็นศิลาแรงซึ่งคำว่าศิลาแรงนี้ก็เป็นวัตถุที่คงทนถาวรเนื้อศรัทธาอีพ่ออีแม่ที่แบงค์ซาวมีไหนเห็นละกระเป๋าตังค์หายแล้วก็มีก็เหลือสักซาวแรก100ก็ได้เนอะอาจารย์อีแม่เปิ้นหอมผมนี่เอาต้นมาแล้วเกินห้องก็เนาะศรัทธาญาติโยมได้ช่วยกันเนาะก่อร่างสร้างแปลงต่างๆท่านอาจารย์บ่ได้เอามาใช้เป็นการส่วนตัวเอามาพัฒนาเอามาสร้างบุญให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหมดที่เฮาหันอยู่นี้นะก็ใช้เวลาในการก่อร่างสร้างแปลงเป็นเวลาที่เมื่อนานมาแล้วกล้องอยู่ไหนนั่งยืนเพ่กะนั่งเพ่กะกล้องหันแหละโอ้อ้าวหันหน้าออกไปทางกล้องจะได้หันกล้องจะได้หันหน้าก็เป็นเจดีย์เป็นธาตุเจดีย์ที่งดงามศรัทธาญาติโยมอยู่บนดอยสูงเนาะเฮาเดินทางก่อนที่จะถึงที่นี่ประมาณ500 เมตรก็จะหันตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขายอดเจดีย์ยอดเขาที่นี่อาตมาภาพเองนั้นนะได้นำภาพของพระธาตุเจดีย์พุทธศรีเคดีย์นี้นะเป็นฉากหลังในการไลฟ์สดออกอากาศโอ้ศรัทธาญาติโยมท่านอาจารย์อันนี้ไปถ่ายที่ไหนมางามแต่ว่าอีหรอก็บอกเปิ่นเป็นเจดีย์พุทธศรีคีรีอันนี้ออกอะไรอย่างเรียกหลวงพี่โยไป พี่โยจะไปเกิกเปิ่น เปิ่นเพื่อทุกพี่โยออกศรัทธาญาติโยมเนอะก็ไผ่จะได้เฮาได้มาทำบุญกับท่านอาจารย์วรรณชัยเท่ากับว่าเฮาได้มาร่วมสร้างก่อร่างสร้างแปลงศาสนสถานศาสนวัตถุตั้งพระพุทธศาสนาแห่งนี้เพื่ออยู่ชั่วกาลประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาในพุทธันดรนี้เนาะก็ต้องมันเป็นบุญใหญ่ศรัทธาอีพ่ออีแม่ตั้งหลายบางที่บางแห่งเปิ่นว่าสร้างธาตุเจดีย์9 วันอีหรอเอาเป็นลัก9 วันแล้วบางที่บางแห่งสร้างเจดีย์วันเดียวเสร็จอีนะอีพ่ออีแม่ตั้งหลายเฮาฮู้กันอยู่เนาะบางสิ่งบางอย่างนั้น
ถ้าเฮารีบเร่งในการก่อร่างสร้างแปลงความสง่างามความงดงามมันบ่มีอย่างหนึ่งที่บ่สามารถจะรีบเร่งในการก่อร่างสร้างแปลงให้เสร็จในตันเวลาได้ก็เนื่องจากว่าปัจจัยสตังค์นั้นนะศรัทธาครูบาอาจารย์บ่ได้มีอาชีพหยังบ่ฮู้จะไปหาที่ไหนบ่ฮู้จะไปเสาะที่ไหนมาต้องอาศัยจากกำลังศรัทธาของทายกทายิกาทั้งหลายที่จะมาสนับสนุนร่วมบุญตยถ้าบ่มีศรัทธาอุปถัมภ์ครูบาอาจารย์ก็เท่าแต่กึดอยู่ในสมองเนาะภาพปรากฏอยู่ในสมองเท่านั้นอยู่ในจินตนาการในความคำนึงเท่านั้นบ่สามารถจะปรากฏออกมาฮือหันได้ท่านอาจารย์เป็นผู้ดำริเริ่มในการคิดในการเริ่มที่จะทำศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้หู้ได้หันก็ได้สนับสนุนช่วยกันก่อร่างสร้างแปลงมาจนคณะนี้คิดว่าได้90%แล้วศรัทธาญาติโยมแหม10%เอาไว้ตกแต่งก่อนที่จะอบรมสมโภชตลอดถึงลานสถานที่กิจกรรมต่างๆเป็นศาลาลายต่างๆที่ท่านอาจารย์ก็ส่วนหนึ่งก็ก่อร่างสร้างแปลงเสร็จไปแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่จะสร้างต่อไปกฐินชุดนี้เนาะส่วนหนึ่งก็จะเอาไปทำเสนาสนะที่อยู่รอบๆเป็นศาลาลายอย่างต่างๆสถานวันนี้เป็นวันบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่งที่ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทได้เปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมพ่อโยมแม่จากทุกสารทิศได้มาร่วมโดยช่วยกันในการหอมกินหอมตาลได้หอมกฐินสามัคคีตอนนี้ก็มีมากันหลายคณะแล้วเนาะศรัทธาพี่น้องบ้านห้วยโทกก็เดินทางมาถึงแล้วเจ้าแม่สาธุเนอะพี่น้อง บ้านห้วยโทกบ้านมงตันบ้านบงตันหรือว่ามงตันบอกงูเนอะมันมอม้ากับบอใบไม้พอจะเหมือนกันนะศรัทธาถ้าพิษไปก็สู่มาอภัยหรือว่าถ้าพิษไปถ้าได้เงินก็มาเหือมาแจ้งกรรมก็ได้เนอะบ้านบงตันอีเนาะบงตันอีก่อนเนาะอำเภอดอยเต่า แล้วก็ขอบคุณกับคณะแห่เครื่องเสียงเครื่องแห่ที่จะมาแห่องค์กฐินปีนี้ก็มาจากอำเภอทุ่งหัวช้างก็เป็นสัตธิวิหาริกลูกศิษย์ลูกหาคณะศรัทธาที่ติดตามรำตัวท่านอาจารย์มาโดยตลอดคณะศรัทธาบ้านศพเตี้ยบ้านห้วยโจ้แล้วก็บ้านหนองผาขาวเนาะได้เดินทางมาถึงแล้วเหมือนกันนี่ก็มาหลายคณะแล้วที่เปิ่นบะส่งชื่อมาก็มีเนอะศรัทธาถ้าเปิ่นบะส่งมาอาตมาก็บ่ฮู้ไผเป็นไผละบ่ได้ประกาศฮื้อส่วนศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการอยู่ยังบ้านยังจองจากสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์หรือว่าที่คลื่นสีขาวเปิ่นเกาะสัญญาณไปเนาะได้โอ้อีแม่ไข่ห่ายไข่หอมเปิ่นแต่อยากจะร่วมบุญในการสร้างศาสนสถานศาสนวัตถุทางพระพุทธศาสนาที่วัดพุทธศรีคีรีก็สามารถให้หอมมาได้ตามเลขที่บัญชีนี้เนอะของธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี5050ตัวเนอะศรัทธา505043เนาะ50436889เนอะสามารถจะร่วมบุญได้นะบัดเดี๋ยวนี้โอ้อันยุคใหม่ยุคสมัยใหม่หอมกันตั้งอากาศก็ได้บุญก็ปิกไปตั้งอากาศเนอะศรัทธาเฮาหอมกินหอมตาลหอมตั้นอาจารย์ไปได้เงินเสียงประกาศจากตังโฆษกสนามการถ่ายทอดสดนี่ศรัทธาญาติโยมหอมไปแล้วเนาะโทรมาแจ้งอาจารย์อีแม่หอมไปแล้วเนอะจื่ออะยังอีนะอาตมาก็จะได้เปิดเสียงศรัทธาออกอากาศให้ฟังไปตัวนี่ก็ขอแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ยังบ้านยังจองได้รับทราบร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันในวันนี้ขณะนี้ศรัทธาญาติโยมจากหลายที่หลายแห่งเพิ่นก็ทยอยกันมาและศรัทธา
เวลา 08.42 ตอนนี้8โมงปลายกำลังจะเข้าสู่9 นาฬิกาก็เริ่มทยอยกันมาสำหรับคนที่เปิ้นอยู่ในพื้นที่เนาะขยับกันมาเรื่อยๆแล้วเนาะมากันนักกันหลายแล้วก็ขอบคุณเนอะสถานาบุญโอ้อีแม่มาแล้วมาเนอะมาถึงแล้วเข้าไปกราบไปสาท่านอาจารย์ต้อนรับอยู่ตั้งในเนอะญาติโยมทั้งหลายไปพบปะกับอาจารย์เรียบร้อยก็ออกมากินข้าวกินปลาตั้งนอกเนอะวันนี้มีโรงทานหลายอย่างนะวันนี้มีศรัทธาญาติโยมเอาไม้เกี้ยมาโดยเอาไม้เกี้ยมาเป็นอีแม่ชื่ออย่างก็แม่ทองใบบ้านห้วยการโอ้แม่สายทองมาเนาะฮะโอ้แม่สายทองเนี่ยมาหันหน้าน่ะไหนว่าใครหันหน้ากันกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ล่ะแม่สายทองมาจ้อยสักคำละเอาแม่สายทองมาร้องเพลงสักเพลงแม่สองใบน้ำสกุลอย่างก็ตาทุนบ้านห้วยการมานี่เหรอแม่ลิกึดเติงหาแต่เจ้าล่ะโอ้แม่สายทองฝากหอมมาล่ะอ๋อแม่สายทองมาได้มาอันนี้อย่างอ๋อนี่ส่วนตัวนอกเก็บใส่ย่ามเลยเนาะใส่ถุงย่ามฮับปอนก่อนสาธุชัยยาสิทธิมูลศรัทธาพี่น้องบ้านห้วยโทกหมายมีแม่ฤทธิ์โปธาคำพร้อมกับครอบครัวได้ถวายปัจจัยสนับสนุนเป็นการเดินทางของอาตมาภาพการน้ำกาไฟการใจการน้ำมูกน้ำมันในการเดินทางก็ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาแม่เจ้าและครอบครัวญาติกาวงวานพี่น้องห้วยโทกทุกคนทุกท่านมีชีวิตที่ราบรื่นเกินทางไปมาที่ไหนก็ขอให้สะดวกปลอดภัยในทุกเส้นทางอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพระลาบุญรักษาแม่ฤทธิ์นะปะกันเมินเนาะบัลลัมย้ายเป็นได้พ่องปีนี้ ไข้หัวถามเรื่องลำไยไข้หัวเนาะแต่ไข้หัวกันวัดไอแม่เคยล่ะจ๊ะวิทยุบดังเนาะฟังทางเฟซเอาเนอะดีแล้วไลฟ์สดสัตตุจาเอาเนี่ยดูทางไลฟ์สดเอาอันนี้อย่างตั้งในโอ้เหมาะกันลูกปิดเตะก็เราได้สปายถุงย่างนี่แม่ครับใส่ตังค์ใครจะหมานนี่นี่เอาแค่ไปเสาะดังไฟที่จุดไฟป่าที่โอ้งามด่ะโอ้ยแม่งามด่ะสีเปิงด่ะวัดทศครูบาวันนี้จะเอาตังค์ใส่ครับเต็มเนี่ยนะเปิงเห็นน่ะถงได้น่ะดูได้แผ่วสตังค์ใส่ไผ่เจ้าตังใส่ถงเพชรเนอะถงเป่ามาได้โอ้สตังตกหลายปุ่นเก็บกำเนอะต้องปุ่นเอาอย่างทับไว้เอาขวดน้ำเอาก้อนหินทับไว้กำเนอะก้อนบดินกีมีกันน่ะบดินกีมีกับตั้งปุ่นเอามาทับไว้กำขยมดินกีเอาออกมาฟังเราทั้งลุ่มน่ะเอาดินกีมาทับนี่กำแม่กินข้าวแล้วยังกินแล้วเนาะสาธุเนอะบุญรักษาศรัทธาพี่น้องไผ่บ่ได้กินข้าวน้ำจำข้าวงายกำเตือนโอ้ตะกี้แม่บ้านมาฮื้อประชาสัมพันธ์ว่าอันขอความอนุเคราะห์อีป่ออีแม่กินน้ำฮื้อเสี่ยงเนอะอีหรอขวดน้ำบางคนกินเหลือเกิงเดียวแล้วก็เอาไปจอมในถุงขยะโอ้เวลาเก็บเวลาอย่างบรรนักตึกกึกแม่ศรัทธาน้ำนี่แปลงเนอะแปลงนะขวดหนึ่งประมาณ10 บาทเขากิน2 บาทเอาขว่าง8 บาทเสียดายมันถ้ากินหมดเอาใส่ถุงไปด้วยนะเอาใส่ย่ามไปด้วยถ้าตื้งหมดจะได้ก็ตามเนาะถ้าจะเอาทิ้งถังขยะมันเหลือน้อยแม่เทให้หมดสาธุโยมแม่เทให้หมดก่อนแล้วก็เอาใส่ถุงขยะให้เปิ้นเนอะถ้าเขาช่วยกันยังขนย้ายขยะก็จะได้เบาของขยะต่างๆจะไปเอาทิ้งเลี่ยราดอินดูท่านอาจารย์พระเถรได้น้อยก็มีบัจจัยนักนะศรัทธา
มีกันบรรนักบรรลายศรัทธาอีป่ออีแม่ถ้ามาทิ้งให้ท่านอาจารย์เพี้ยวนี่ก็จะลำบากกับท่านอาจารย์เปิ้นเฮาช่วยกันเก็บเนาะใส่ถังขยะให้เปิ้นเรียบร้อยนะเวลาเปิ้นเก็บเปิ้นก็อย่าอันใดเป็นขยะอันใดเป็นขวดน้ำอะไรอย่างเนาะเปิ้นก็คาดแยกเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้บนดอยของเฮาสถานที่มันคับแคบถ้าเฮามาทิ้งขยะเลี่ยราดมันบ่งามตาช่วยกันจิมเนอะช่วยกันตึงเปิ้นตึงตัวเนาะเฮาบ่เอาของที่เป็นขยะมาเป็นภาระให้กับครูบาอาจารย์เปิ้นขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมโยมพ่อโยมแม่ทุกคนเดินทางมาถึงแม่จันเลื่อนใสถึงหันหน้ากันแล้วหันกระตั้งข้างขอบคุณนะโยมแม่โยมป่อทั้งหลายเนาะผ้ากฐินติพุทธสีคีรีถ้าบบปะกันวันสีง่อมนะกูปีก็ปะกันนะความจริงตั้งลุ่มก็มีงานวันนี้พรหมมงคลตาล้อก็วันนี้แล้วก็วัดพระธาตุดอยน้อยก็วันนี้แต่อีป่ออีแม่ตั้งหลายได้ตัดสินใจเดินทางมาช่วยท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทมาห่วมกินห่วมตาลติพุทธสีคีรีแห่งนี้ก็เพื่อจะให้ครูบาอาจารย์ได้มีกำลังจิตกำลังใจเนาะในการที่จะก่อร่างสร้างแปลงสร้างพระธาตุเจดีย์ให้สำเร็จเสร็จสิ้นวันนี้เป็นกฐินสามัคคีซึ่งก็มีการนำโดยครอบครัวของอุบาสกอุบาสิกาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทป้ากันนะได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเก้าคุณพงจิตคุณวงกฎจันทรมังกรและครอบครัวคุณวรางคดาคุณาศิละและครอบครัวและครอบครัวนอกก็เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพร้อมกันคุณเมธาคุณวาสินีเยาวพันกุลและครอบครัวคุณสุภชัยคุณสิริรัตน์ติระรัตนกรุณและครอบครัวคุณอุดมศักดิ์คุณสุภัตตารุ่งนิรันดร์พรและครอบครัวคุณประเวศคุณอรุณรัตน์ครูสิริสินและครอบครัวและเพื่อนร่วมรุ่นที่เรียนโรงเรียนบางบัวทองไปกันคุณณพศรคุณสิทธิชัยพลวิทย์นะซึ่งก็อุปถัมภ์โดยคณะนี้มีผู้อุปถัมภ์โดยคุณวิสิทธิ์คุณพุทธกิติกุลนะคุณแสงดาวเชื้อมโนชาญและครอบครัวเป็นผู้อุปถัมภ์ตัวก็ขออนุโมทนาตังเจ้าภาพตัวเนาะพร้อมกับทายกทายิกาสัตธิวิหาริกของท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทที่เฮาได้มาประชุมจุมนุมกันที่นี่ก็ดีที่ได้ให้หอมมาจากตั้งบ้านผ่านมาตั้งท่านอาจารย์วรรณชัยก็ดีศรัทธาท่านอาจารย์เป็นผู้ที่สร้างปุญญาบารมีเนาะเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ของพี่น้องที่อยู่บนดอยพี่น้องชนเผ่าต่างๆซึ่งท่านอาจารย์คอยดูแลคอยติดตามคอยให้ความรู้กับพี่น้องเปิดในด้านต่างพระพุทธศาสนาทำให้คนที่บ่มีความรู้ต่างเรื่องของศาสนาเนาะก็ได้มาเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากเนาะก็ต้องขอบคุณในบุญญาปารมีอนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทที่ทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อพี่น้องที่มีเป็นผู้ที่อยู่บนดอยสูงหลายที่หลายแห่งได้เข้าถึงพระพุทธศาสนาได้เข้าถึงหัวใจพระพุทธศาสนาโดยภาษาท้องถิ่นโดยภาษาพื้นถิ่นที่เปิ้นได้สื่อสารกันมาเมินนานแล้วเนาะเวลาฟังท่านอาจารย์เทศภาษาพื้นถิ่นเป็นตาดีม่วนศรัทธาญาติโยมศรัทธาที่ฟังเปิ้นดับปิงนะฟังเวลาเขาภาษากลางภาษาไทยบางเตื้อบางกำเปิ้นก็บ่ค่อยถนัดเนาะแต่ท่านอาจารย์นี่สามารถสื่อสารตรงได้กับพี่น้องที่เป็นชนเผ่าเอาตามที่ท่านอาจารย์ใหญ่เลยครับ
ไอ้พ่อเขียนชื่อแล้วเนาะไปฐานที่ท่านอาจารย์วรรณชัยเลยเนอะท่านอาจารย์อยู่ตังในละไปถวายที่ท่านอาจารย์ได้เลยเอาปอเลี้ยงใหญ่มาแล้วนะบ่มีงานกฐินถึงมาได้หันหน้ากันนะฮะปอเลี้ยงมาแล้วถ้ามีคนนี่ลำบากเนาะผู้ประสานงานดูแลอันนี้เป็นนักปั้นมือทองปั้นบุญสาธุบุญทักษะเมื่อไรจะไปลำปางนะปีหน้าเนาะอาจารย์เปิ่นไปช่วยที่ไหนต้องเซ็ตก่อนเรียบร้อยเปิ่นถึงจะไปต่อที่อื่นอันนี้ทำจริงศรัทธาทุกปีช่วยท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทจนที่วัดม่อนห้วยแก้วเนาะสร้างโบสถ์หลังใหญ่เสร็จสิ้นจากติปุ้นแล้วเนาะคุณโยมเพิ่นก็มาช่วยท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทที่นี่จนสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปถ้าได้ร่วมเข้าทำบุญร่วมกฐินร่วมกันสิ่งนี้ในโอกาสนี้มูลราชดาพ่อตาถึงกับพงทำมูลราชดาบ้านต้นเจ้าศรัทธาญาติโยมเนอโยมป่อโยมแม่โยมปี่โยมน้องตั้งหลายเดินทางมาถึงแล้วก็จะให้จะหอมร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกินร่วมทานด้วยกันก็อู้เอิญจรเจริญปอนมาได้เลยเนอะบอนสาวแบงค์สาว100มีก่อนแบงค์30ปอนด์ครับเอาแบงค์50ใบอันนี้แถมไปแบงค์สาว3ใบไปเลยแถมให้หมดแล้วหมูนัดแลกหันได้เลยแล้วปักหันที่ตุ๊ปินุมมีศรัทธาญาติโยมเป็นยัง300เอาไว้หันเดี๋ยวถ้าเพิ่นแลกก่อนใบสาว200แม่หมดแล้วเนาะตังแรกเนาะศรัทธาญาติโยมบริการแลกตังโดยเนาะกว่าอันบริการศรัทธาญาติโยมที่เพิ่นว่ามีตังย่อยมากันแล้วเนาะศรัทธาขอบคุณเนอะก็บ่ได้ประกาศชื่อเสียงเรียงนามศรัทธาญาติโยมเพราะบางคนบางท่านเพิ่นขึ้นมาบ่ได้ส่งรายชื่อมาที่อาตมาเนาะก็ทักทายกันผ่านตรงนี้เอาเด้อศรัทธาญาติโยมขอบคุณครับผู้นำบุญศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านเนอะคณะของคุณโยมตอนนี้ก็ทยอยกันขึ้นมาแล้วเนาะเจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธาได้ปากันขึ้นมาแล้วโอเคตามนั้นวันละเดี๋ยวเขาก็เอาในต้นแหลกเปิ่นก็ได้เนอะศรัทธาญาติโยมทยอยกันมาแล้วเนาะขอขอบคุณอนุโมทนาบุญเป็นอย่างสูงเนอะญาติโยมช่วยกันนะยกของยกเครื่องบริขารบริวารกฐินนะเข้าไปตั้งในต้นกัลปพฤกษ์ต้นเงินต้นทองศรัทธาญาติโยมมาถึงกันแล้วเป็นจำนวนนักจำนวนหลายตอนนี้บนม่อนพุทธศรีคีรีบันพาคร่ำไปโดยนักศิลป์นักบุญตึงพี่น้องบนดอยตึงพี่น้องตังลุ่มของเฮาเนาะพี่น้องบนดอยพี่น้องชนเผ่าเขาก็สังเกตจากชุดเสื้อผ้าของเพิ่นเนาะเป็นชุดประจำถิ่นเพิ่นได้ใส่กันมาละลานตาสวยงามงดงามเนอะขอบคุณศรัทธาทุกคนทุกท่านเป็นอย่างสูงเนาะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เฮาตั้นเจ้าตั้งหลายได้มาร่วมกินร่วมทานร่วมกันร่วมงานกับครูบาอาจารย์ผู้มากไปด้วยเมตตาผู้มีปารมีผู้เป็นปารมีสูงเป็นลูกศิษย์ของครูบาเจ้านะครูบาเจ้าเข่าปีครูบาเจ้า
หลายรูปหลายองค์เนอะวัดศิษย์ของวัดพระบาทห้วยต้มโดยหลวงพ่อครูบาวงศ์เนาะท่านอาจารย์นี่ผ่านมาหลายครูบาครับใจครูบาอาจารย์มาจนวันหนึ่งนะก็ได้ขึ้นมาทำหน้าที่ทดแทนครูบาอาจารย์สร้างบุญญาปารมีกับพี่น้องหมู่เฮาจนเป็นที่ประจักษ์ในคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาบ่มีไผที่บ่ฮู้จักท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทได้ฮู้จักกับท่านอาจารย์เป็นอย่างดีวันนี้มีคนตักถามมาว่าท่านตุลุงยองบ่มากาท่านอาจารย์สมชาตินะวันนี้ตุลุงยองติวัดเปิ้นเนาะวัดพระธาตุดอยน้อยเปิ้นก็มีกฐินพร้อมกันเหมือนกันในวันนี้เนอะศรัทธาเลยขึ้นมาบ่ได้ศรัทธาพี่น้องท่านเจ้าทั้งหลายก็ฟังเสียงอาตมาไปคนเดียวก็เดียวคงจะมีคนอื่นมาช่วยเนอะต่อไปจะได้ฟังเสียงจากท้องถิ่นพ่องพื้นถิ่นก็มีอยู่ด้วยกันนี่เพื่อนจะได้ทักทายกับศรัทธาพี่น้องที่เป็นคนในพื้นถิ่นสื่อสารกันเป็นภาษาของชนเผ่าพ่องสลับซับกันไปเนาะเปลี่ยนบรรยากาศกันไปโฆษกประจำถิ่นเนอะเอาใส่ซองแล้วมามาจ่าทักทายพี่น้องเฮาจิมคณะสัทธาเฮราทอถือเรื่องเนาะเลทาเลลาเดซีเดบุแต่นี่ยังเลยมาบุสกอกฐินเฮชกอทอต้นกฐินอยู่เลยเนาะต้นกฐินอยู่เลยกองอำนวยการนี้เนาะเลยแห่สอแล้วจะปอสิญญาตลอดแต่เลดี้ว่าพามูเดเลดี้เราก็ต้นเสียบกฐินมีเพศนะครับเนาะที่กองอำนวยการนี้อยู่นี่แหละ มาบูชกอได้แล้ววัดพุทธศรีคีรีเนาะมาบูดานิยายเนี่ยมาบูในบูแน่นอนเราเนาะชอทอเนาะทำบุญที่นี่ได้บุญได้กุศลแน่นอนครับเพราะว่าที่นี่บ่ใช่สแกมเมอร์เนาะเฮานี่ทำแต่ได้แต่กับนี้ทำบุญได้อานิสงส์แน่นอนเพราะว่าที่นี่บ่ใช่สแกมเมอร์อย่างที่ออกข่าวกันนะครับเนาะอันนี้ของแต่คณะสัทธาก็ดูก็การเนาะเลอต้อบาเมต้อบาทีเรียกละเนเนาะโรงทานโอ้ก็ก๋วยเตี๋ยวโอเมโอเนาะโรงทานแฮมาบูมาบาสกอตาเนี่ยโอคอล้อหรอแล้วมาบูดาคามาบูเจเนาะต้อบาเรียกละเดอ๋อดิเนเนาะคณะสัทธาเดจีเดบูเดมือเดควาเดชีเดปรีเนบุเนบาสกอแต่เลตาตนีใหญ่จะจูดเนี่ยบักเลยรอแห่ตาบูเลละครหน่อเล็กเล็บปาเดเขาบักถอเกเนาะจะมีแล้วบักแห่พี่ตะกบอปุยละบาแห่โลละในถอเกดิซอก็มันนี่เนี่ยว่าแห่พี่ตะต่อยเนาะพี่บริเวณเลตะลุโขเลวัดเลเจดีกว่าที่ตานีใหญ่เนี่ยเมนเนี่ยละบาก็บักแห่เลละครถอดอดบัชชาแต่เจ้าก็ตอนในพาจีดีคณะสัทธามาบูมาบาสกอเนี่ยบาข้อแห่สกอตะบุก็เจอหนอต้นกระถินนี่ก็บามาเลิศตะพลัดถอแห่ถอสกอปรมาไม่ครูมาไม่โปนอนในบุตโดมาบุสกอตะแต่ที่นี่ไงในโขอาจารย์โคเริ่มมาทำบุญก็โคเนี่ยก็แก้ทอข้อเนาะมันจะมีได้ในฉลองกันที่บ้านเนาะในแห่รถตัวอูขี้อูลิเดี๋ยวประชาชนโลเลือดตลอดป้อนแล่ว่าเนาะโลเลิกรถส่วนตัวแล้วแต่ก็แบบพันแล้วตะขวดที่โลเลิกปัดต่อถอดต่อรอเนี่ยโอ้เนาะบริการเลยรับส่งมีรถรับส่งมีเนาะรถส่วนตัวเนี่ยเอาไว้ข้างล่างแต่รถบริการที่จะรับส่งขึ้นมาสู่องค์พระเจดีย์มีครับมีรับส่งรถมีรับส่งโหลด1 2 3 4เนาะคณะสัทธากรรมการวัดพุทธศรีคีรีขอแรง2 3 4 คน 5 คนมาเอาลงทานของคณะสัทธาเจ้าภาพกรุงเทพ
ได้ไปตั้งไว้ที่ลงฉันเพนภัตตาหารเพนมีน้ำอ้อยสดจากสมุทรสาครแล้วก็นนทบุรีขอนำเอาไปไว้ที่ลงที่ฉันเพนภัตตาหารเพนของพระสงฆ์ขอเจริญพรมานิสกรรมหนึ่งยกไปที่พุ่นเลยนะยกไปพุ่นเลยเอาโคโซกจะลืมปอนเลยโคโซกสุเจวาสุเจอเจสิกเลละเกจาจวายมาบูตาเอารถวัดสีแดงมาตั้งกำเนิดตั้งเอาของที่ในศาลาสีเขียวนี้ในคณะศรัทธามาเอากำหนึ่งนะเอาของที่นี่เป็นโรงทานของคณะศรัทธากรุงเทพเชียงใหม่นะนำเอาของนี้ไปไว้ที่ฉันภัตตาหารเพนเจสิกเลละเกจาจวายเดี๋ยวคณะศรัทธาเลมาบูสกอตาหนอก็เตลเลตู้บริจาคกับปูเสดาก็เสียบเลต้นกระถินอโลเสหนอ2 จดหมาย2เลยก็เตลตะการในโอดาแล้วก็เสียบเลต้นกระถินเนี่ยตาเดแล้วก็เสียบในโอก็หนอเฮราอิบลาในคณะศรัทธาลาจีเราเพื่อจีเลที่สิญญาดิบะในชาวต้นกระถินเนาะเดราทอดถือเราตลอดตะเกลเนี่ยพันเลยใหญ่อิบลาในบุกเปย์ยังเขาเจ้าเนาะไม่เห็นเราเดินโลดเนี่ยอันหล่อโตเลยว่ะที่ชอบแต่นี้ไม่เลยโดนโลภามูดพาต่อแล้วละคอถอดกันเลยก็จะถอดแล้วคอตะแก้บ้านนี่โลละถอดเสือกว่าโอ้เนาะนี่เนี่ยมาบาสิญญาคณะศรัทธาก็ว่าเนาะเสสุเจวาสุเจโอเจสิกเลละเกจาจวาคณะศรัทธาแห่ถือรอหนอเมฆและปาแลจะสิญญาดีว่าแห่ถือเดจีเดบูดามือดาขวาเนาะแห่ราทอถือรอแล้วถ้าบัชาละแห่เสียเมตอบะเมอบะทีเรียกละนี้หนอโรงทานเลออเนี่ยโอ้ก๋วยเตี๋ยวโอ้คนละหรอกเนาะโอ้โลว่าบอกขอทีนี่แล้วจะแต่ตาโลแล้วจะจิแชร์ไปเนาะคณะศรัทธาและแห่โซลาต้อบะมีเรียกแล้วนี่แหละโอ้เนาะโรงทานนี่โอ้ดอเดทีโนโอ้คนละหรอเนาะตะโกตะหมวดสัตที่ได้อทีต้อบะมีเนี่ยตะหมวดสาเมกแล้วได้อเมเนาะก๋วยเตี๋ยวแล้วเจ้าวีมคอยเจเนาะเดี๋ยวจากนี้ยาตะโกที่แจ้เนาะบัชชาเดินเลยตื่นแล้วตะคือเนาะเต้นเลยรอชินอเลยจู้เลิกกองอำนวยการเนี่ยหล่อว่างโอ้ก็เนาะแล้วครูบ้าเขาเจอเสอินี่ตะโกดมาตะนี้ยายบัดบ้ามึงเคยรอตะกจูด้วยจะสิญญาดิบ้ามีแต่จูจีบ้าเมื่อจำมีแต่ตะโกรอไกมาตะโกชาโดมาตะนี้ยายเนาะคณะศรัทธาbakal ada kemabu mabasa ko amun lele ko หน่วยการเนาะเลินก็เสียบต้นกฐินเนี่ยเลยเนาะก็เตเราเลยตู้บริจาคโอพีคะเลบัชชาเลยทั้งหมดเตเราซาเลยซองบูซองโอคะเลเนาะเตรียมไว้พร้อมเด้อคณะศรัทธาก็แล้วก็มาบูมาบาสก็ตัดนี้ใหญ่เนาะcái hè thọ ta bù này cho một xã các bạn từ lơ mực khỉ lọ trên nari khó cá nọ từ lơพระองค์เจ้าฉันเพนตือวีkhó cá ta được hay
แน่นอนนะเนาะดิซอจ่าแต่งข้อนี้เนาะแต่ละกบาทละบ่ายโมงเลิกก็แห่ต้นกระถินเนาะเราได้บัญชาอุสกิอุสกอก็ได้โอเมโอทีโอก๋วยเตี๋ยวกาแฟโอ้คือแล้วเนาะคณะศรัทธาราศีและบริการกาแฟสดโอ้เนาะซับแค่ทอสักเกทอแซ่เนาะทีคลีโอโรงทานเนี่ยแห่บลือดูเนาะพี่เนี่ยแห่เราแห่ตั้งเลยพี่เนี่ยมีเวลาเลยแห่มาบูมาบาสกอแคเลอร์หลอดตะโมซ้ำแต่เลยฮักกว่าเนาะคณะสัตย์ฮัชข่าวรอเลยออกวิตามินเนาะแต่ออเนี่ยโอ้ดับลือมีอ๋อเนาะเขาได้มาบูมาบาสกอแต่ตอนนี้ย้ายก็ปูมีเวลาเลยตะบูพัดโดเลวัดพุทธศรีคิริยก็เนาะเนี่ยแต่ซีที่ทว่าได้โหเลยอาจารย์เจ้าทุกอะไรก็แก่ทุกคนลีแก่ทอถึงเอราว่าดีว่าพอจีวันเนี่ยแก่ทอหรอแต่แค่เล็กแค่เจ้าโอ้เล็กคณะสัตย์มาคูมาพอซาเนาะมาบูสกอมาบาสกอไม่คูไม่พอเนี่ยแก่ทอเคลไม่พูดทอหล่อแต่แก่ทอเนาะอาจารย์เนี่ยตั้งใจแล้วมาทอกุพวกโคไปว่าตะคีดีเลยตะลุกโคตรโบยนี่มีเวลาแล้วมือเกดมาเนาะกว่าโจตาพลาซีกว่าโจตาเล่นเลกว่าพลาเล่นเลซูเลโพเลกว่าพลาละพะโผล่เลลำพูนกว่าโจพลากันแล้วเนาะดีวอดีเวดีวอดีเวดีวอเกิดใจสาโดกากฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอด
ชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทาน สร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าในกฐินทานในครั้งนี้นะคุณโยมอนุพงษ์แส่ตั้งหรือว่าเฮียเล็กตีครูบาอาจารย์มักจะเรียกนะว่าเฮียเล็กแต่เปื่อนว่าเฮียหมูนะเปื่อนจะห้องเปื่อนว่าเฮียหมูนะครูบาอาจารย์จะห้องเปื่อนว่าเฮียเล็กคุณโยมอนุพงษ์แส่ตั้งผู้ประสานงานผู้ที่ดูแลคือมีกฐินที่วัดพุทธศรีคีรีของเฮาในวันนี้ได้เดินทางมาประสานงานดูแลต้อนรับญาติสนิทมิตรสหายที่ได้เป็นเจ้าภาพกฐินในครั้งนี้ได้เดินทางมาประสานงานดูแลเรียบร้อยและขอขอบคุณเฮียเล็กนะคุณโยมอนุพงษ์แส่ตั้งเป็นอย่างสูงที่ได้มีจิตใจเมตตาสงเคราะห์อนุเคราะห์ดูแลทำให้เกิดมีกฐินที่วัดพุทธศรีคีรีของเฮาคุณโยมเพิ่นตั้งใจจะเป็นเจ้าภาพจนกว่าท่านอาจารย์จะสร้างสถานลานธรรมเนื้อนาบุญแผ่นดินธรรมแห่งนี้เพื่อสำเร็จเสร็จสิ้นไปทุกอย่างทุกประการทำเสร็จเป็นตีไปสถานปีหนึ่งเพื่อนจะทำบุญใหญ่ครั้งหนึ่งก็คือบุญกฐินบ่ได้ทำบ่ได้เรียกว่าบ่ได้ระดมทุนทุกตลอดเวลานะเมื่อนานก็คือจะบอกบุญกับเพื่อนฝูงครั้งหนึ่งกับปีหนึ่งเพื่อนจะพบปะกันครั้งหนึ่งนั่นเองปีนี้นะบรรดาเพื่อนฝูงซึ่งเป็นตั้งหลายๆหน่วยงานที่เฮียนอยู่ที่โรงเรียนบางบัวทองด้วยกันอันนี้ส่วนตัวเนาะใส่ย่ามเลยการนำมาลดสัตว์ตัวเองแม่เดี๋ยวอาจารย์ใหญ่ตัวขึ้นมาบ่ายกันอาจารย์พระครูพิวัตรเพนแล้วฉันบนรถอีโลว่ะเดี๋ยวผมตันเพ่ตั้งเพศต้องรอเปิ่นเพราะงานใหญ่มาตั้งแต่ตี 5แล้วแม่มาถึงนี่7 โมงป่าย8 โมงใช่พอดีมีพระธุดงค์เปิ่นมาพักอยู่หัน40 รูปต้องดูแลส่งเปิ่นตอนเจ้าก็พังมาจะนอนเพ่ก็นอนมาได้ตุ้ยอยู่ลดไปหลายกิโลแล้วฉันนอนนี่กำลังลดหน้าย่อยอยู่ตัวละนะกัดมื้อเดียวไก่เชือดบ้านด้วยไก่นั้นหิวไปบ้านห้วยโจ้เดี๋ยวนี้ปล่อยมันหิวก็ปล่อยอยู่ในละใช่เดี๋ยวมารอย้ายไปเถิดเนี่ยพาก็ไทยจะรักกองเจ้ามาสาธุเนอบุญรักษาโยมแม่เนาะตอนนี้ถ่ายทอดเสียงไปยังสถานีวิทยุวัดไฟหินเนอะเจเปิ่นคอยควบคุมดูแลอยู่นะถ้าเสียงเงียบไปก็เปิดเพลงสลับไปก็ได้นะเป็นอย่างขอบคุณครับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านตะกี้นี่ลงทานไผ่มาเอาจอมไปแล้วลืมลงทานเปิ่นมาโยมแม่จันเดินใส่ได้เอาอินโดลูกบ่าวเดินทางมาไก่ถวายก้างน้ำมันรถเถอะนะสาธุอนุโมทามิเจริญพรโยมแม่เอาจดชื่อทุกปีแม่พันแม่ห้วยโจแม่พันห้วยโจมาทุกปีเนาะปีน้องห้วยโจบักไก่ก็ห้วยโจนี่มาทุกปีเนาะเปิ่นขึ้นมาก็เป็นศรัทธาลักของที่นี่สาธุอนุโมทนาบุญเนอศรัทธาไวสา
เอาบุญเอากุศลใหญ่ด้วยกันเนาะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเก้าเพื่อนก็มาเป็นลักเฮือกับหมู่เฮาบ่ได้บอกว่าโอ้บ่ฮือไผให้ไผหอมเพราะกฐินปัจจุบันนี้เพื่อนเข้าใจกันเป็นกฐินทานเป็นบุญทานเป็นบุญใหญ่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันทุกบาททุกสตางค์ของศรัทธาญาติโยมที่ให้หอมมามีค่าเนาะสำหรับคนที่เป็นเจ้าภาพเอาไปสมทบกองบุญกับเปิ้นนะได้ต่อฮื้อก็เป็นกองเดียวกันเป็นอันเดียวกันยื่นยอถวายไว้ในพุทธศาสนาถวายไว้กับครูบาอาจารย์ศรัทธาปัจจัยซึ่งเป็นบริวารกฐินทั้งหมดนั้นนะท่านอาจารย์จะได้นำมาพัฒนาศรัทธาอีพ่ออีแม่คืนมาทุกปีจะหันความเปลี่ยนแปลงของวัดพุทธศรีคีรีสถานลันธรรมม่อนดอยพุทธศรีคีรีแห่งนี้มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตั้งแต่องค์เจดีย์ตลอดถึงสิ่งที่อยู่รายรอบเปิ่นเรียกว่าศาลาลายที่รอบองค์เจดีย์ก็บ่ใช่สามารถสร้างง่ายๆเหมือนกับตั้งลุ่มเพราะว่าอยู่บนดอยต้องมีฐานต้องมีฐานของมันที่มั่นคงเนาะศรัทธาสร้างต้องมีฐานที่มั่นคงและก่อสร้างโดยวิศวกรรมที่แข็งแรงถ้าบ่อันนี้อยู่บ่ได้เนอะศรัทธาโดนลมโดนแผ่นดินไหวโดนอะไรอย่างถ้ามันล้มลงไปก็ลำบากตอนนี้ศรัทธาได้มาหันสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้ก่อร่างสร้างแปลงห้องน้ำห้องท่าที่ในม่อนดอยแห่งนี้เนาะก็มีเพียงพอที่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนมาแล้วก็สามารถไปใช้บริการได้หลายจุดหลายที่นะใต้ศาลาที่ประกอบพิธีศาลาบำเพ็ญกุศลแห่งนี้ศาลาการประเรียนแห่งนี้ตั้งลุ่มก็มีห้องน้ำอยู่หลายห้องเนื้อศรัทธาในศาลาแห่งนี้เข้าตั้งด้านใต้ก็ได้ตั้งด้านเหนือก็ได้แล้วก็ตั้งวันตกนะของเจดีย์พุทธศรีคีรีนะรอบเจดีย์พุทธศรีคีรีก็มีห้องสุขาห้องน้ำอยู่ศรัทธาญาติโยมใจบริการใดเนอะไปดูเนาะถ้าเพิ่งมาครั้งแรกยังบอกฮู้จักสถานที่กำเตื้อก็ถามสอบถามคนในพื้นที่ก็ได้ว่าห้องน้ำห้องท่าห้องสุขาไปตังใดเนาะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็คงจะฮู้ละเนาะมีป้ายที่ข้างศาลาบำเพ็ญใหญ่ที่นี่เนอะหอมกินหอมการ100 ปอเลี้ยงใหญ่นะเอาทอนละเอาไปลำปางเหรอ100มีทอนก่อนลูกหันมีก่อนนี่มีถึงก่อนลูกมีถึงก่อนมีถึงอยู่หอมเปิดหอมกินหอมตาลเนอะแบงค์ใหญ่มาแลกมาเปลี่ยนเป็นใบน้อยก็ได้เนาะไปหน่อยใบหยังตีนี่เนาะหอมกินหอมตาลกันไปปีนี้เศรษฐกิจอย่างที่พ่ออีแม่เป็นเกษตรกรได้หู้ได้หันเนอะได้หู้ได้หู้กันอยู่บะม่วงก็ได้บะลำไยก็ได้ดักปิงโมดศรัทธาญาติโยมหลายคนหลายท่านก็เป็นหนี้ย้อนทำการเกษตรเพราะว่าปุ๋ยก็ดียาก็ดีสารเคมีต่างๆที่เอามาใช้ในการเกษตรบำรุงดินบำรุงต้นเนาะต่างๆล้วนแต่ไปซื้อไปหาไปแปะเพิ่นมาก็มีพอผลผลิตออกมาบันบ่ได้ผลตามที่คาดหมายไว้ก็บ่มีกำไรไปบ่พอก็ขาดทุนพร้อมแหมซึ่งก็เป็นปัญหาตั้งด้านเศรษฐกิจทำให้ปีนี้บางวัดบางวาบ่มีกฐินเลยเนอะศรัทธาตะกี้ได้สนทนากับญาติโยมซึ่งได้รู้จักกับครูบาอาจารย์หลายวัดหลายวาก็บอกว่าท่านอาจารย์แถวแม่ออนแถวอย่างนี้เปิ่นบอกว่าบ่มีกฐินเกือบจะทุกวัดบ่มีกฐินเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันเนาะวัดวาอารามพุทธศาสนาของเฮากฐินนั้นมันมีความจำเป็นเพราะมันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอานิสงส์ของครูบาอาจารย์ที่เปิ้นอยู่จำพรรษาในวัดวาในอาวาสต่างๆถ้าบ่มีกฐินศรัทธาญาติโยมอานิสงส์กฐินก็บ่ได้บุญกุศลที่ศรัทธาญาติโยมจะพึงได้
จะพึงได้ในการตานกฐินก็บ่มีฉะนั้นถ้าศรัทธาอีพ่ออีแม่เนาะกึดใจได้ไล่จันทานสามารถป้าเปื่อนฝูงไปถวายกฐินตามวัดวาอารามในหมู่บ้านในชุมชนที่ห่างไกลได้เกาะกลุ่มรุมรากันไปเนอะกฐินเป็นเรื่องของผ้าส่วนบริวารกฐินต้นกฐินจะได้ก็ได้บ่เป็นมาตรฐานเนาะแล้วแต่ว่าจะได้ต่อได้อย่างใดเนอะศรัทธาญาติโยมตอนนี้คณะเพื่อนฝูงสัทธิวิหาริกของครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเจริญปอนซองเปล่าสองซองซองเปล่ามีค่ะมีนี่เนอะซองเปล่ารวมกันเนาะอันนี้เปื่อนฝูงเนาะของคุณโยมอนุพงษ์แท่ตังเนาะจากบางบัวทองมากัน80 คนกันนะวันนี้นะปอดต้องมากันนักกันหลายปีนี้เปื่อนปีหนึ่งเปื่อนปบปะกันเตื้อหนึ่งศรัทธาปะกันมาทำบุญเป็นเปื่อนที่มีบุญร่วมกันได้แล้วเนาะสาธุเนอะคุณโยมอนุพงษ์แท่ตังหรือว่าเฮียเล็กของเฮานี้เป็นผู้ที่บ่ชอบออกหน้าบ่ชอบที่จะมีชื่อเนอะคนส่วนใหญ่ก็อาตมาภาพนี้ยังบ่หานชื่อในดีกาในซองที่เปิ่นพิมพ์กฐินน่ะคุณโยมนี่เป็นผู้ที่บริหารจัดการดูแลให้เพื่อนฝูงผู้รักผู้ใหญ่คนในครอบครัวคนที่เคารพนับถือเป็นเจ้าภาพเป็นประธานคุณโยมนี่เปิ่นจะอยู่เบื้องหลังเป็นผู้นำบุญที่อยู่เบื้องหลังคอยจัดการบริหารดูแลทุกอย่างทุกประการเนาะคนนี้ที่เป็นนักบุญตัวจริงเสียงจริงเฮียเล็กอนุพงษ์แท่ตั้งวันนี้ญาติโยมซึ่งเป็นญาติพี่น้องของเฮียเนาะก็ได้ปากันมาเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าศรัทธาทำบุญกินตานในวันนี้ก็ได้เดินทางมาถึงทยอยกันมาถึงเรื่อยๆแล้วเนอะศรัทธาก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่เฮาได้ปากันขึ้นมาบนดอยแห่งนี้ก็มีความประสงค์จะมาเป็นกำลังใจครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเป็นกำลังใจให้บรรดาเจ้าภาพทั้งหลายโยมพ่อโยมแม่ปอเลี้ยงเอียงคำนักศิลป์นักบุญเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีที่ได้มาวันนี้โอ้โยมแม่ชีมาถึงแล้วเอาหงตาลมาโดยพร้อมเนาะมาทุกปีโยมแม่ชีได้มาทุกปีอันนี้ก็เป็นผู้ที่มีความมั่นคงในพุทธศาสนาเป็นอุบาสิกาแก้วเนอะทำบุญสุนทรทานได้กินได้ทานร่วมกับท่านอาจารย์มาทุกปีพี่น้องต่างพระธาตุจอมตองพี่น้องต่างจอมตองของเฮาก็มากันแล้วเนาะขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกคณะทุกกลุ่มเนอะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองฟังรายการอยู่ฟังการถ่ายทอดสดต่างสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์มีความประสงค์จำนงหมายอยากจะให้จะหอมร่วมกินร่วมทานกับคณะบรรดาเจ้าภาพและร่วมบุญกับท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทสามารถที่จะโอนปัจจัยมาสนับสนุนมาร่วมบุญกับเปิ้นได้เนอะบัญชีธนาคารของธนาคารกรุงเทพวัดพุทธศรีคีรีเลขที่บัญชี505043688950 ตัวเนอะศรัทธา5050436889ธนาคารกรุงเทพวัดพุทธศรีคีรีก็ได้เป็นเจ้าภาพในกองบุญกองสุสนสถินสามัคคีในครั้งนี้ไปพร้อมกันเนาะก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับท่านอาจารย์ใหญ่ท่านพระครูสมุวิทย์สุวัฒน์วรกิจโจในคณะเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุวัดฝ่ายหิน 104.50 เมกะเฮิรตซ์ได้ส่งทีมงานของการถ่ายทอดสดของวัดฝ่ายหินขึ้นมาทำการถ่ายทอดอีแม่จะหอมเนาะอีพี่จะหอมล่ะชื่ออะไรอย่างเขาฝากมาบอก
ปีลาวันใส่แก้ว200 บาทเนอะปีลาวันใส่แก้ว200 บาทอนุโมทนาบุญสาธุบุญขนึงนิดใส่แก้วแหม100กัญจนาลกาวีแหม100ขนึงนิดขนึงนิดศรัทธาก่อยจดจานรายชื่อเสียงเรียงนามศรัทธาญาติโยมไปนอกกัญจนาลกาวีวันนี้ขอบคุณโรงทานทุกโรงที่นำมาร่วมบุญร่วมทานร่วมการร่วมงานร่วมกินร่วมทานกฐินทานในที่วัดพุทธศรีคีรีแห่งนี้เนอะศรัทธาการได้ทอดกฐินในชีวิตหนึ่งนะคนเฒ่าคนแก่อีป่ออีแม่อาตมาโอ้จังฟ้อนมาแล้วเนาะนี่จังฟ้อนทางใดก็ทางเชียงใหม่จังฟ้อนมาแล้วเนอะทีมงานของพ่อดมก็นี่มาเจอพ่อดมก่อนคนหมายตรวจดมเนาะทีมงานของพ่อดมจังฟ้อนของพ่อดมทีมงานตังบ้านหลายแก้วนี่ก็ปอดใส่อิ่งนะปาทีมงานหลายแก้วมา1 คันรถตู้นะสาธุสาธุขอบช่วยกันหอมแลกตังกันปอก่อนนะเหลือปอมหุ่มปอพอก่อนนะรอพอก่อนปอกำปอน้ำปอเอานี่ก็ได้ปอก็ถ้าจะเหลือปออยู่ก็แบ่งร้อยนับพอในนี้ในกลางนี่แบ่งร้อยแบ่งร้อยอยู่ตั้งกลางนี่ปอนี่สาธุเนอศรัทธาญาติโยมหอมล่ะจะหลังจากหอมต่างจดลงนี่บ่ครับจดนี่ก็ได้จดนี่ก็ได้อีปีจดนี่นะจดนี่สาธุเนอะสาธุบุญอนุโมทนาบุญครูบาฝ่ายหินมาห่วมบุญแถม500 บาทสาธุขอบคุณแบงค์ย่อยมาหมดแล้วสาธุใครจะให้จะหอมตังอากาศเนาะโดยการโอนผ่านบัญชีธนาคารกรุงเทพวัดพุทธศรีคีรีเนอะพี่น้องจากตังเชียงใหม่พี่น้องที่ฟังรายการอยู่ตังลุ่มเนาะอยู่ตังบนดอยก็ได้จะให้จะหอมกันมา5050436889ธนาคารกรุงเทพวัดพุทธศรีคีรี5050436889เนอะอันนี้ก็สามารถหอมกันได้เป็นบุญด่วนทันใจเนาะศรัทธาญาติโยมได้มาจดลายใหม่เอาชื่อพี่ราวันใจแก้ว100คุณขนึงนิดใจแก้ว100กัญจนากาวีแหม100คุณจุธามาศใจแก้วแหม100คุณสิรินทิพย์ปาสุนันแหม100คุณสรัญญาวันต้อยแหม100คุณมนฤดีภูพิบูลนะแหม100ขออนุโมทนาบุญขอบคุณอย่างศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะบางพ่อนก็ปักต้นไปเลยบ่ได้มาจดชื่อเสียงเรียงนามก็มีกันนักกันหลายศรัทธาแล้วก็ขอบคุณกับศาลาแห่พี่น้องจากอำเภอทุ่งหัวช้างศรัทธาจากทุ่งหัวช้างนำศาลาแห่มาเป็นศาลาแห่ร่วมบุญแห่กฐินองค์กฐินในวันนี้เฮือกับตังคณะเจ้าภาพตัวเนอะขอบคุณอนุโมทนาบุญกับคณะจังแห่หมู่แห่ทุกคนทุกท่านพร้อมกับคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนโดยเนอะอันขยมปนานจากอันวัดไฟหินมาเพ่กรรมหันเปิ่นไปซ่อน้ำอ้อยสดที่ไหนเอามานี่สักขวด2 ขวดละน้ำอ้อยสดเอามาปั่นทุกเจ้าจิมไปโละลงตาลมาปั่นทุกเจ้าจิมกันนั่งไปไหนก็ไม่ได้เจมขึ้นไปสถานีมันจะเงียบอาจารย์ห้ามไปสถานเนออีปออีแม่ตั้งลายที่
นำต้นสตังมาเนาะเอาไปถวายที่ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทที่ตังในพุ่นใดเลยเนอะโอ้น้ำอ้อยสดกะอีแม่โอ้นี่ห้องใดแต่นี่อันใดลำมดกะอันมันมีสองสีน่ะเอาสองอันเนอะสาธุอนุโมทนาบุญอยู่ตั้งหลังนี่อาจารย์เปิดให้กันแล้วเอาสักอึกก่อนลูกเอาก่อนน้ำอ้อยนี่เอาน้ำอ้อยสดสาธุเนี่ยตุ้ลุงหนุ่มเหรอได้หรือยังตุ้ลุงหนุ่มได้ยังน้ำอ้อยสดจากตังใดอีแม่ยายพรอย่างนี้นะครับจะหอมก็อย่างนี้เจริญบอนกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านเนอะตีเดินทางมาที่นี่เนาะแม่ย่าจันเรือนใสแม่เดือนเพ็ญทิมวังจากนนท์ค่ะฮะโอ้จากนนทบุรีกะยายพรเนี่ยมันอย่างกะฮะเนี่ยอย่างยายพรนี่ลายรู้แล้วเนอะเดี๋ยวจะบล็อกใส่เห็นละโทรมาก็ปังจ่าจะมาหอมก็ว่าจะมาเนี่ยอย่างศรัทธาญาติโยมโทรมาถ้ามีเหตุจำเป็นต้องโทรเนอะช่วงที่ออกอากาศอยู่นี่มันเสียเวลาฮับเนาะถ้าจะโทรมาเพื่อจะร่วมบุญร่วมกุศลหรือว่าแจ้งเรื่องราวอะไรอย่างต่างๆก็ได้เนาะเผื่อเปิ่นมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอย่างต่างๆปีไอมาหอมเนอะตุปีหนุ่มจดให้เปิ่นจิมน้ำอ้อยสดจากนนทบุรีอยู่ตั้งใดฮะเหลือแหมนักก่อนเนอะลำเนอะศรัทธาน้ำอ้อยสดจากนนทบุรีของแท้จากนนทบุรีเดินทางมาไกลแต่ทุกท่านอาจารย์เดินมาทางกับทางคณะเจ้าภาพเปิ้นเนาะคณะเจ้าภาพโยมป่อโยมแม่ตั้งหลายตลอดถึงผู้นำบุญคุณอนุพงษ์แท้ตั้งหรือว่าเฮียเล็กของเฮาก็มาเป็นผู้ดูแลทำให้เกิดมีกฐินทานในการนัดครั้งนี้โดยการนำญาติโยม ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงซึ่งเป็นผู้ที่มีบุญร่วมกันนะได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมาจากม่อนห้วยแก้ววัดม่อนห้วยแก้วได้สร้างอุโบสถหลังใหญ่ศรัทธาท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ได้ตั้งใจไปพัฒนาที่หันบอกว่าโอ้กว่าจะสร้างวิหารหลังใหญ่นี่สร้างเสร็จคงจะเป็นเงินเป็นจำนวนมากใช้เวลาเป็น10 ปี20 ปีพุทธกาลนะก็ได้ไม่มีโยมเล็กนะโยมคุณอนุพงษ์แท้ตั้งนี้ได้ไปปวารณาช่วยเหลือท่านอาจารย์ก็ช่วยเหลือจนสร้างอุโบสถหลังไงสำเร็จเสร็จสิ้นมีการฉลองสมโภชไปเมื่อ2 ปีก่อนฉลองสมโภชเสร็จเรียบร้อยปีต่อมาท่านก็ได้เป็นผู้นำบุญปาญาติพี่น้องนักบุญทั้งหลายพ่อเลี้ยงเอียงคำเศรษฐีในใจบุญในทุนใจดีและญาติมิตรของเปิ้นญาติธรรมของเปิ้นได้มาตานกฐินที่วัดพุทธศรีคีรีของเขาที่นี่ขบวนกฐินมาแล้วศรัทธาญาติโยมช่างภาพขยับกล้องมาได้เลยลูกขยับกล้องมาแล้วขบวนแห่ได้มาแล้วลูกหลานได้มาถือพานดอกไม้นำขบวนมาเนอะมีลูกบ่าวปวดใจทั้งหมดนะวันหน้าก็จะเป็นภิกษุสามเณรเนอะอันนี้เป็นลูกศิษย์ลูกหลานของครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทพี่น้องพุทธศรีคีรีนำแห่กฐินแห่ต้นสตางค์มาจากคณะนี้จากทางใดท่านอาจารย์คณะนี้มาจากที่ไหนทางใดเนอะสงสัยจะเป็นทุ่งหัวช้างอำเภอทุ่งหัวช้างละก้านี่เนาะได้แห่กันมาเป็นคณะเนอะ
ครูบาอาจารย์นำศรัทธาญาติโยมได้เดินทางกันขึ้นมาเนาะคณะศรัทธาจากอำเภอทุ่งหัวช้างหรือว่าจากตังใดถ้าจะเป็นทุ่งหัวช้างแน่นอนแล้วโอ้ยป่อเนอะผู้นำบุญนำบุญนำต้นสตางค์อันนี้เป็นการแห่แบบพี่น้องเฮาเนาะเพื่อจะเป็นต้นเงินต้นทองแบบนี้นะศรัทธาคณะศรัทธาแม่จันฟองพี่น้องจากทุ่งหัวช้างแม่นกอสาธุเนอะชุดเปิ่นงามนะมาเป็นโอ้ขบวนเปิ่นใหญ่เนอะนี่เป็นลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานของท่านอาจารย์เนาะญาติโยมของท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทได้เดินทางมาเป็นขบวนกันโอ้ศรัทธาอนุโมทนาบุญขอบคุณกับศรัทธาพี่น้องเนอะวันนี้ได้มากินมาทานนิกเป็นกฐินสามัคคีเนาะศรัทธามีความสมัครสามัคคีจากศรัทธาญาติโยมผู้เป็นลูกหลานเป็นญาติโยมของท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทได้เดินทางกันขึ้นมากันเป็นจำนวนนักจำนวนหลายเนอะต้นสตังค์ต้นปัจจัยเอาเข้าไปตังในก็ได้เนอะไปถวายที่ท่านอาจารย์ก่อนเนาะศรัทธาไปถวายที่ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทศรัทธาอีพ่ออีแม่หันทานน้ำจิตน้ำใจไหลเข้ามาสู่ม่อนพุทธศรีคีรีในวันนี้โอ้เปิ่นอย่างมากันนักกันหลายมาจากทุกที่ทุกทิศทุกทางตึงคนพื้นราบอย่างโมเฮาตึงคนพี่น้องบุญดอยชนเผ่าต่างๆมาจากแม่ลาน้อยมาจากแม่แจ่มเนาะศรัทธามาจากกัลยาณิวัฒนามาจากทุ่งหัวช้างอีป้อจดเลยท่านสจยงยุทธร่วมบุญกฐินในครั้งนี้ 3,000 บาทเนาะท่านสจอยู่ทางใดละโอ้เดี๋ยวไปถวายที่ท่านอาจารย์เลยเนาะเขียนชื่อให้เปิ้นจิบท่านสจยงยุทธนะก็เป็นพุทธศาสนิกชนเป็นคนใจบุญใจกุศลไปทำบุญกฐินหลายที่หลายแห่งวันนี้มาร่วมบุญกับครูบาอาจารย์กับศรัทธาญาติโยมที่วัดพุทธศรีคีรีของเฮาที่นี่แห่ม 3,000 บาทเนอะอนุโมทนาบุญกับท่านสจเนอะท่านสจคนเก่งสาธุสาธุโอ้บุญใหญ่บุญหลวงด้วยกันมาปล่อยหลวงตัวสาธุสาธุไปพบท่านอาจารย์ในเลยเนอะท่านสจสาธุเนอะคณะพาท่านสจเข้าไปหาท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทที่ตังในศาลาเนอะขอบคุณท่านสจพร้อมกับคณะผู้บริหารตังกำนันผู้ใหญ่บ้านเนอะติดตามกันไปตังในเนอะโอ้พี่น้องตังเมืองลี้กับมากะโอ้พี่น้องเมืองลี้พี่น้องเมืองลี้วันนั้นไปวัดบรรพตสถิตตัวนี่โอ้ยป่อตังเมืองลี้บ่ได้อู้กันดีไปหาปุ่นนะกินข้าวอิ่มก็ยอมป่อจากเมืองลี้นะพี่น้องเมืองลี้มากันจัดหลายเนอศรัทธาญาติโยมขอบคุณอนุโมทนาบุญพี่น้องเมืองลี้วันก่อนไปร่วมบุญกับการตั้งธรรมหลวงที่วัดบรรพตสถิตเนาะวัดบรรพตสถิตวันนี้ก็ได้ขึ้นมาร่วมบุญกับกฐินทานที่พุทธศรีคีรีศรัทธาญาติโยมพี่น้องถ้าบัดจดชื่อเสียงเรียงนามกับเสียบสตังค์หนีบสตังค์ปักตนได้เลยเนอะอธิษฐานเอาบุญเอากุศลอธิษฐานเอาบุญเอากุศลกันเองเนอะอนุโมทนาบุญกับศรัทธาเท่าแก่อีพ่ออีแม่ทุกคนทุกท่านลูกหลานศรัทธาญาติโยมเนาะลูกเด็กเด็กแดงนะขึ้นมาบนดอยกันครูบาอาจารย์เนอะ คณะศรัทธาสมณศรัทธาครูบาอาจารย์จดกระไดลูกจะได้ประกาศให้เนอะสาธุมาน้อย
ศรัทธาญาติโยมตอนนี้ครูบาอาจารย์โอ้หลวงพ่อปะกันกูปีที่บนดอยแห่งนี้เนาะถวายความเคารพครูบาอาจารย์ตั้งในเนอะปอนเนอะท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทคอยปฏิฆาหะตอนรับเนอะปฏิสันฐานอยู่ตั้งในละตอนนี้ท่านสจตั้งผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นก็ได้เข้าไปพบปะได้ไปร่วมบุญร่วมกุศลกับหลวงพ่อที่ตั้งในปักในเรื่องลุงเนอะขอบคุณอนุโมทนาบุญกับศรัทธาทุกท่านบางพ่องก็ได้จดชื่อเสียงเรียงนามบางพ่องก็ไม่ได้จดชื่อเสียงเรียงนามในนามครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านโดยบุญที่ศรัทธาญาติโยมโดยร่วมบุญกฐินทานนี้ก็ขอให้ศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขได้มีอายุมั่นขวัญยืนที่ก่อปันมาหาก่อปันได้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ต้องไกลเตียวไกลอย่างใดก็ขอให้ได้ปลอดภัยในทุกเส้นทางให้ได้มั่งมูลตุนเต้ามีสุขสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติครบถ้วนบริบูรณ์สุขภาพพารณามัยให้ได้สมบูรณ์แข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บโดยเตชะบุญญาปารามีที่ได้ทำร่วมกันนี้ก็ขอให้ขจัดปัดเป่าให้ได้มาลายหายไปให้ได้กิ่งกาดออกจากตนจากตัวศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเหมือนน้ำที่กิ่งกาดลงจากใบบัวใบบอนนั่นจุงจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีเจ้ามูลศรัทธาที่ให้หอมเพิ่มเติมมานายพรพบคำดีพร้อมครอบครัวแหม100 บาทนายอินแก้ววงจันทร์ที่พร้อมครอบครัวแหม100 บาทเด็กชายภูทลิตอินตะสนพร้อมครอบครัว100 บาทแม่ลำดวนตาบุญใจ100 บาทมนฤดีภูพิภูลแหม100 บาทอนุโมทนาบุญนะอีแม่จดได้นะศรัทธาญาติโยมจดชื่อเสียงเรียงนามจะได้ประกาศเฮือเทวบุตรเทวดาได้อนุโมทนาบุญกับเฮาท่านเจ้าตั้งหลายตัวเนอะขอบคุณแทนครูบาอาจารย์วันนี้ท่านอาจารย์ปันปอนถ้าจะอิดเหมือนกันเนอะปันปอนอยู่ตั้งในเนาะพ่อเอาอย่างมาแจกพี่น้องเมืองลี่นี่มากันกี่คนอีพ่อวันนี้5 คนนะอีปอยไปทุกการทุกงานของขึ้นสีขาวอันนี้ขนมจ๊อกกะอะไรอย่างโอ้ของดีบ้านเฮาเมี่ยงอร่อยลำเนออีปอยอีแม่ทั้งหลายพงตาลบ้านไผ่พงตาลศรัทธาแม่บ้านอมติงกะก็ได้จะมีฟ้อนดับทุ่งจังเลยโอ้ฟ้อนดับทุ่งหัวจังพร้อมแล้วยังพร้อมแล้วล่ะพร้อมฟ้อนดาบทุ่งหัวจางสาธุหลวงพ่อโอ้ป้าอาจารย์แล้วเนาะโอ้สาธุป่ะฟ้อนดาบทุ่งหัวจางตอนนี้พร้อมแล้วเนาะไปเอาดาบคมมาเจนเนาะขวา ขวาบาดมือ โอ้อันนี้เป็นศิลปะไผ่อยากได้เมียงไผ่ได้เมียงก็ได้แม่ใครรับก่อนมาเอาเมียงเอาเข้าใจมีแล้วกะไอ้อย่างเมี่ยงกะโอ้ถ้าจะล้ำประเดี๋ยวถ้าเกี่ยวกับได้เนี่ยหลวงพ่อเอาก็เมี่ยงล้ำตอมได้กินครับที่หาว่าล้ำนี่เนอะสุมาถ้าเอาศรัทธาญาติโยมมายิบเอาเลยเนอะไผ่หอมสาวได้เมียงไปกำมาเอาเนอะแม่เนอะนี่ก็มีเจ็ดนี่เปียหลังสถานะเป็นการแสดงฟ้อนดาบของทุ่งหัวจังกล้องมีไหนถ่ายไว้กำละถ่ายไว้กำเนอะฟ้อนดาบ12 เล่มจากปอกโคเก้าทุ่งหัวช้างเนอะอำเภอทุ่งหัวช้างเป็นศิลปะที่เก่าแก่นมนานแล้วที่เปิ่นทำกันมาป้อสจท่านสจยงยุทธยาวิชัยพร้อมกับครอบครัวได้ร่วมบุญมา3,000 บาทเนอะในนามของคณะกรรมการในนามของครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทพุทธศรีคีรี
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญให้ท่านสจและครอบครัวทุกคนทุกท่านท่านสจยงยุทธยาวิชัยและครอบครัวทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีสุขได้มีอายุมันขวัญยืนขอให้เป็นสจขวัญใจของพี่น้องเจ้าบ้านไปเมินนานๆอยู่รับใช้ประเทศชาติบ้านเมืองของเฮาไปเมินนานๆเน้อท่านสจมีกินมีตานที่วัดพุทธศรีคีรีแห่งนี้ทุกปีบักเคยละเคยทิ้งบักเคยทอดทิ้งกันมาเป็นกำลังใจเหือตังเจ้าภาพมาเป็นกำลังใจสนับสนุนครูบาอาจารย์ตลอดต้องขอขอบคุณเนอะเอาอันนี้ของเก่าเนอะศรัทธาอันนี้ฟ้อนดาบของเก่าปอกครูมาฟ้อนเองนะอันนี้ตบบ่ภาพก่อนก็นี่อะไรซ่อมก่อนอันนี้ปอกครูเก่าเลยมาปัทรอันนี้ของเก่าแก่ศรัทธาหาดูได้ยากเนอะอันนี้เป็นฟ้อนเจิงเป็นลำดาบของอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนอันนี้ไปแสดงต่อหน้าท่านผู้ว่าลำพูนมาแล้วนะศรัทธาอันนี้เป็นวงดนตรีพื้นเมืองตัวบ่มีกู้ขาดกู้โอ้ขาดกู้อีพ่อว่าขอกู้กำว่าขอกู้ก่อนมีกู้มันม่วนนะฟ้อนเจิงนี่เต้นเข้าเต้นออกนะเอาใครจ้างเข้าไปจ้างสู้กัน ตอนนี้ก็นักศีลนักบุญศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านก็ขึ้นมากันนักหนาเนาะพอไปทางใดก็คลาข้ามไปด้วยผู้คนที่มีใจบุญสุนทรทานที่ตั้งใจมาร่วมกินร่วมทานร่วมปักต้นกัลปะพฤกษ์ต้นปัจจัยต้นสตังกับตังเจ้าภาพเนาะเอาศรัทธาต้นจะปอก็นี่วันนี้เหรอปักหายไปเต็มหมดแล้วเนอะคณะกรรมการช่วยกันพอเนอะถ้ามันเต็มมันนักแล้วเนาะก็ได้เก็บส่วนหนึ่งเนอะเอาใส่ตู้บริจาคแล้วก็ต้นจะได้หมดเนาะโอ้แล้วราคาฟ้อนดาบโอ้ตบบภาพฟ้อนเจิงเนาะอันนี้เป็นตึงศาลาอันตีตึงศาลาหามนี่ปอโอ้ยตะกี้ก็อันลำดาบประเดี๋ยวนี้มาหามกองแฮมอินดูจ้ะเหลือกับคนหนุ่มทั้งนั้นคนเฒ่าไปไหนหมดเนาะเอาคนเฒ่ามาหามกองอันนี้อย่างจ้าแม่อุ้ยพงตาลยมแม่ชีโอ้ปั่นปอนล่ะโอ้ปั่นปอนออกอากาศลงทานแม่พันนิพานี่กะวันนี้คณะสำนักแม่ชีทองบ้านโฮ่งลำปูนได้ร่วมบุญร่วมกุศลนำโรงทานมาร่วมบุญกับกฐินสามัคคีที่พุทธศรีคีรีแห่งนี้อาตมาภาพขออนุญาตเป็นตัวแทนครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทได้อำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมแม่ชีและครอบและคณะสัตธิวิหาริกญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาทุกคนทุกท่านได้มีความสุขได้มีความเจริญบุญกุศลที่ศรัทธาท่านเจ้าได้ร่วมบุญลงทานนี้ก็ขอเป็นพระวปัจจัยมาปกเก่าเกศาปกห่มรักษาโยมแม่ชีและลูกศิษย์ลูกหาทุกคนทุกท่านที่ปันมาหาปันใดจะเดินเขาเจ้าทั้งหลายแม่ชีโยมแม่ชีจะเดินทางขึ้นเหนือล่องไตเพื่อใดปลอดภัยในทุกเส้นทางอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพระลามีอย่างฟังนี่โอกาสปั่นปอนเอาไว้อันเอาใบตองให้น่ะเอาใบตองมาอันเดียวตุ้ลุงดมเอาก่อนโอ้เปิ่นใจฮัทรถน่ะฟังยิบคนเดียวมาอีแม่ปะละ2 อันปะละโอเคเปิ้ลมีใบตองขึ้นโอ้สาธุที่ผมบอกพอแล้วท่านไม่ต้องแล้วเอาตรงนี้ครับขอบคุณมากเอาแล้วตอนนี้นะผู้นำสาธุท่านสจเดินทางปลอดภัยนะสาธุเป็นสจเมินนะสมัยนั้นนะโอ้อาจารย์จะขึ้นมาเลือกตั้งกันนี่นะแหละโอเคเนาะ
โอ้ว่าที่เนอขอให้ความตั้งใจจงสำลิดผลเนอท่านสจปีหน้าจะเป็นสสแล้วพี่น้องจำชื่อไว้นะท่านสจยงยุทธยาวิชัยปีหน้าจะเป็นสสยงยุทธยาวิชัยอยู่ที่กำลังใจของพี่น้องหมู่เฮาเนอจะไปละไปทิ้งคนบ้านเฮาท่านประธานคุณพงษ์จิตคุณวงกตจันทรมังกรพร้อมครอบครัวได้เดินทางมาถึงแล้วเนาะคุณวรางคณาคุณเจ้าอีแม่คุณาศิระและครอบครัวคุณเมธาคุณวาสินีเยาวพันกุลพร้อมครอบครัวคุณณภศรคุณสิทธิชัยพลวิทย์ คุณสุภชัยคุณสิริรัตติรัตนกรุณพร้อมครอบครัวคุณอุดมศักดิ์คุณสุภัตตารุ่งนิรันดร์พรพร้อมครอบครัวคุณประเวศคุณอรุณรัตน์ครูสิริสินและครอบครัวคณะเพื่อนโรงเรียนบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเนาะอันนี้คือเจ้าภาพเจ้าศรัทธานาที่ตังคุณโยมเล็กนะได้เป็นผู้ประสานงานเป็นผู้ประสานงานเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนงานกฐินทานในครั้งนี้ถ้าบ่มีเปิ้นศรัทธาญาติโยมก็บ่มีไผที่เป็นผู้จัดการดูแลคือท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านอาจารย์เปิ้นเป็นตนบุญจะไปร้องจะไปขอไผที่ไหนก็คงจะเป็นไปได้ยากอาศัยสะพานบุญผู้นำบุญได้นำอีพ่ออีแม่เปิ้นมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาดังได้ประกาศนามไปแล้วนั้นอาตมาภาพในนามคณะศรัทธาพี่น้องคลื่นสีขาวขออนุโมทนาบุญกับคุณพงษ์จิตคุณวงกตจันทรมังกรและครอบครัวพร้อมกับคณะเจ้าภาพทุกคนทุกท่านที่ประกาศนามไปแล้วนะขอท่านตั้งหลายจงอยู่ดีมีสุขอายุมันขวัญยืนป้ออย่างก็ป้อกาน้ำสกุลโอ้กสิกรลุ่งเรืองป้อกากสิกรลุ่งเรืองอาจารย์จดคำอาจารย์ป้อกากสิกรลุ่งเรืองอีแม่หยังแม่ดีกสิกรลุ่งเรืองป้อกากสิกรลุ่งเรืองแม่ดีกสิกรลุ่งเรืองเจริญปอนปนันชีกะโอ้นันชีนี่อยู่เงาก็เดียวโอ้ไปหาเฮาอยู่นันชีนันชีไปเอาหาเฮาที่วัดบรรพตอยู่อันนี้ป้อเปิ้นเนาะโอ้ป้อนันชีวันนี้นันชีมาก่อนฮะอยู่ไหนโอ้นันชีมานี่เนอะโอ้นันชีต้องมาเป็นโคศกล่ะอันนี้ลูกสาวกะลูกสาวนันชีไปใช่กะโอ้ไม่ใช่ หน้าเหมือนนาชิเนอร์มานีเนอร์เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์วรรณชัยแล้วก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์มหานพดลโดยกสิกรลุ่งเรืองป่อของพี่นานชินะเมื่อก่อนเพิ่นเป็นสามเณรเปิ้นปาท่านอาจารย์วรรณชัยมานี่เนาะเป็นสามเณรสัตว์ตู้อีป่อสัตว์ตู้แมนเนอร์สัตว์ตู้เนอร์พี่นานชิมานี่เนอร์อาจารย์คอแห้งแล้วพี่นานมาช่วยจิมคนนี้เป็นคนที่มั่นคงในพุทธศาสนาสอนลูกสอนหลานดีเนอะตึงอีป่อของพี่นานตึงตัวของพี่นานเลี้ยงลูกมีความเป็นพุทธบุตรนะเป็นคนที่นับถือพุทธศาสนาลูกเป็นนี่วัยงามมีกิริยามารยาทอ่อนน้อมถ่อมตัววัยพระสวดมนต์ได้ลูกของพี่นานชิตอนนี้ลงทานมาเพิ่มแหมนักเนื้อศรัทธาเหลวเพราะตั้งหลังเต็มไปหมดเนาะลงทานหลายอย่างหลายประการใครจะกินจะดื่มนะน้ำ ผลไม้ก็มีแล้วก็อย่างตะกี้เนี่ยมีอ้อยน้ำอ้อยนะจากนนทบุรีน้ำอ้อยสดนะน้ำอ้อยสดจากนนทบุรีมาจากสวนโดยตรงไผ่ที่ยังบ่ได้กินน้ำอ้อยสดกำจัดพี่นานชีโอ้อย่างมาบัดตักกันนะถ้าอีป้อมบอกนี่บอกหู้น่ะฮะนั่นแหละแล้วลูกสาวมาก่อนฮะอยู่ไหนเดี๋ยวไปปะอาจารย์แล้วยังปะแล้วเป็นโคศกต่อเอาแล้วเนอะจะปะอันโคศกอัน2 ภาษา
ภาษาไทยก็ได้ภาษาพี่น้องชนเผ่าก็ได้อันนี้คือคนที่เป็นสะพานบุญนำครูบาอาจารย์ได้มาพบสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ขุนแปะแล้วก็ได้ท่านอาจารย์ได้มาประจำพำนักอยู่ที่นี่ที่ไปที่มาการพัฒนาที่นี่เป็นอย่างไรลูกศิษย์คนนี้ได้ติดตามโดยดูแลท่านอาจารย์มาโดยตลอดก็รู้ดีในบริบทของพื้นที่มาโดยตลอดเนาะได้มาอุจาได้มาพบปะได้มานำกินนำตาลต่อไปเนอะขอกราบถวายความเคารพนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะพระเถรานุเถระนะแล้วก็ขอเจริญในธรรมกับญาติธรรมนะครับที่ได้มาร่วมบุญกฐินนะประจำปี 2568นะณวัดพุทธศรีคีรีนะอำเภอจอมตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะก็ขอกับไว้สารพระอาจารย์พระมหาสมชาตินะครับนะที่ได้เป็นคนซกเนาะพิธีก่อนนะตั้งแต่เจ้าแล้วนะครับเนาะได้บอกบุญถึงกับบรรดาคณะศรัทธานะที่ได้มาทำบุญในวันนี้นะครับนะตอนนี้ก็คณะศรัทธาเนาะก็ทยอยมาการนะตามเรื่อยๆนะวันนี้น้องสาธุก็ได้มาร่วมบุญตัวเนอร์นะสาธุจื่อแตนจื่อเด็กหญิงโมทนานะเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาร่วมบุญตัวกันนะครับเนาะหลังจากที่หักหายไปหลายปีเนาะด้วยภาระหน้าที่นะครับนะก็ขออนุญาตใช้ภาษาถิ่นเนาะอย่างใดก็บรรดาคณะศรัทธาที่มาแล้วนะครับนะยังไม่ได้ไปไหว้พระอาจารย์เนาะกลับไหว้ศาลเนาะเข้าไปในศาลาก่อนเด้อครับนะเพราะว่าตอนนี้เนาะเจ้าภาพกฐินสามัคคีเนาะประจำปี 2568 นี้นะเป็นฤดูออกพรรษาหลังจาก1 เดือนนี้นะคณะศรัทธาทั้งหลายก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพแต่ละที่แต่ละต่างเนาะตัววันนี้ก็ที่วัดปากกล้วยนะครับนะวัดปากกล้วยก็เรียบร้อยไปละเนาะนะวันนี้ที่วัดพุทธศรีคีรีเนาะกับพี่น้องต่างกรุงเทพเนาะตะกี้ก็ได้มีท่านสจเนาะสัญจรนุจรเนาะสัญจรนุเนาะก็ได้มาร่วมบุญกับพระอาจารย์แล้วครับเนาะแล้วก็ขออนุญาตพระอาจารย์สมชาติเนาะใจภาษาเกาหลีซะหน่อยเนาะ มาได้อุ้มเมือแล้วน่ะภาษานะหลังจากที่ได้ไปทำหน้าที่นะเขาเรียกว่าพ่อเลี้ยงนะพ่อเลี้ยงลูกนะเป็นระยะเวลา4 ปีนะมาได้จับไมค์เลยนะมีแต่อู้อย่างเดียว นะเพราะฉะนั้นศรัทธาเนาะที่มันนี่ก็ทยอยมันกันเป็นระยะเนาะเพราะว่าก่อนตาที่จะขึ้นไปพระธาตุเนี่ยครับตะกี้นี่ตอนที่ผลมานี่เยอะมากเลยนะครับนะรถยนต์นี่ปอมีที่จอดละนะเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณเนาะเจ้าหน้าที่เนาะชุดชรบนะพ่อหลวงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะทุกหน่วยงานนะครับที่มาช่วยกันในวันนี้นะครับเนาะแล้วก็คณะศรัทธาเนาะที่มากับทุกปีนี้ก็ได้หูกันละเนาะนะอันนี้มุชเปิลนำกับพัติเนาะเลือดท้าเลือดละเนาะตานิยายแฮตะกลซาดาลีเนาะเลือดตาบูตาบาเลือดตาโซตาซอนเนาะเลือดจอเนาะเพียเลือดวัดพุทธศรีคีรีนะ
ดากจัตุเนาะพระอาจารย์วรรณชัยชยนันโทเนาะแกเจ้าสำนักแกเจ้าวาดเนาะได้แต่ทอโคดแต่ทอวาดเนาะแต่บลื้อนี่นะอันนี้แต่ชี้ยับแดดลีนะคณะสถาเนาะอีประมาบุมาบาตาเนาะจะเลอแกตอลูดอกกรอนเนาะตัวน้อตัวเมียจะใครเนี่ยแกทอตาบูตาบาลอเนาะแกทอตาบูตาบาลอแกทอเมือกาพติและมาบุมาบาสกอเนาะอันนี้เมือกาพติเลอแฮตเตอร์เนาะนั่นตั้งเนี่ยและช่วยตาบูตาบาเนาะและเลยเซตเนาะนะเลยเสียบเลยพี่เนาะต่อรับแหวนเลยอำเภอกาลยานิวัฒนาเนาะเลยโซนและอำเภอกาลยานิวัฒนาเนาะหลวงพ่อพระอาจารย์เนาะหลวงพ่อเลขาเด็กคณะสัตยาติโยมเนาะแฮมีเลอฮาราคอลิหมอนะดิแหละดิหล่อเน่เนาะมีแฮเตอร์เนาะนะมิตรเน่มาบูมาบาดและร่วมบุญเซนเนาะและข้อทอดแต่ชีเซคีชีเซเนาะนะซะชีเซดบานเมียนะตามกำลังศรัทธาเนาะโอระมาระเนาะโอจ้ามาจ้าคณะศรัทธานะเลทาเลละเนาะเลตาดนิยัยนะปือแวมือกับพติแฮระเนาะเดโซปะกญอดิซอเลเบเตจอเลพุทธสิกิรีเนาะดิซอนนี่สิญานี่เนาะมือกับศรัทธาก็การเนาะนะพระอาจารย์วรรณชัยในเฮลดูกว่าพี่เนี่ยเตือนนี่คีชีลิเนาะดาแฮโซฮัสโซดาเดโซเดอปะกญออัสทายาโยมในโอราหมอนะเลเวกกีแม่เมเกเวเจียงไฮเวลำพูนเวลำปางแม่ฮ่องสอนเนาะเลโซนภาคเหนือเนี่ยนะเดอดิซออัมาตาเลครึ่นวิทยุพระพุทธศาสนาเลครึ่นสิงขาวเนาะสัทธายาโยมในโอราหมอนะอันนี้ตอนนี้ยายไปร่วมแก่เจ้าภาพเนาะอนุโมทนาบุญโรงทานเนาะโรงทานก็กันเนาะตาอเดเมเดทีเนาะเดโกเดนเนาะจอกให้โรงทานเนี่ยเปิดลิ้นเนาะนะโรงทานเปิดแล้วนะครับนะคณะศรัทธาเนาะนะที่ได้มาร่วมบุญก็อยากจะไปซุ้มไหนก็ตามอัธยาศัยนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้มีหลายเจ้าภาพนะครับโรงทานมีหลายเจ้าภาพเลยนะครับนะมีตั้งน้ำปานะมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวผัดมีหลากหลายเมนูเนาะคณะศรัทธาเรื่องเอาเนอร์นะครับนะขณะนี้เวลา10:04 นาทีแล้วนะครับนะก็ศรัทธาที่อยู่ตังกายก็คงก็ทยอยมากันเรื่อยๆนะครับนะอันนี้เมื่อกี้พัตติเนาะแกเจ้าภาพกว่าสกอเนาะห้องน้ำเนาะห้องสุขาเนอะเยาวชนนะเยาวชนนะเมื่อกี้พัตติโพลีแลช่วยกันดูแลเนาะทีโนนะแกตะบูตะบาเนาะแกตะบูตะบาละพาเลิศเปิดมาสกอเนาะมาสกอออกสกอเนาะเลิศตะบูตะบาต้นนี่ตะบลอเนาะเปิดมาตะคูตะเพาะเนาะมาตะคูตะเพาะมาตะบูตะบาเล่นเนาะมาตะบูตะบาตะคูตะเพาะเนาะแล้วพระพุทธศาสนาเนาะเจ้าใครพระพุทธศาสนาโอเวคีกโทไซกซาเนาะคือชีคนนี่เนาะอายุพระพุทธศาสนาเนาะคีกโทไซกซาคือชีคนนี่นะ2,568 ปีเนาะอายุพระพุทธศาสนาเมื่อพัตติเน่มาบุมาบาดาเนาะทบมเนาะงานบุญอกหลากหลายเนาะงานบุญประจำปีประจำเดือนประจำวันเนาะงานบุญประจำปีเนี่ยดิซอนี่ไงบุญกระถินเนาะต้นนี่ตะบลอนะแม่งานบุญประจำเดือนเนี่ยดิซอผ้าป่าเนาะทอเซก็บลอนะแม่งานบุญประจำวันเนี่ยแต่ละเมแต่ละทีเนาะนะงานบุญประจำวันแต่ละเมแต่ละทีเริ่มมีเชทอนเนาะถวายสังฆทานเนาะเซก็บลอนะก็เลยงานบุญประจำวันนะอันนี้คณะศรัทธาเนาะถือว่าเป็นผู้โชคดีเนาะเลยคือถอดเลยประเทศไทยเนาะพบพระพุทธศาสนานะตัวกบาครูบาอาจารย์เนาะตุภาสคาตื้อเรื่องมนโดปัดโดเนาะสระเนาะแต่ละศาสนานะอันนี้เห็นเลยศรัทธาอธิษฐานเอาเนอร์นะ
ร่วมบุญวันนี้มาได้จดชื่อแล้วน้องบอกเป็นอย่างนะครับอธิษฐานเอาเนาะนะอธิษฐานเอานะอย่าได้สิ่งสำคัญในการทำบุญก็คืออธิษฐานเนาะอธิษฐานให้สุขภาพดีนะให้มีสุขภาพดีมีจิตใจที่งดงามเนาะให้มีความสุขกายสบายใจนะทั้งภายนอกและภายในนะบางคนบอกว่าจะอธิษฐานอันยังเนาะนะแต่ครูบาอาจารย์เพื่ออู้ไว้ว่าถ้าเราทำบุญนั้นนะอย่าลืมอธิษฐานนะเพื่อตัวเก่านะเพื่อสุขภาพวันนี้คณะศรัทธาน่าจากมาจากจังหวัดลำพูนเนาะศรัทธาจากยังเปาเนาะยังเปาอันนั้นแม่นดาวก้านะที่วัดดวงดีโอ้เนี่ยคณะศรัทธาจากเนื้ออมก๋อยเนาะผมจามในเฟซบ่ได้ เคยเล่นเฟซกับป้าจับชื่อป้าได้เนาะป้าดาวจากบ้านยังเปาเนาะยังเปาอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่นี้ไปประมาณ100 กว่ากิโลเหมือนกันเนาะน่าเป็นคณะศรัทธาจากวัดดวงดีเนาะมีพระอาจารย์ฮัทเนาะเป็นเจ้าอาวาสเป็นพระครูละนะแต่จำชื่อบ่ได้เนาะพระอาจารย์นะครับนาศรัทธาญาโยอมหมอชมพาเนาะมือกาพตีเนาะแล้วอมก๋อยเนาะเลยมาบุมาบาดาเนาะตอนนี้ใหญ่นะเลยวัดพุทธศรีคิรีตอนนี้ใหญ่ที่สุดในนั้นนี่เนาะเจ้าภาพศรัทธาเนี่ยไว้ดับเลือกมือกาพตีเนาะเดอตุภาสคาเนาะเดอประธานเนาะอธิษฐานเอาเนาะอธิษฐานเลยมาบุมาบาดาแล้วเจริญโกรธเนาะแต่เรื่องนี้ดิเชคิดชีเลปูคิดเนาะเริ่มมือกับพตีเนาะมาบุมมาบาดาเลเจเล็กโลเนาะแก้ทอโคเนาะแก้ทอศาลาแก้ทอวิหารแก้แต่งห้องน้ำนะเลิกอย่างเนี้ยแก้ตอนลูดอนลูเหมาะนะแก้ดอนลูจอกใครแก้ตะบูตะบาลอดเนาะคณะศรัทธาจากอำเภออมก๋อยเนาะก่อนได้มาถึงแล้วขอยินดีต้อนรับนะคณะศรัทธาทุกท่านนะทุกสารทิศนะที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้นะงานบุญใหญ่ประจำปีเนาะ2568นะวัดพุทธศรีคีรีมีพระอาจารย์ครูบาเจ้าวรรณชัยนะครับชยนันโทซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งนะสถานที่ทำบุญหรือว่าเป็นวัดวาอารามแห่งนี้นะมากกว่า10 ปีนะครับแต่ละปีคณะศรัทธาก็ได้มาร่วมบุญกันบอกว่าผ้าป่าบอกว่ากฐินนะหรือว่างานบุญอื่นๆนะถ้าเราย้อนไปเมื่อ15 ปีที่แล้วนะสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นเหมือนทั่วๆไปนะครับนะก็คือภูเขา1 ลูกนะก็จะมีการปลูกข้าวโพดนะมีป่ามีต้นไม้นะจากนั้นพระอาจารย์ก็ตั้งปณิธานตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีเนาะก็เป็นอาจจะได้สร้างวัดวาอารามเพื่อที่เป็นที่พึ่งทางใจขอศรัทธาญาติโยมนะจากที่บ่มีอันอย่างตอนนี้มีครบเกือบทุกอย่างละเนาะโดยเฉพาะองค์พระธาตุเจงดีนะครับนะอยู่บ้านใหม่นี้ไปถึงขุนแปะนี่5 กิโลนะศรัทธานะห่านเจงดีชัดเจนเลยนะเขาอยู่มุมไหนเนาะเจดีย์องค์นี้หันมดนะครับนะมุม90 องศานะอยู่บ้านใหม่ที่เขาอยู่ไปเดียวเนี้ยวัดพุทธศรีคีรีนะไปบ้านขุนแปะ5 กิโลแต่ถ้าเราอยู่ขุนแปะมองลงมาเนี่ยหันเจดีย์ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญแต่ละปีบ่ต้องสงสัยเลยว่าเงินปัจจัยนอนที่พระมาถวายผ้าป่ากฐินแต่ละครั้งแต่ละปีนั้นที่ญาติโยมศรัทธาคณะศรัทธาได้หานิละเนาะได้เป็นองค์พระธาตุได้เป็นพระวิหารได้เป็นศาลาเป็นโรงทานเป็นห้องน้ำห้องสุขาที่เฮามาใช้ไปเดียวเนี่ยนะเงินเฮาที่100 บาท20 บาท1,000 บาท10,000 บาทที่10 ปีแต่ก่อนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเวลาเฮามาแล้วเฮานึกถึงเนาะนึกถึงคุณงามความดีที่เฮาทำไว้แล้วเฮาจะมีความสุขกายสบายใจเนาะเฮียเนาะสวัสดีครับนะอันนี้เจ้าภาพหลักๆทุกปีนะครับเนาะคณะศรัทธาที่หูจักในนามของพระอาจารย์เนาะ
วรรณชัยนะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่วิทยุคลื่นสีขาวเนาะชาวประชามีพระอาจารย์บรรยงเนาะแนะนำที่คณะศรัทธาหูจักกันแล้วก็คณะสงฆ์อำเภอจอมตองอำเภอดอยหล่อนะทุกวันอาทิตย์เนาะเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปเนาะก็จะมีรายการธรรมะนะเป็นเดี๋ยวนี้เฮาอยู่ตันได้เฮาก็เปิดฟังได้ตันทั้งหลายนะเปิดฟังได้ด้วยที่เฮาอนุโมทนาบุญกับพ่อหนานพ่ออาจารย์เนาะจันตานะอันนี้อย่างที่ได้มาเอาซองร้านเนาะร้านปอมเปรนนะครับนะร้านโรงทานเนาะลูกชิ้นหนึ่งนะครับเนาะคณะศรัทธาได้มาเป็นเจ้าภาพตัวการนะครับได้บ่สามารถที่จะนามชื่อมดเนอศรัทธาเนอเพราะว่าคณะมาเยอะกันพอสมควรเนาะมาได้เอาชื่อมาก็บอกเป็นอย่างอธิษฐานเอาเนาะนะคนกินก็มีความสุขเนาะป้าเนาะคนฮื้อก็มีความสุขเนาะอันนี้แหละคือบุญเนาะนะผู้ให้นะย่อมเป็นที่รักของผู้รับเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เงินทุกบาททุกสตางค์น้องที่ได้มาร่วมบุญนอกจากมาเปิดโรงทานแล้วนะครับนะนอกจากมาเปิดโรงทานแล้วยันมาหอมเนาะมาหอมปัจจัยนะสมทบกฐินสามัคคีนะครับนะยันใดก็ขอกราบอนุโมทนาบุญเนาะบุญทานบุญศีลบุญภาวนาเนาะบุญบารมีครูบาอาจารย์นั่นที่ได้สักส่งมาเนาะแพ้ขึ้นกับศรัทธาญาติโยมนะพี่น้องศรัทธาที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้นะเราก็ได้มาปะกันปีละเตื้อเนาะนะศรัทธาญาติโยมที่อยู่บ้านใกล้ๆน้อยก็ได้มาหาครูบาบ่อยน้อยนะเพราะว่าเวลามีงานบุญวันพระวันศีลก็จะได้ทำบุญทำทานนะแต่ศรัทธาที่อยู่ตั้งกายเนาะคนจะปีละเตื้อนะครับเนาะปีละเตื้อนะมันเที่ยวกับปีละ2 เตื้อเนาะอย่างใดก็อนุโมทนาบุญนะครับเนาะศรัทธาอนุโมทนาบุญกับศรัทธาบ้านปากกล้วยนะนำโดยพระอาจารย์เนาะครูบาอาจารย์แต่ละรูปนะที่อยู่บนดอยนะเวลามีงานบุญก็มาช่วยกันเนาะตามกำลังศรัทธาเนาะเมื่อกาพัติเนาะแล้วเปิดโรงทานเนาะจะใครแลเขี้ยวเส้นเนาะตาอเนาะเดิมเมเดทีเนาะนะตาอเดิมเมเดทีนะก็มีเวลา11 โมงเนาะสอคาเนาะก็ฉันเพลเนาะแม่ครัวเนาะแม่ครัวถ้าพร้อมแล้วมันบอกเนิ่นนะอยากประชาสัมพันธ์มันตลอดแต่เสเนาะต่อเกเพื่ออนุโมทนาบุญก็กันนะปีแหวมกาพัติได้สิเกตะคอเกนเนาะเลทาเลละนะเลยแฮมาบุมาบาดานะเลดับปูแหวนเนาะที่ซอได้นั้นดับปูแหวนเลลำปางนี่โอเดโซเนาะเดอปักญยเนาะลำเพิงงาวอำเภอเมืองอำเภอเมืองปานเนาะเลร่วมบุญเลศรัทธาพระอาจารย์วรรณชัยศรัทธาเนาะแห่ร่วมบุญทุกปีนะสำรับเรื่องมันตลอดเรื่องกับมาบุญเนาะกระถินสามัคคีเนาะแล้วร่วมเซนเนาะนะศรัทธาไอ้นุไอ้ก็ไอ้สมนึกมาแล้วเนาะไอ้สมนึกบ้านห้วยละเนาะอาศัยว่าความจำดีหน่อยเนาะศรัทธาพี่น้องที่เคยมาร่วมบุญก็จำเอานะครับนะมาได้หูจักผู้คนนะครับนะวันนี้ศรัทธาบ้านห้วยละเนาะอำเภออย่างก็ปะพลุกคณะศรัทธาคณะศรัทธาบ้านยังเปาอำเภออมก๋อยนะจังหวัดเชียงใหม่นะได้มาร่วมเอาครับได้เลยครับอย่างครับนะศรัทธาญาติโยมจากบ้านยังเปาเนาะมาละเนาะยังเปาอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะเวลาหันลูกน้อยเราอ่อนน้อยนะมาทำบุญตัวพ่อตัวแม่นี่มันมีความสุขนะคณะศรัทธาเนาะนะเพราะว่าพื้นฐานเนาะของแต่ละพื้นที่นี่บ่เหมือนกันนะ
แต่ถ้าไปบนดอยนี่เอาเตอะเนาะถ้ามีงานบุญเนี่ยจะมีลูกน้อยนะตัวน้อยๆบางคนก็เดินบ่ได้เตื้อนะพ่อแม่ก็ปามานะมาทำให้เรามีกำลังใจเนาะมีกำลังใจในการทำความดีนะพ่อแม่เป็นตัวอย่างให้นะครับนะหลังจากที่ได้ร่วมบุญนะบุญกฐินผ้าป่าเนาะบุญกฐินน่าจะมีผ้าป่าตัวนะครับเนาะผ้าป่าสามัคคีนะครับเนาะก็สามารถที่ไปรับเนาะภัตตาหารรับอาหารได้เนอะคณะสัตยาเนาะที่ได้มาร่วมบูกับพระอาจารย์นะตอนนี้ต่างโรงทานเปิดแล้วนะครับนะโรงทานเปิดละเนาะร้านน้องท็อปเนาะร้านน้องท็อปนะนี่ก็ลุงชิ้นหนึ่งนะครับนะก็เอาใบรายชื่อมาตัวนะเผื่อว่าจะได้กราบอนุโมทนาบุญตัวเนาะนะก็ขออานิสงส์ที่ท่านทั้งหลายที่ได้มาในวันนี้นะได้ร่วมบุญอธิษฐานจิตเอานะขอให้นิราชปราศจากความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บเคราะห์ร้ายไปสีเสนียดจันไรภัยพิบัติในชีวิตทุกประการให้มีอายุมั่นขวัญยืนให้อยู่ค้ำจุนชาติศาสนาคณะศรัทธาบ้านยางเปาเนอพระอมปล่อยจังหวัดเชียงใหม่ขออนุโมทนาอย่างยิ่งเดินทางมากายมาถึงแล้วเอาเชิญเลยเด้อให้เราพึ่งกันยาพี่เลิกพี่กันครับเลยเซตอะพี่แก้รวมผ้าเนาะเอาเนาะขออนุญาตกราบนะครับเนาะเมื่อพระตีเนาะคณะสัตยาเลิศแม่บ้านเนาะแล้วเขาเลิศพัฒหารเพนเนาะครูบาอาจารย์เนาะมีวีลี่เนาะแล้วแต่เนาะเดี๋ยวเพื่อนิมนต์พระอาจารย์เนาะไปพระสุขสามเณรเนาะและออกเมเลอร์มุทุคานเนาะนะเพราะฉะนั้นตะกาเกเลอบาประสาทสัตว์เนาะแต่ในใหญ่อนุโมทนาบุญโดยก็หน่วยงานเนาะเดผู้นำหมู่บ้านเนาะผู้นำหมู่บ้านแล้วพ่อหลวงผู้ช่วยอบตเนาะรวมไปถึงเนาะแล้วหน่วยงานนะดิซอนเนี่ยมาเจอรถซันเนาะนะแต่แกเจ้าภาพรวมเนาะเลิศตาอ้อเนาะและพีพื้นมือกับพระตีและบาลอตาและสลามิวีเนาะและสามารถและมาบุมาบาเซเนาะนะดาจอกไข่เนาะศรัทธาเริ่มมอกโลเนาะมอกโลและมาเงี้ยขุนยะแม่ยะคีเนาะแม่ยะคีนะขุนยะน้อยขุนยะหลวงเนาะและร่วมบูรณะแม่เฮียเนาะและร่วมบูเล่นะอธิษฐานเอาเนอะเมื่อกันเนอะนะอธิษฐานเอาเนาะโลบาผมมาซะเรื่องอธิษฐานเรื่องสุขภาพเนาะเวลาทำบุญนี่ผมจำคำอู้ของพระอาจารย์พระมหาด็อกเตอร์ธนันดร
บทหนึ่งว่า เวลาเราทำบุญนี่เราจะนึกแต่คนนั้นคนนี้นะแต่เรามันลืมนึกถึงตัวเก่าเนาะแต่พระอาจารย์บอกว่าสำหรับผมนั้นพี่นานจากอธิษฐานด้วยสุขภาพเนาะให้สุขภาพดีมีพละกำลังที่จะได้เผยแผ่พระศาสนาแม้แต่วาระสุดท้ายนะไปของไปแบบสบายๆหมดทุกคนที่อยู่อีนะนะพระอาจารย์เนาะเปิดไปบอกพ่อก็จ้ามนั่นนะถ้าจะนะเพราะว่าตึงวันนี้โรคภัยไข้เจ็บมันมีหลากหลายครับนะมันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนเนาะนะคนบางคนนี่ก็กว่าจะไปนี่ยากเนาะโอ้โหมีหลายคนนะไปบ่ได้เลยนะก็ต้องใส่นี่แหละนะมนต์ของพระพุทธศาสนานี่แหละนะคือคาถามหาวิบากเนาะมันเต้นแล้วก็ไปแต่เนี่ยพระอาจารย์ที่บนดอยที่เนี่ยบอกต้องเอาภัยเอาแม่ผมนี่แหละนะพระอาจารย์มาเมตตาคืนเดชเจ้านี่ไปเอี่ยมาอันนี้ใครเชื่อบ่เชื่อมันเป็นเรื่องของความศรัทธาเนาะความเชื่อแต่ว่าถ้าบ้านเฮาล้านนาเฮาก็มีอยู่นะเพราะฉะนั้นการอธิษฐานเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุดนะผมถือวันนี้ก็อธิษฐานเนี่ยนะที่มาช่วยงานวันนี้อธิษฐานให้สุขภาพดีแม้วาระสุดท้ายจะไปก็ให้ไปดีบ่ต้องทุกข์ทรมานคนที่มีชีวิตอยู่นะ3 วัน7 วันนะหรือว่าวันเดียวสักดีนะอันนี้คือเป็นสัจธรรมนะครับครับอนุโมทนาบุญในนี้นะให้สมนึกครับนะศรัทธาเนาะบ้านห้วยละนะอำเภอจังหวัดลำพูนนะครับได้มากันหลากหลายแต่ละที่นะกราบอาราธนานิมนต์นะวันนี้หลังจากคุณครูเนอน้องพ่อน้องปีโตนะก็ได้มาละนะเดี๋ยวถ้าไปไหว้ครูบาอาจารย์เสร็จแล้วเชิญเนออาจารย์นะอาจารย์พี่นานนะเป็นครูบาอาจารย์เนาะสอนนักเรียนนักศึกษาเดี๋ยวมาช่วยกันเนาะเป็นโฆษกอันนั้นเป็นโฆษกเสียนทองนะของบนดอยแล้วละนะสวัสดีครับป้าดาวนะปันดาวยังเปานะอยู่ในนามของพระอาจารย์ฮัทเนาะคณะสัทธาวัดดวงดีนะครับนะอำเภออมก๋อยก็ได้มานะกราบอนุโมทนาบุญกับคณะสัทธาเนอะที่ได้มาร่วมทำบุญตัวกันนะครับเนาะบอกว่าปัจจัยที่เฮาหอมกับมา10 กว่าปีนะครับ10 กว่าปีเนี่ยนะที่เฮาได้หันเป็นรูปธรรมก็คือองค์พระธาตุเจดีย์นะครับศาลานะบรรจุคนได้หลายร้อยคนนะครับห้องน้ำห้องสุขานะโรงทานเนาะต่างๆอันนี้คือเงินทุกบาททุกสตางค์นะที่คณะศรัทธาได้ร่วมกันมาเป็นเวลา10 กว่าปีเนาะก็มีพระอาจารย์กุมารเจ้าวรรณชัยนะครับที่เป็นเป็นผู้นำบุญเป็นตนบุญให้กับเฮาตั้งหลายนะครับเนาะนะครับอย่างใดก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมนะทุกท่านนะพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับเต้บ่ได้ตักบ่ได้ถามนะเต้บ่ฮู้จักเรียนนามก็ตยก็ขอกราบสุมาอัมพายเนาะศรัทธาบ้านแม่ละอูบก้านี่เนาะน่าจะแม่ละอูบแม่ละน้อยนะพี่น้องศรัทธากับพระอาจารย์วรรณชัยเนาะปินานชิเนอะอันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเป็นผู้ที่แนะนำสถานที่ปฏิบัติธรรมในพื้นที่ตำบลขุนแปะที่นี่ตลอดถึงได้นำครูบาอาจารย์มาจาริกแสวงบุญมาอยู่ที่พุทธศรีคีรีมาพัฒนาที่นี่เนาะก็เป็นคนที่มั่นคงในพระพุทธศาสนาเป็นนักศึกษาตัวยงศรัทธาญาติโยมได้ศึกษาลาเพศไปแล้วไปมีครอบมีครัวก็บได้ละบัดทิ้งครูบาอาจารย์เป็นผู้มีกตัญญูเป็นพื้นฐานมีลูกมีเต่าก็สั่งสอนลูกหน่อยน้องอะไรอย่างก็ตะกี้เนี่ยน้องสาธุนะน้องสาธุนี่เป็นเด็กหญิงเล็กๆเนาะเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆแต่สามารถสวดมนต์ได้สวดมนต์ได้ฮื้อศีลฮื้อปอนได้แน่หลายอย่างนะเก่งมากๆเลยก็อยู่ที่ผู้ปกครองศรัทธาวันนี้เราได้มา
ในพื้นที่ของวัดพุทธศรีคีรีแห่งนี้จะแตกต่างจากตังลุ่มบ้านเฮาเนาะแตกต่างอย่างใดตังเพนี่เปิ่นมาทำบุญสุนทรทานมากินมาตานปลาลูกมาหลานได้มามีส่วนร่วมหันลูกเด็กเล็กแดงเนาะน้อยๆก็มีอุ้มกำลังหักเกิดก็มีเอามาแล้วเนาะแล้วก็ได้นำลูกหลานวัยจันทร์ประถมก็มีมัธยมก็มีมาร่วมกิจกรรมบ้านมี5 คนก็มาตึง5นะนี่ก็คือสิ่งที่เฮาหันแล้วโอ้ประทับใจในวัฒนธรรมที่ดีงามของศรัทธาญาติโยมโอ้รองเท้าก็บ่ได้ใส่แม่พังเอาอย่างมาฮื้อแหมล่ะเอาน่ะโอ้สาธุเดี๋ยวไปแจกได้แหมนักอยู่นี่โยมเบิ่มเนอะเอาของไปเก็บกำเดียวเขาจะลัก น้องเดชานิวันติโยมเพิ่นเอาของมาฝากมาไว้อนุโมทนาบุญกับโยมแม่เนอะสาธุเจ้าชัยสิทธินะท่านนางลาพังสดถิงพระขยังสุขังบุญกุศลศรัทธาท่านเจ้าน้อมนำไส้อั่วน้อมนำแคบหมูน้อมนำเนื้อสวรรค์มาถวายนะเป็นเสบียงให้กับครูบาอาจารย์ไปได้ไปมอบให้ขยมต่อไปอนุโมทนาบุญอายุวันโนสุขังพระลังใกล้จะถึงเวลาที่ครูบาอาจารย์จะได้ไปฉันภัตตาหารเพลเนอะศรัทธาอีกป่อยโอ้แหม30 กว่านาที ศรัทธาที่ได้นำโรงทานมาเนาะได้นำโรงทานมาตั้งใจจะถวายครูบาอาจารย์เนอะเอาไปจัดที่ศาลาลายตรงที่เปิ้นจัดเป็นที่สำหรับฉันภัตตาหารของครูบาอาจารย์ข้างๆเจดีย์เนอะเจดีย์พุทธศรีคีรีของเฮาวันนี้พี่น้องมีบริการรถรับส่งนะรถจอดไว้ตังลุ่มแล้วก็ขึ้นมาตังบนจะมีรถของตังหมู่บ้านนะรับภาระเป็นภาระธุระนะในการลำเลียงศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญขึ้นมาสู่ตังบนด้วยความปลอดภัยขอบคุณเนอะศรัทธาหมู่เฮาลูกหลานศรัทธาพี่น้องบ้านพุทธศรีคีรีคณะศรัทธาวัดพุทธศรีคีรีได้เป็นธุระให้กับครูบาอาจารย์ได้นำรถรับส่งผู้โดยสารนะมาจากตังลุ่มขึ้นมาถึงตังบนกระเดียวเพื่อนจะได้เอารถไปจอดที่ลานจอดรถที่ตังลุ่มโอ้วันนี้ลงทานก็เป็นตาดีม่วนเพื่อนเข้าแถวกันเนาะโอ้ใบสีเขียวเพื่อนเข้าแถวจะมดกันนะโอ้ดอกใบสีเขียวก็มีสีแดงก็มีวันนี้นอกจากเพื่อนทำบุญกฐินทานแล้วเปิ่นยังมาโปรยทานนะมอบปัจจัยให้กับเด็กๆมอบสตังค์ให้กับโอ้แถวยาวล้ำไปว่าจะไปต่อทำตานะปนานพอมาพอแถวอยู่เฮ้นี่หิมเต้นเขาเฮ้นี่อสมไปเอาแตนอาจารย์กันละพี่น้องอสมอยู่หันไปเอาแตนกันปะเอาแม่เลี้ยงถ้าจะบอกมดเขาเปิ่นเอามาเป็นปิ๊บนะมดไหนมดหันเนอะมดไหนมดหันเนาะอนุโมทนาบุญกับโยมแม่เนอะนางเทพธิดาได้เอาปัจจัยมาให้ศรัทธาญาติโยมได้ร่วมทำบุญสร้างบารมีกันต่อไปเนี่ยศรัทธานี่เปิ่นเรียกว่าเศรษฐีใจบุญในทุนใจดีตัวจริงเสียงจริงเนาะมาวันนี้หันศรัทธาลูกหลานเปิ่นได้มาทำบุญกินตานกันนักกันนาเปิ่นก็อยากจะมอบสตังค์นะเป็นทุนเป็นบุญเป็นเงินขวัญถุงให้กับน้องๆลูกหลานที่เปิ่นมาโอ้แต่กี้พอว่าเปิ่นเข้าแถวเอาไอ้อย่างกันนึกว่าเป็นโรงทานจัดได้ว่าเป็นแบงค์เนอะก็อนุโมทนาบุญโยมแม่เอาศรัทธาญาติโยมที่ให้หอมมาเรื่อยๆเนาะอีแม่ก้อยเป็นโรงทานกะนายคุณไพโรธยุพาเรานุพาเราเนาะพร้อมครอบครัวป้อนานแกะปาสุนันพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญ100 บาทบ้านห้วยละท่านพันโทปรีชากาบเอื้องนะพร้อมกับครอบครัวบ้านห้วยทรายดอยหล่อร่วมบุญแห่ม700 บาทนะก็มีศรัทธาสาธุชนเนาะพี่น้อง
หมู่เฮาท่านเจ้าทั้งหลายได้ร่วมบุญร่วมกุศลอาจารย์เนี่ยก็เป็นพี่น้องเนาะจะมาจากตังลุ่มเนาะท่านนายกท่านรองนายกท่านผู้บริหารปต.เทศบาลต่างๆก็ปากันมานักหลายเนอะสถาตะกี้ท่านสทเนาะท่านสทยงยุทธซึ่งก็เป็นสทในพื้นที่ของเฮาเนาะปีหน้าเนอะอาจารย์ว่าปีหน้าละแหมประเมินแล้วก็เพื่อนจะลงสละ เป็นกำลังใจให้คนบ้านเฮาจิมวิลุเอาว่ากันไปเนอะศรัทธามีความตั้งใจทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองก็ว่ากันไปวันนี้ตั้งเจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธาเก้าเนอะยมแม่ยมพ่อตั้งหลายเนาะเปิ่นก็ได้มาถึงกันเป็นส่วนใหญ่แล้วนะซึ่งก็มีคุณพงษ์จิตคุณวงกฎจันทรมังกรพร้อมครับครอบครัวยมพ่อยมแม่นี่มากู้ปีศรัทธาญาติโยมมาเป็น10 ปีแล้วเนอะเปิ่นได้คณะสายบุญกลุ่มนี้นะเปิ่นมีความมั่นคงในการทำบุญทำทานเปิ่นจะทำบุญที่ไหนจะไปช่วยจุเปิ่นจนแล้วจนเสร็จนะศรัทธาช่วยวัดม่อนห้วยแก้วจนสร้างวิหารหลวงเสร็จตรงนั้นแล้วมาช่วยท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทที่นี่ก็มีเป้าหมายว่าเฮ้ท่านอาจารย์ทำจนสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นเงินเท่าใดก็ทำไปเถอะอาจารย์นะงดสตังก็ยั่งก่อนได้กฐินมาก็ทำใหม่ก็คาดหมายว่าแหมปี2 ปีนี้ก็คงสำเร็จเสร็จสิ้นตามความมุ่งมั่นปรารถนาของตั้งเจ้าภาพเจ้าศรัทธาและท่านอาจารย์ที่ตั้งใจไว้วันนี้กฐินคณะใหญ่ก็คือกฐินของคุณพงษ์จิตคุณวงกฎจันทรมังกรและครอบครัวคุณวรางคณาคุณาศิละนะและครอบครัวคุณเมธาคุณวาสินีเยาวพันกุลพร้อมครอบครัวคุณณพศรสิทธิ์คุณสิทธิชัยพลวิทย์นะคุณสุภชัยคุณสิริรัตน์ติระรัตนกุลและครอบครัวคุณอุดมศักดิ์คุณสุภัตราลุ่งนิรันดร์พรและครอบครัวคุณประเวศคุณอารุณรัตน์ครูสิริสินและครอบครัวคณะเพื่อนพ้องน้องพี่จากโรงเรียนบางบัวทองนะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ทราบข่าวว่าคณะกลุ่มของเพื่อนฝูงคณะนี้เพื่อนได้เกษียณกันละเนาะก็น่าจะ60 กว่าปีแล้วซึ่งทุกๆคนได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นผู้รับเหมาก็มีบริษัทใหญ่ๆทำงานเป็นข้าราชการหน่วยงานต่างๆก็เป็นผู้นำระดับสูงเป็นพันโทพันเอกเป็นพลเอกกันก็หลายท่านหลายคนสำหรับคณะสายบุญกลุ่มนี้นะเปิ้นก็ได้สร้างกองบุญกองกุศลร่วมกันมาต้องขอบคุณคุณโยมเล็กนะที่ได้เป็นสะพานบุญทำให้เกิดการร่วมตัวของสายบุญกลุ่มนี้ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับครูบาอาจารย์เนาะอย่างที่เฮาได้หันนี้เจริญพรเนอะคุณโยมเดินทางมาถึงแล้วสมณศรัทธาครูบาอาจารย์ได้เดินทางมาถึงแล้วเข้าไปในศาลาเลยท่านอาจารย์เดี๋ยวเมื่อท่านอาจารย์ได้เข้าห้องน้ำห้องท่าเป็นที่เรียบร้อยก็เดี๋ยวเพื่อนจะได้มาฮือศีลฮือปอนกับศรัทธาญาติโยมเนอะครูบาอาจารย์ตอนนี้ที่เดินทางมาถึงแล้วก็เยอะพอสมควรเนาะก็เดี๋ยวจะได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ไปร่วมฉันภัตตาหารเพลที่ศาลาลายตอนนี้เป็นลงฉันชั่วคราวไปก่อนเนาะที่ข้างอยู่หน้าเจดีย์เนอะศรัทธาที่เตรียมโรงทานจะเอามาร่วมถวายครูบาอาจารย์ก็เจริญปอนได้นำไปเทียบไปมอบเพื่อกับทางแม่บ้านที่จัดสถานที่อยู่ตรงนั้นใดเนอะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะอีบ่อยอีแม่ทั้งหลายที่หมู่เฮาจะได้สร้างกองบุญกองกุศลที่ยิ่งใหญ่ร่วมกันอันว่ากฐินทานนั้นบ่ได้หาทำได้ง่ายๆปีหนึ่งมีครั้งเดียว1 วัดก็รับกฐินได้ครั้งเดียวแล้วก็ต้องเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาตลอดกฐินในกฐินการในอาวาสอารามแห่งนั้นตัวถ้าบ่ได้จำพรรษาอยู่ฮับกฐินบ่ได้สดาแล้วก็ฮับได้ปีละครั้งเดียว
ฮับได้ปีละคณะเดียวบ่สามารถฮับได้หลายๆคณะอันเนี้ยจึงเป็นสิ่งที่ยากที่คนทั้งหลายหรือว่าวัดวาอารามต่างๆจะจัดงานกฐินได้อย่างงานในวันนี้ศรัทธาอีพ่ออีแม่มาดูเนาะด้วยบารมีของครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทแล้วก็ตังผู้นำบุญสายต่างๆที่นำกฐินทานมาทอดถวายที่นี่สร้างความปลื้มปิติใจเพื่อกับคนที่ได้มาหู้มาหารมาร่วมกิจกรรมหลายคนที่อาตมาพบปะก็เป็นหน้าคุ้นๆกันทั้งนั้นมากันกู้ปีศรัทธาญาติโยมเหมือนงับงานประจำปีของหมู่เฮาปีหนึ่งมาพบปะกันครั้งหนึ่งอย่างปีนานชินี่ก็อยู่ที่อำเภองาวจังหวัดลำปางเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่นี่ปีหนึ่งถึงจะได้กลับขึ้นมากราบไหว้ครูบาอาจารย์มาร่วมงานอย่างนี้ครั้งหนึ่งวันนี้เปิ้นก็ได้มาร่วมการร่วมงานเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับท่านอาจารย์และกำลังใจให้กับศรัทธาญาติโยมมาจากกันหลายที่หลายแห่งในเมืองเชียงใหม่ก็มาพี่น้องตังบ้านห้องหลับปูนนะนี่ก็มากันเยอะนะเมืองลี้ก็มาแต่กี้หันปอกครูอุดมนอกจากเมืองลี้ปาคณะมา7-8 ท่านด้วยกันอีป่อนี่ไปทุกที่ทุกแห่งวันก่อนก็ไปที่ลำปางไปตั้งธรรมหลวงที่วัดบรรพตสถิตเนาะกับอาตมาภาพที่ตั้งธรรมหลวงที่วัดบรรพตสถิตโยมปอกครูก็ได้ปาญาติธรรมจากอำเภอลี้ไปต้องขอบคุณอนุโมทนาบุญกับโยมปอกครูเป็นอย่างสูงนะศรัทธาตอนนี้นอนลงทานก็กำลังแจกกันเนอะหลายอย่างเนาะมีของมาแจกกันเยอะวันนี้นะแจกกันให้หมดบ่เอาลงไปสักอย่างพี่น้องบนดอยก็แจกกะลำกะลำนี่มาเป็นลำรถนะโอ้โยมแม่เจริญปอนพบกันปีละครั้งได้มาหันคนมีบุญรักษาโยมแม่ปีละครั้งได้มาเจอมหาอุบาสิกาใจบุญใจกุศลเนาะมีความมั่นคงมีความตั้งใจในการทำบุญศรัทธาบ่ได้ทำบุญแบบหวานแบบหวานว่าตามน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือว่าหวานแห่ไปเรื่อยนะอันนี้ตั้งใจทำบุญเอาจนเซ็ตไว้เป็นตีนะไผจะจวนไปที่อื่นไปเตอะขอก่อนเตอะเอาตัดนี้ฮือแล้วฮือเซ็ตก่อนโยมแม่ก็พยายามเนาะโยมแม่ก็ทำทุกปีแล้วก็นำคณะลูกหลานโดยการประสานของคุณโยมเฮียเล็กเนาะเป็นผู้ประสานงานอยู่เบื้องหลังการทำงานของทีมงานเปื้อนตีเฮียนอยู่โรงเรียนบางบัวทองได้ปากันมาทุกปีเนื้อศรัทธาญาติโยมปีหนึ่งเพื่อก่อนนัดหมายมาแอวเจียงใหม่กันมากินข้าวกินปลาด้วยกันสร้างบุญด้วยกันอันนี้เพื่อนเรียกว่ากัลยาณมิตรเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมมีศีลเสมอกันมีธรรมเสมอกันมีการทำบุญทานเสมอกันป้ากันมาด้านการมีเพื่อนที่ดีจึงเป็นมงคลแก่ชีวิตศรัทธาอาเสวนาจะพาลนังบัณฑิตานันจะเสวนาการเสพซ่องกับบัณฑิตหรือว่าเพื่อนที่ดีนั้นมีโอกาสให้เฮาทั้งหลายได้ทำบุญทำกุศลด้วยกันการมีครูบาอาจารย์ที่ดีที่มีศีลมีธรรมก็เช่นเดียวกันมีโอกาสให้หมู่เฮาท่านเจ้าทั้งหลายได้มาพบมาปะมาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกันวันนี้นะถ้าบอกว่าเป็นงานกฐินหลายๆคนก็อาจจะว่าเป็นคิดว่าเป็นงานปล่อยหลวงเนื้อศรัทธากฐินที่พุทธศรีคีรีแห่งนี้เป็นกฐินหลวงทุกปีหลวงด้วย
กฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทาน สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็น08844173ได้แต่ตอนนี้เบอร์นี้เนอะบ่ฮับหอมแตนแล้ว เพราะหมดกระเป๋าแล้วศรัทธาที่จะหอมโอนไปที่บัญชีของท่านของวัดพุทธศรีคีรีเลยเนาะจะได้สะดวกตอนนี้ตั้งศรัทธาญาติโยมตั้งหลายตั้งเจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธาเก้าโดยการนำของโยมพ่อโยมแม่เราคุณพงษ์จิตคุณวงกฎจันทระมังกรและครอบครัวญาติพี่น้องครอบครัวคุณวลังคณาคุณาศิละและครอบครัวก็มากันแล้วคุณเมธาคุณวาสินีเยาวพันธ์คุณและครอบครัวคุณณภัสสรคุณสิทธิชัยพลวิทย์คุณสุภชัยคุณสิริรัตน์ติรัตนกุลนะและครอบครัวคุณอุดมศักดิ์คุณสุภัตตารุ่งนิรันดร์พรและครอบครัวคุณประเวศคุณอรุณรัตน์ครูสิริศิลป์และครอบครัวพร้อมกับเพื่อนพ้องน้องพี่พ้องเพื่อนกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมของคุณโยมเล็กโรงเรียนบางบัวทองเนาะก็ได้เดินทางมาถึงกันเป็นส่วนใหญ่แล้วทุกคนทุกท่านได้เข้าไปที่ศาลาไปพบปะท่านอาจารย์ได้ไปเตรียมเครื่องกินครัวตานต่างๆนะซึ่งเขาจะได้ทอดถวายกฐินในเวลา13 นาฬิกาตอนนี้ครูบาอาจารย์ตั้งรุ่มท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมได้เป็นเจ้าพิธีประกอบพิธีทางศาสนาทอดกฐินสามัคคีที่วัดพระธาตุดอยน้อยหลวงพ่อสาธุกิจจานันท์ตุลุงยองเนาะวัดพระธาตุดอยน้อยเสร็จภารกิจจากตังปุ้นเปิ่นใจหีบเดินทางขึ้นมาที่วัดพุทธศรีคีรีเมื่อมาถึงแล้วก็จะได้ประกอบพิธีทางศาสนาวันนี้ท่านอาจารย์ก็จะมาเป็นเจ้าพิธีฮื้อเนาะจะมาเป็นโฆษกเป็นพิธีกรพิธีการในการทอดถวายองค์กฐินของวัดพุทธศรีคีรีประจำปี 2568ในเวลาประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไป
ตอนนี้ดูเวลาแล้วก็คงจะใกล้ที่จะเพลแล้วเนาะ10:50 กว่านาทีศรัทธาญาติโยมไผที่นำโรงทานมากำลังหาขึ้นมาจะเอาอาหารมาถวายครูบาอาจารย์ก็เรียนเชิญเจริญพรไปติดตั้งหน้าพระธาตุเจดีย์เนอะเจดีย์พุทธศรีเคลีของเฮาธาตุพุทธศรีคีรีที่ศาลาลายตั้งหน้าพระธาตุเป็นจัดเป็นที่ฉันเพลสำหรับพระสงฆ์และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ศรัทธาขึ้นไปตรงนั้นได้เลยเอานิมนต์ได้เดี๋ยวรออาจารย์เพิ่นพร้อมก่อนเนอะสาธุเนาะครูบาอาจารย์เตรียมตัวเลยเนอะครับเนอะก็เดี๋ยวได้นิมนต์ไปฉันเพลตึงครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านอาจารย์พระครูสถิตสารคุณถ้าครูบาอาจารย์พร้อมแล้วเนอะนำคณะสงฆ์ได้ไปฉันภัตตาหารเพลจากนั้นท่านอาจารย์ก็จะได้มาฮื้อศีลฮื้อปอนศรัทธาญาติโยมที่นำต้นปัจจัยต้นสตังค์มาห่วมบุญหอมบุญเป็นกฐินทานในวันนี้ต่อไปแหมเนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ถ้าหากพร้อมแล้วเนาะก็กราบนิมนต์ได้ที่โรงฉันอันนี้เปล่าพ่อหลวงแม่หลวงผันจอมทันนายกองพบอย่างบุรีบ่หุ่นเนอะนางพันนีจอมทันบ้านโฮงหลายแก้วนะ100 บาทหอมกฐินมาสาธุเนาะศรัทธาที่ให้หอมมาก็ทยอยอุจจาประชาสัมพันธ์ประกาศให้ไปเรื่อยๆเนอะอนุโมทนาบุญขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านในวันนี้ตลอดถึงพี่น้องที่นำโรงทานมาเนาะวันนี้บุญใหญ่ทุกอย่างทุกประการเจ้าภาพเปิ้ลนำมาเป็นกฐินสามัคคีคำว่าสามัคคีก็คือการที่มีน้ำจิตน้ำใจไมตรีที่เป็นหนึ่งเดียวร่วมกันเนาะบ่ได้คิดว่ากฐินครั้งนี้เป็นของไผคนใดคนหนึ่งเป็นของหมู่เฮาทั้งหมดแต่เป็นนิมนต์ฉันก่อนเนาะกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เนาะไปฉันพี่นันชิตั้งใดเราโอ้มานี่เรานี่อยู่ตั้งหลังนี่ก็บอกนี่จะชั่วตั้งไอ้เจ้าแล้วน่ะพี่นันชินี่ได้2 ภาษาศรัทธาญาติโยมกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าทุกรูปทุกองค์ที่ศาลาหอฉันเนอะหน้าพระธาตุเจดีย์เนาะเอาได้ไปฉันเพลกันก่อนทีนี้ก็มอบเพื่อปีนันชิได้ได้จ่าต่อไปน้องสาธุเด็กหญิงโมทนาได้ร่วมบุญกับกฐินสามัคคีครั้งนี้แหม100 บาทขอคือน้องโมทนาเนาะน้องสาธุหรือว่าเด็กหญิงโมทนานี้ได้มีอายุมันขวัญยืนเป็นเด็กดีเป็นเด็กกตัญญูเรียนหนังสือเก่งๆเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีต่อไปจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังก็กราบไหว้สานะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรอบ2เนาะก่อนที่เราจะได้มีพิธีถวายเนาะกฐินประจำปี 2568 นะครับตอนนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปภิกษุสามเณรทุกรูปทุกท่านนะครับได้ฉันภัตตาหารเพลนะครับก็สำหรับคณะสัตยาเนาะที่มากับบรรดาครูบาอาจารย์เนาะก็โรงทานเนาะมีหลากหลายตะกี้ได้ไปพอละเนาะได้ไปพอละมีเยอะพอสมควรนะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพเนาะในการหึ่งตาลเนาะนอกจากเรามาทำบุญแล้วนะครับเราก็ได้มาหึ่งตาลเนาะนั่นก็คือการหึ่งอาหารหึ่งขนมข้าวต้มเนาะหลากหลายเนาะตะกี้นี้ได้ไปจีมของร้านอย่างก็จำมาได้นะครับผักกะเพราเนาะลำเมาะมดถ้วยเดียวนี้พอดีท่านอาจารย์สำหรับที่เรามางานบุญเนาะ
เอาช่วยเหลือตัวเก่านะครับเนอะนะสำหรับอาหารเนาะพระทหารเพนสำหรับพระภิกษุสามเณรเนาะก็น่าแม่บ้านนะที่ได้เตรียมไว้นะตอนนี้ก็เหลือแต่หมู่เฮาเนอะหมู่เฮาท่านทั้งหลายนะที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้นะเอาเด็กๆเข้าแถวมีน้องเป็ดกับนะมาแล้วนะมีคุณยายใจดีแจกสำหรับเด็กนะมีไม่เยอะนะครับนะหมดแล้วหมดเลยนะเห็นไหมความเขาว่าความสุขของเด็กคือการเล่นนี่แน่นะความสุขของหนุ่มสาวคือความฮักนี่ความสุขของหนุ่มสาวคือการทำงานนะความสุขของคนชราหรือผู้มีวัยคือการทำบุญนะแสดงว่าคุณป้านะคุณตาเนาะได้มาแจกของเล่นนะครับนะครับเนื่องจะไปลืมเนอะครูบาอาจารย์นะครับ ตอนนี้ได้เวลาฉันเพลแล้วนะครับเอาเด็กๆเนาะเข้าแถวเนอะนะครับนะอย่าปีตังกะนะถ้าปีตังนี่เดินบ่ได้นะเขานึกถึงตอนเป็นละอ่อนน้อยเนาะนะคนไม่พอนะลูกนะไม่พอเท่าที่มีเนาะเท่าที่มีนะคนละ1 อันนะครับคนละ1 ชิ้น1 อันนะลองให้ลุงหนานถูกหวยก่อนนะครับถ้า10 ล้านนะจะมาซื้อของนะแจกให้เด็กๆสัก1 ล้านเนาะแต่ว่าเป็นโค้ดที่บอกให้ซื้อหวยนี่กะก็เลยบถูกสเตื้อนะครับเอาลูกเอาหลานเนาะมางานบุญนะครับนะงานบุญแต่ละปีเนาะเรามีความสุขนะทั้งหลายนะมีความสุขนะก็ตอนนี้เนาะมีคุณป้าและคุณลุงเนาะได้มาแจกเป็ดกาบนะครับนะแล้วเจ้าผ้าอย่างเจ้าผ้าครับขอเรียนเชิญนะครับเจ้าภาพกฐินนะครับนะเรียนเชิญไปร่วมรับประทานอาหารนะครับตอนนี้ทางแม่บ้านเนาะจัดให้แล้วนะครับที่ศาลาเยาวนะครับเนอะนะเจ้าภาพกฐินนะครับนะเรียนเชิญนะครับนะบรรดานักศีลน้ำบุญทั้งหลายนะครับนะขอเรียนเชิญเนอะนะเจ้าภาพกฐินนะครับนะเรียนเชิญนะครับไปร่วมรับประทานอาหารเนาะที่ทางแม่บ้านเนาะได้เตรียมไว้นะครับเนาะเอาตอนนี้มีเต้าใดนะครับของเล่นนะคงบางคนก็เอาลูกมาตัวก็ต้องมีกู้ตัวเนาะถ้าไปกับเราอ่อนน้อยนี่มันบ่ได้ว่ะนะก็ที่องค์ฟังว่านะคนให้ก็มีความสุขเนาะคนรับก็มีความสุขนี่คือทานอย่างหนึ่งนะครับเนาะหมดแล้วเนาะหมดแล้วจ้านะไม่เป็นไรลูกนะถึงไหนถึงนั้นเนาะคุณลุงถ้าคุณลุงรู้ว่ามีเด็กเยอะๆนี่จะซื้อมันเยอะอยู่ นะแต่ว่ามันเยอะเหมือนกันตะกี้นะเกือบ5-6 ชิ้นนะได้คนละชิ้นนี่ถือว่าได้ละเนาะถ้าหมดแล้วก็แยกย้ายเนอะนะครับอย่าลืมนะตอนนี้นะได้เวลาสวัสดีครับแม่สายทองเนาะพี่สาวพระอาจารย์เนาะวรรณชัยเนาะนอกจากมาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีเนาะมันเปิดโรงทานกู้ปีเนาะนะพระอาจารย์พี่หนาบัญชาแล่นเลยพี่แล่นนี่เลยพี่นั้นแล่นนี่เลยครับเอาแล่นนี่เลยเอามีก่อนนะแลกเลยเนอะน่ะเงินตกใส่หัวนี่ไม่ใช่ธรรมดานะเดี๋ยวปีกไปซึกหวยนี่ถูกแน่นะครับเนาะกะนะนับรอบมีกี่ใบที่ตกใส่หัวตะกี้เนี่ยครับนะเอาน้องสาธุอยู่ไหนมาหาพ่อหน่อยเร็วน้องสาธุแรกนี่เลยครับพี่นะเนาะท่านทั้งหลายที่ฟังว่า
ได้ของเล่นแล้วตือห้องตือบอกมาแล้วแต่เราอ่อนน้อยนี่นะเอาตอนนี้โรงทานเนาะบ้านร้านก็หมดแล้วนะครับนะบ้านร้านก็ยังบ่หมดเตื้อเนาะเลือกเอาเนอะคณะสถานเนาะเลือกเอาเนาะอยากกินก๋วยเตี๋ยวกาผักกะเพรากาบะหมี่กาเนาะของหวานเนาะนิมนต์หลวงพี่นะพระอาจารย์เนิร์นะนิมนต์ประจำบ้านสามหลังนิมนต์ไปฉันเพลครับนะนิมนต์ฉันเพลก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะได้เอาใส่เสียบเลยลูกเสียบนี่เลยนี่เอาเลยครับอธิษฐานเอาเนอะน้องอยู่บ้านไหนยางเปากะยางเปาคณะสัทธายางเปานะเอาหมดช่ำผ่านเนาะพี่น้องยางเปานะบรรยากาศเริ่มเย็นลงหน่อยนี่เอาเลยครับสาธุสาธุอนุโมทนาบุญเนอะศรัทธาพี่น้องเนาะปกติเฮาก็ได้ทำบุญน้องอยู่แล้วนะครับนะแต่เมื่อเจ้าก่อนบุญนี่มันได้แล้วล่ะนะบุญนะได้ก่อนออกจากบ้านแล้วนะครับนะพอมาถือป๊อบมันก็ร่วมมาหอมแหมเนาะก็เพิ่มบุญขึ้นเนาะอันนี้มือกาพัตตีเนาะแต่ละเทียนเนาะเลิกต่อบาเมเนาะต่อบาทีดีบาเนาะแล้วเอาเมเอาเทียเจนเนาะเพราะว่าแต่เชิญก็ต่อบาลีเนาะแต่เชิญก็ต่อบาลีเลิกและเอาเมเอาทีเนาะเขาวีดาช่วงบ่ายเนาะช่วงบ่ายเราก็ถวายนะเอาเมเอาทีมีก็ถวายผ้ากฐินนะก็การอนุโมทนาบุญเนาะเลิศทานเลิศละเนาะเดินดับบูแวเลิศแม่ละน้อยนะอมก้อยเนี่ยแล้วแม่แจมนะบ้านมงนะอมลองนะบ้านขุนยะบ้านขุนแตะนะบ้านส้มปอยห้วยขนุนนะบ้านเด่นบ้านสานะนี่โซนตำบลดอยแก้วนะครับเนาะบ้านหินเหล็กไฟบ้านสามหลังเนาะอันนี้คณะศรัทธาที่ได้ร่วมบุญกันนะเป็นประจำทิฏฐานเอานอนเดี๋ยวถึงเวลาเขาจะได้ยกเนาะยกไปถวายตอนนี้แต่ละต้นนี่ศรัทธาก็ช่วยกันเนอะนะช่วยกันนะคนละไม้คนละมือเนาะนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับนิมนต์น้องเนนเนอะน้องเนนไปฉันเพลก่อนนะครับนะฉันเพลแล้วก็ได้เวลาก็จะได้ร่วมบุญไว้กันเนาะมันก็เนี่ยอุทาเสียถ้าบุคคลเพื่อนออกมานั่งมาอุทาเรื่องอุทาปัวอุทาบุคคลเสียถ้าบุคคลเสียเนาะอ้าวได้ของเล่นแล้วนะครับนะเด็กๆนะอาจารย์เขตอยู่ไหนครับอาจารย์เขตถ้าอย่างใดก็ไม่เอานี่กำเนอะนะพ่อน้องปีโตนะครับนะเชิญมาที่นี่กำเนอะนะจะได้มาช่วยกันเนาะประชาสัมพันธ์บุญนะครับนะคุณครูเขตนะครับนะหรือว่าพ่อน้องปีโตนะถ้าได้ยินเสียงแล้วเรียนเชิญไม่เอานี่กำกันเนาะจะได้มาช่วยกันนะประชาอนุโมทนากับคุณลุงเนาะที่เอาของเด็กมาแจกนะครับนะก็ที่อุ้งฟังว่าแต่ละปีนะเราก็ได้มาปะกันนะครับนะเหนือใต้นะพอมีงานบุญกระถินเราก็ได้มาปะกันนะเป็นบุญกุศลด้วยกันนะครับเนาะบอลเล่นก็บอเนาะดีเจนะถ้าว่างก็ลองบรรเลงสักเพลง2เพลงนะครับเชิญครับพี่ถ่ายด้วยกันพี่เหรอทำเลย
เ
เ
สิงน้อง ฮัลโหลคณะสถาเนาะกูผู้กูคนก็คิดว่าตอนนี้ก็น่าจะกินข้าวน้ำข้าวตอกันเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะคนเฮามันอุ้ยยากแต่บ่กินก็ใครกิน กินแล้วก็กัดตองเนาะหนังตองเริ่มตึงหนังตาก็เริ่มย่อนหลายคนก็ว่าจะอั้นแต่ประชาสัมพันธ์คือคณะสถาที่มาใหม่นะครับเนาะที่บอกเคยมาเตื้อมาปีนี้ปีแรกขอประชาสัมพันธ์คือว่าห้องน้ำห้องท่าเนี่ยมีนะครับนะหลังศาลาที่จะทำพิธีนี่ก็มีถ้าอยู่ไกลอยู่ฝั่งปูนที่พระธาตุเจดีย์กับหลังพระธาตุเจดีย์ก็มีนะครับเนาะห้องน้ำห้องท่ามีถ้ากัดตองแล้วอยากจะไปเบาอยากจะอันนี้ก็เชิญได้นะครับคนที่บอกหูเตื้อก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบตัวนะครับเนาะแฮมเมินเวลาประมาณบ่ายโมงน่าจะทำพิธีแห่กระบวนกันเนาะกับผมก็ไม่แน่ใจว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเริ่มจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะครับนะว่าฝนมันจะตกก็ว่ามันทำให้เราโฮมมาได้ก็ไม่แน่ใจเนาะแม้แต่พยากรณ์อากาศเอาแน่เอานอนมาได้มันก็มีการคลาดเคลื่อนไปวันๆเท่าที่ผมติดตามพยากรณ์อากาศต่างโทรศัพท์ก็ดีต่างทีวีก็ดีเนาะมันก็บ่แน่บ่นอนแต่เชื่อได้บ่100%การคลาดเคลื่อนมันมีเพราะว่ามันกว้างเนาะบางทีบางครั้งเนี่ยที่นี่ตกแต่ที่อื่นบ่ตกแม้แต่ที่บนนี่ตกตั้งตีนด้อยก็บ่ตกก็มีนะครับเนาะฝนนี่มันเอาแน่เอานอนมาได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คณะสถาที่ยังบ่ได้กินข้าวเตื้อก็ว่ายังบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเตื้อมันก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีให้กินนะครับเนาะไปทางซอกกินตามโรงทานที่เป็นทำเอาไว้มันก็พอมีให้กินอยู่นะครับเนาะก็คิดว่าส่วนมากแล้วจะกินกันละนะครับนอกจากอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันว่าถ้าบ่ได้กินเตี้ยก็ไปกินอันนี้ก็เขาก็รอพระคุณเจ้าไปฉันพระทหารเพลอยู่ถ้าพระคุณเจ้าฉันพระทหารเพลเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าจะบ่นานแล้วก็จะมีการทำพิธีการทอดกฐินกันนะครับเนาะก็ฝากไว้นะครับคณะสัตยารอแหมสักกัมเนาะก็สถานที่อื่นที่กายก็คิดว่าจะมาถึงกันหมดแล้วนะครับเนาะคงจะบ่มีละที่จะมาใหม่ก็นอกจากเขาจะรอทำพิธีกันนะครับเนาะ
จำข้อตอนเรียบร้อยแล้วใครไม่ได้กินข้าวกำจะไปติดตุเจ้าเพิ่นเด้อปัดต่อเขาเอาอันของหวานตึกตุเจ้าไอติมก็มีหลอดจ่องก็มีนะไปบ่ปอมีขนมจ๊อกแหมตุลุงว่ามาได้แล้วหมอนัดตรวจเลือดอยู่อีหรอกขอบคุณเด้อโรงทานทุกเจ้าทุกหมู่ทุกคณะนำโรงทานวันนี้ครูบาอาจารย์ฉันกันยังสบายเลยเลือกเต็มที่วันนี้ป่าจอมของศรัทธาหนองผาขาววันนี้บัลลัมเนอะที่บัลลัมเพราะว่าขาดหน่อไม้ ป่าจอมนี่มดถวยป่าจอมหนองผาขาวแล้วก็เฮ็ดหินเนอะเฮ็ดหินเฮ็ดที่มันติดหินน่ะเนาะได้ปัจจัยความจะร่วมทำบุญสำหรับวัดค่ะวัดบรรพตล่ะสาธุเจ้าแม่ประกายคำเนาะเป็นน้องบ้านอย่างห้วยอย่างก็เกี่ยหนองจ้างกาสาธุเนอะแม่ยาเนอะแม่ประกายคำชื่ออย่างบางงามได้วะประกายความสนใจอ้ายดูอันอย่างก็คนสมัยก่อนเป็นจ้างแต่งเนาะประกายคำโอ้บุญล่ะสาธุเนอะสาธุเจ้าโยมแม่เจ้าสาธุค่ะบังหน้าดูเจ้านี่ บังหน้าโคศกศรัทธาตอนนี้ต่างคณะบรรดาเจ้าภาพเนาะก็ได้ไปกินข้าวกินปลาศรัทธาพี่น้องหมู่เฮานี่ต้องเอาหงตาลเต็มไก่นี่สบายใจบางพ่องหอเข้ามาแต่กี้เพื่อจะเข้าไปกินตัวพอสีบ่เหมือนกันพ่องสีขาวพ่องสีเหลืองหันเปิ้นจำน้ำพริกน้ำพริกกับหมูทอดจิ้นทอดนะเป็นตาดีลำอีปอหวานน้ำพริกตาแดงอีหรอศรัทธาเนาะตอนนี้ ช่วงนี้ก็คงเป็นช่วงที่พักสักกัมนะกันเดียวเราจะได้ประมาณพิธีก็บ่ายโมงเนาะบ่ายโมงจะได้มีการทอดถวายตอนนี้ทางลูกหลานคณะกรรมการจะได้ไปเตรียมสำหรับการแห่เนาะแห่องค์กฐินเข้ามาแห่องค์กฐินเข้ามาที่วันนี้เปิ่นจะรอบอันนั้นก็นะรอบเจดีย์กันเนาะแห่องค์กฐินรอบเจดีย์มีติดรอบก็มีมูเนอร์ตะกี้บ่ได้เตียวพอแล้วก็จะเอาองค์กฐินเข้ามาสู่ผ้ากฐินเข้ามาสู่ศาลาการประเรียนศาลาปฏิบัติธรรมของม่อนดอยพุทธศรีคีรีแห่งนี้ของวัดพุทธศรีคีรีของเฮาที่นี่ตอนนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็ฉันภัตตาหารเพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณแม่ประกายคำนะศรัทธาโยมแม่ได้น้อมนำปัจจัยถวายเป็นการใจส่วนตัวเป็นการน้ำกับไฟให้วัดบรรพตนะอนุโมทนาบุญขอบคุณโยมแม่และศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาทุกคนทุกท่านเนอะศรัทธาญาติโยมไผ่ยังบ่ได้กินข้าวน้ำจำข้าวตอนเนาะอีแม่กินข้าวบะอิ่มตะกี้เกล็นก๋วยเตี๋ยวไป2 ถ้วยมันบะอิ่มเตื้อไปติปุ่นเนอะศาลาหน้าศาลาลายหน้าเจดีย์พุทธศรีคีรีมีกับข้าวกับป่าที่เปิ้นเอามาต้อนรับดูแลครูบาอาจารย์เป็นภัตตาหารเพลบะใจของเหลือเนอะตุเจ้ากินหมดได้เนอะอยู่ที่หันนะศรัทธาไปกินไปบริโภคได้เนาะเพราะบางอย่างเปิ้นมีจ้อนกลางนะศรัทธาบ่ได้ว่ามาตักมาหีบเอาติดถ้วยหั่นเนาะบัดเดี๋ยวนี้มีจ้อนกลางศรัทธาพี่น้องลูกหลานวันนี้สัมปีสัมปอมาหันบุญกฐินนาทานที่พุทธศรีคีรีเป็นภาพติดตาตึงใจลูกหลานเหล่านี้จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในภายหน้าก็จะได้มาสืบทอดพระพุทธศาสนาแทนศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาก็มีแต่ว่าจะจากไปลับไปกันติ๊กนะบางพ่องปีก่อนมาปีนี้ไปไหนมาไปเห็นแล้วเมื่อ2-3 วันก่อน
บ่ได้มาโดยเปิ่นสักคำตั้งใจจะมาชีวิตเป็นของบันแน่บันนอนสถาสิ่งที่แน่นอนก็คือการมรณาความตายการทำกาละทุกคนทุกท่านตึงเปิ่นตึงตัวบ่มีไผจะหนัวอยู่บนโลกใบนี้ไปจนถึงปุ้น400-500 ปีบ่มีเนาะ100 ปีก็ยังบ่ใครถึงกันวันเวลาเตือนดูอยู่ก็สร้างกองบุญกองกุศลบุญใดกุศลใดเป็นบุญใหญ่เป็นบุญหลวงเป็นโอกาสที่จะได้สร้างกองบุญกองกุศลเก็บเกี่ยวเอาบุญเอากุศลไปสู่สัมปรายภพไปหน้าก็ต้องหีบเนี่ยก็ต้องหีบทำกัน อย่างในวันนี้เนาะเพื่อนร่วมรุ่นของคุณโยมเล็กนะของคุณโยมเล็กนี่สมัยก่อนเนี่ยมาด้วยกันประจำปีที่แล้วก็มาปีที่แล้วมาถ่ายรูปมาบันทึกภาพเพื่อนเป็นช่างเพื่อนเป็นนักข่าวนะของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของคุณโยมเล็กปีก่อนมาถ่ายรูปบันทึกภาพแต่ปีนี้บัดใดมาแล้วกาแฟเหรออันนี้ยังไม่ได้กินเหรอชิมดูดิไปเอาใหม่กาแฟสดเหรอสดหรือไม่สดสดร้อนอยู่นี่ร้อนกาแฟร้อนถามหากาแฟสดเป็นบอกกาแฟร้อนบัดจะถามห้อนก็ว่าเย็นหรอกถามกาแฟสดกำสดเนอะสถานนี้ความบ่แน่นอนคือความที่สิ่งที่แน่นอนเสมออันนี้เป็นสัจธรรมความตายเป็นสิ่งที่มีแน่นอนสำหรับหมู่เฮาทุกคนทุกท่านเฮาบอกเฮาฮู้แต่วันเกิดเนาะบอกฮู้แต่วันที่จะจากไปเมื่อใดเมื่อเฮาชีวิตมีชีวิตอยู่โอกาสที่จะได้สร้างกองบุญกองกุศลโอกาสที่จะได้ทำบุญสุนทรทานก็คือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตสดแล้วก็ร้อนด้วยนี่สาธุนายมแม่ปอสะอิ่งพลละกลางนะฟังเจอแล้วก็นึกว่าจะงาม เป็นวันล่ำบึกปอสะอิ่งนะเปิ้นว่าเปิ้นเกิดมาตรงชะตาที่จะเป็นคนลึกอีหรอพ่อแม่เลยตั้งชื่อแก้เคล็ดว่าเป็นสะอิ่งนะก็เลยกลายเป็นคนดีคนงามเป็นคนบ่ลึกนะปอสะอิ่งนี่เป็นคนที่ใจบุญปาญาติธรรมญาติโยมจากบ้านโฮงหลับปูนบ้านไหลหน้าบ้านไหลแก้วเนาะบ้านไหลแก้วได้ขึ้นมาร่วมบุญที่พุทธศรีคีรีแห่งนี้เนอะศรัทธาอีป่ออีแม่ตั้งหลายไผที่ยังบ่ได้ให้ได้หอมต้นกัลปะพฤกษ์ต้นบริวารกฐินในครั้งนี้เนอะไม่เสียบสตางค์ยังเหลืออยู่จัดนักเนาะเสียบด้วยกันแถมตั้งในพุ่นก็มีหลายแล้วเนอะบางห้องก็ยกไปตามที่ท่านอาจารย์ตั้งในพุ่นแล้วเนาะตั้งคณะกรรมการลูกศิษย์ลูกหาที่ดูแลเรื่องปัจจัยเงินทองก็รวบรวมวันพุธวันนี้เหมือนแรงเนาะตานกฐินเรียบร้อยก็รวมยอดได้ต่อใดเพื่อนก็จะได้เอาไปเข้าธนาคารบางส่วนก็ต้องไปชำระหนี้สงฆ์ที่เป็นหนี้ กับร้านวัสดุก่อสร้างต่างๆที่เอามาสร้างศาลาบำเพ็ญกุศลศาลาลายรอบพระเจดีย์รอบเจดีย์พุทธศรีคีรีอีปอยอีแม่ตั้งหลายมาพอเอาเตอะทุกปีที่เฮาขึ้นมาในสถานรันธรรมที่นี่มีความเปลี่ยนแปลงตลอดท่านอาจารย์ได้ปัจจัยได้สตางค์มาได้มาพัฒนาได้มาสร้างตลอดบ่มีว่าจะชะลอจะยับยั้งความจริงก็คือที่สร้างบางอย่างบางประการนี้มันบางอย่างบางประการนั้นเนาะมันก็มีอายุนะมันชำรุดทรุดโทรมไปเพิ่นก็ต้องซ่อมแซมซ่อมบำรุงบางอย่างก็ซ่อมสร้างเพิ่มขึ้นมาใหม่ก็มีหลายอย่างหลายประการที่ท่านอาจารย์ได้สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อจะเป็นบริวารรอบล้อมองค์เจดีย์ธาตุที่สวยงามแห่งนี้นาศาลาลายจำเป็นต้องมีถ้าเขาบ่มีเวลาทำพิธีกรรมต่างศาสนามาไหว้มาศาสตร์ต่างมันลำบากเนาะแล้วก็ที่ตั้งหน้าองค์เจดีย์ทราบว่าจะมี
มีศาลาลักษณะเป็นโบสถ์อีกหลังหนึ่งสร้างครอบกับพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่หน้าเจดีย์แห่งนั้นนี่ก็คงจะหลังจากทอดกฐินแล้วทำอย่างต่างๆแล้วปัจจัยที่ได้มาก็ส่วนหนึ่งก็คงจะเอาไปใช้จ่ายในการสร้างสิ่งที่ได้กล่าวมานี้ศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็ขอเหือศรัทธาท่านเจ้าที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับครูบาอาจารย์ในกฐินทานในครั้งนี้เหือได้มีความสุขใจเนาะที่เฮาได้มีโอกาสมาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกับครูบาอาจารย์และตั้งเจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธาที่เปิดนำกฐินมาในวันนี้เราก็เป็นแม่เลี้ยงเอียงคำเศรษฐีใจบุญในทุนใจดีมากันทุกปีเนาะบ่ได้ตั้งแต่ปวารณาว่าจะมาช่วยท่านอาจารย์เปิ้นก็มาได้ละได้ทิ้งปากันรวมกลุ่มกันขึ้นมาทุกปีมาเมื่อใดก็ได้ปะทีมงานของเปิ้นปีนี้รู้สึกว่าจะมากันนักนะตามที่คุณโยมเล็กบอกเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมรุ่นที่ได้เดินทางขึ้นมาร่วมบุญกฐินทานในปีนี้มีถึง80ท่านมีบางท่านที่ว่าไปตะกี้โอ้เปิ้นได้จากไปแห่ก่อนเนาะนั่งดูข่าวนั่งทำงานอยู่ดีๆเปิ้นก็จากไปก็คงเป็นเรื่องราวของเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันก็เป็นได้เนาะท่านได้จากไปก็บ่ได้มาละสถาเนี่ยหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายที่ยังได้หันหน้ากันอยู่ยังได้มาร่วมบุญกับท่านอาจารย์อยู่ก็ถือว่า เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ของหมู่เฮาที่จะได้ร่วมสร้างกับครูบาอาจารย์ต่อไปเนอะช่วงนี้ในช่วงเวลานี้ก็คงจะเป็นเวลาที่หมู่เฮาท่านเจ้าทั้งหลายรอในส่วนของพิธีการต่างๆที่จะทอดถวายองค์กฐินตามลำดับไปวันนี้เนาะเปิ้นก็จะได้ขึ้นมาก็เดี๋ยวก็ถึงแล้ว 6889วุฒิวัดพุทธศรีคีรีธนาคารกรุงเทพโอนไปตรงนั้นได้เลยเนอะกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15
ศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทาน สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทาน งานบุญจุลกฐินสามัคคีประจำปี 2568 ขอเชิญท่านฐานะบดีเศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดีศรัทธาสาธุชนทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ปั่นฝ้ายทอบุญจุลกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินที่ธรณีสงฆ์ณวัดบ้านแพะตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 11 และ 12 ตุลาคม 2568 ดังมีกำหนดการดังนี้วันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกาเริ่มเปิดกี่ทอผ้าร่วมกันทอผ้าตัดแยกขันเย็บย้อมตลอดทั้งคืนเวลา 17:30 นาทีศรัทธาสาธุชนรับประทานอาหารเย็นแบบขันโตกเวลา 19 นาฬิกาพิธีบวงสรวงบอกกล่าวเทวดาพิธีเทวาพิเศษท้าวมหาพรหมและวัตถุมงคลต่างๆร่วมกันจุดดวงประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเวลา 19:45 นาทีการแสดงประกอบการเก็บฝ้ายและการทอผ้าจุลกฐินเวลา 20:30 นาทีร่วมกันจุดโคมล้านนาถวายเป็นพุทธบูชาวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกาศรัทธาสาธุชนรับประทานอาหารเช้าเวลา 8 นาฬิกาเริ่มเดินขบวนแห่ผ้าจุลกฐินเข้าวัดเวลา 9:39 นาทีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชผ้าจุลกฐินณวิหารล้านนาพิธีสืบชะตาหลวงแบบล้านนาเวลา 11 นาฬิกาถวายพระทหารเพลณหอฉันแสนพันล้านศรัทธาสาธุชนรับประทานอาหารกลางวันเวลา 13 นาฬิกาพิธีถวายผ้าจุลกฐินสามัคคีกล่าวคำถวายผ้าจุลกฐินร่วมกันถวายอัฐบริขารและบริวารกฐินคณะสงฆ์อัปโลกและครองผ้าจุลกฐินคณะสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินไร่ละ 600,000 บาทร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินงานละ 150,000 บาทร่วมทำบุญกองบุญละ
1,999 บาท หรือตามกำลังศรัทธาร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดบ้านแพะเลขที่บัญชี 8760512954 ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญและร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานโทร 0829791635 พระมหาธิวากรคัตติยสิริเจ้าอาวาสวัดบ้านแพะวัดบ้านแพะจึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบุญในวันและเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงโดลบันดาลให้ทุกท่านที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดขอได้สำเร็จสมดังหวังทุกประการทุกท่านเทินขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ามาณโอกาสนี้เจริญพรร่วมมหากุศลบุญใหญ่บุญกฐินสามัคคีประจำปี 2568 ขอเชิญญาติโยมศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนบูรณะพระวิหารลายคำณวัดท่าใหม่อิตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 เวลา 9:39 นาทีขอเจริญพรเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนบูรณะพระวิหารทรงล้านนาของวัดท่าใหม่อิร่วมเป็นเจ้าภาพมุงหลังคาพระวิหารหรือสามารถร่วมทำบุญได้ตามจิตศรัทธาร่วมทำบุญผ่านทางออนไลน์ได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเลขที่บัญชี 220-111-6158 ชื่อบัญชีวัดท่าใหม่อิติดต่อได้ที่พระครูศรีวุฒิคุณเจ้าอาวาสวัดท่าใหม่อิโทร 094-419-4694 ขอให้อานิสงส์แห่งการทำบุญบูรณะซ่อมแซมหลังคาพระวิหารทรงล้านนาวัดท่าใหม่อิจงทำให้ทุกท่านทุกคนนั้นมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านทุกคนด้วยเทินในการจัดรายการธรรมะวันนี้มีคณะศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพเปิดได้นำโรงทานมาหลายอย่างเนื่องศรัทธาข้าวสารอาหารแห้งและก็ปัจจัยมาแจกให้ลูกๆหลานๆตัวประกอบกับวันนี้ก็ยังได้หันตะกี้เปิ้นก็ได้นำน้ำอ้อยสดเนาะน้ำอ้อยสดน้ำอ้อยคั้นน้ำอ้อยบริสุทธิ์จากเป็นน้ำอ้อยของนนทบุรีบางบัวทองนำมาเป็นโรงทานตัวเนาะเอามากันนักกันหลายเนื้อศรัทธาต่างรถปิกอัพมาเป็นกันกินแต้ตานแต้เนาะคือที่นี่และวัดพุทธศรีคีรีตอนนี้ศรัทธาญาติโยมท่านเจ้าไผ่ที่มาที่นี่แล้วตะกี้ไก่ตังปุ้นรถมาจอดตังเพยังบัดได้ไปหันพระธาตุเจดีย์กำเตือต้องไปดูต้องไปพอเนอะไปถ่ายรูปไว้เหี้ยเนาะตอนที่บดสบาย
กะเดียวถ้าฝนลงมาก็ดีถ้าแดดฮ้อนลำไปถ่ายรูปบอกค่อยงามช่วงนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งว่าวันที่19 2021โดยเฉพาะ2021นี้จะมีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือหลายพื้นที่หลายอำเภอหลายจังหวัดฮือพี่น้องหมู่เฮาละมัดระวังเรื่องลมฟ้าอากาศในช่วงนี้พายุในช่วงนี้จะมีพายุเข้ามาแล้วก็มีอากาศที่เย็นลงนะอากาศนี้จะเย็นลงหลายองศาจะเริ่มต้นฤดูหนาวในบักกี่วันข้างหน้านี้แล้วสถาวันที่20คือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐิน
สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินกฐินทาน งานบุญจุลกฐินสามัคคีประจำปี 2568 ขอเชิญท่านฐานะบดีเศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดีศรัทธาสาธุชนทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ ปั่นฝ้ายทอบุญจุลกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินที่ธรณีสงฆ์ณวัดบ้านแพะตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 11 และ 12 ตุลาคม 2568 ดังมีกำหนดการดังนี้วันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกาเริ่มเปิดกี่ทอผ้าร่วมกันทอผ้าตัดแยกขันเย็บย้อมตลอดทั้งคืนเวลา 17:30 นาทีศรัทธาสาธุชนรับประทานอาหารเย็นแบบขันโตกเวลา 19 นาฬิกาพิธีบวงสรวงบอกกล่าวเทวดาพิธีเทวาพิเศษท้าวมหาพรหมและวัตถุมงคลต่างๆร่วมกันจุดดวงประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเวลา 19:45 นาทีการแสดงประกอบการเก็บฝ้ายและการทอผ้าจุลกฐินเวลา 20:30 นาทีร่วมกันจุดโคมล้านนาถวายเป็นพุทธบูชาวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกาศรัทธาสาธุชนรับประทานอาหารเช้าเวลา 8 นาฬิกาเริ่มเดินได้ยินเสียงนี้ก็จะ
จิตใจเบิกบานจุ่มอึกมึกเนาะสถาพุทธังสรณังกัจฉามิทุกท่านทุกคนที่ขึ้นมาที่นี่วันนี้เนอะโอ้ศรัทธาญาติโยมแม่ชีตะกี้มาขึ้นมาตะกี้บอกบ้านห้วยละกะอีแม่ กับอย่างฮู้เปิ้นบอกในทวน3 รอบกันลืมไปละจบข่าวแม่ชีนำมาถวายแล้วเนอะสาธุอนุโมทนาบุญกับศรัทธาท่านเจ้าที่ฝากโยมแม่ชีมาถวายเป็นกาพาหนะกาเดินทางนะได้เปรียบเปิ่นในกรรมไม่ความจริงครูบาอาจารย์ก็เดินทางมามีไผ่หอมก็มีนะพ่อเปิ่นได้อู้ฮือฟังได้เปิ่น ตัวเดินทางมาไกลเสียงคุกคักน้องเจมบลังอันอย่างก็ทานไม้กะเสียงมันอึกอักกำแม่นกำใจก็ว่าต่ำแถวนั้นตอนนี้ก็รอเวลาการแห่งสกรรมไผ่มีอะไรอย่างจะแสดงก็แสดงพ่องเนอะลูกหลานบ้านเฮามีฟ้อนอย่างสักอย่างกะฟ้อนเจิงก็ได้ตบบับภาพก็ได้เป็นร้องบรรทุ่งหัวช้างตะกี้กับแล้วก็กะว่ำกับกำเตื้อมีการแสดงสักหน่อยก็จะม่วนคนเฒ่าคนแก่ฟังท่านมหาสมชาติบางเตื้อก็ไก่ไปเป็นกำใครรับไปเป็นรอบเนอะว่าไก่เตื้อกะท่านปินานชิแห่มคนนะม่วนเก่งปินานชิไปทางใดเห็นล่ะไปเลี้ยงลูกทางใดบ่ฮู้เนอะปีนานชินี่เป็นคนปาท่านอาจารย์วรรณชัยมาพอทำปฏิบัติธรรมตั้งแต่สมัยเปิ้นเป็นเนนบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ซึกขาลาเพศไปแต่ว่ายังบัลละทางศาสนาเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีมีกินมีตานมีการมีงานของครูบาอาจารย์ทุกครั้งท่านจะต้องขึ้นมาศรัทธาอันเนี้ยน่าแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีเป็นคุณธรรมที่ชาวพุทธของเฮาตั้งหลายเป็นหลักเนาะคนที่จะเป็นคนดีได้หนึ่งนั้นต้องมีความกตัญญูกตเวทีอย่างอื่นดีหมดนะชอบหุมกินหอมตาลแต่เป็นคนที่บ่มีความกตัญญูกตเวทีก็จบข่าวเลยนะบุญอย่างอื่นบ่มีความหมายแล้วถ้าเป็นคนกตัญญูทำอะยังขิก่อปันมาหาก่อปันได้ถืออย่างตื้ออย่างก็ขึ้นมดนะเป็นว่าความกตัญญูนี่จึงเป็นหนึ่งนะในเรื่องคุณธรรมทั้งหลายมีความกตัญญูกตเวทีความเมตตามีเมตตามีพรหมวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่อันนี้คือสิ่งที่ชาวพุทธของเราทั้งหลายถ้าบ่มีสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นชาวพุทธยังบัดแต้เตื้อเนาะในวันนี้เฮาท่านทั้งหลายได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อครูบาอาจารย์สมณศรัทธาท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทสมปานเจ้าอาวาสวัดพุทธศรีคีรีครูบาอาจารย์นักบุญแห่งขุนเขานักบุญแห่งขุนเขาอย่างใดศรัทธามีลูกศิษย์ลูกหาเป็นชนเผ่าอยู่บนเขาบนดอยบ่ว่าใกล้ว่าไกลมีปัญหาอย่างแม้กระทั่งคนที่เจ็บเป็นเย็นอุ่นลูกศิษย์ลูกหามีคนมาแจ้งมาบอกว่าคนนั้นคนนี้บ่สบายอาจารย์เพิ่นยังไปเยี่ยมไปพอไปกอยไปดูแลมีกินมีตานมีการมีงานของลูกศิษย์ลูกหาตามวัดบนเขาบนดอยท่านอาจารย์ก็ไปอุปถัมภ์ค้ำจูดูแลไปบำรุงอยู่ตลอดเฮาบ่แปลกใจนะอาตมานี่บ่แปลกใจเลยว่าทำไมมีการมีงานมีกินมีตานที่วัดพุทธศรีคีรีแห่งนี้ทำไมมีคนเยอะแยะเต็มไปหมดศรัทธาสิ่งเหล่านี้เกิดโดยบุญเกิดโดยกุศลที่ท่านอาจารย์ได้สั่งสมปานบารมีสมปานมาทั้งนั้นบ่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญคนเฮาจะมีคนศรัทธาเลื่อมใสบุคคลผู้นั้นต้องเป็นคนที่มีคุณงามความดีมีศีลธรรมกรรมฐานมีศีลบริสุทธิ์มีธรรมเป็นหลักมีกรรมฐานเป็นที่ระลึกอยู่ตลอดจึงสร้างให้เปิ้นเป็นที่รักที่พึงพอใจของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเทวดานี่ก็ประกาศชื่อเสียง
คุณงามความดีของท่านอาจารย์ไปทั่วสถานท่านอาจารย์จัดได้การตั้งคลื่นสีขาวเปิดสายบันไดแล้วก็เอาศรัทธาโทรมาแม่โทรตึงบัดติดโทรจนมือแป๊บท่านอาจารย์จะได้สายมีคนนักตำเหลือจะยะอย่างใดคนเปิ่นมีบุญเปิ่นอูม่วนเปิ่นอูแล้วมีเหตุมีผลเปิ่นมีธรรมะเปิ่นมีประสบการณ์ในการปฏิบัติจริงโดยเฉพาะการทำงานท่านอาจารย์นี้บักเกยใจไผ่ใจสอยไผ่โดยที่ท่านอาจารย์บาลงมือทำที่ศรัทธาญาติโยมหารศาลาปฏิบัติธรรมก็ดีหันพระธาตุเจดีย์หันธาตุเจดีย์นี้ก็ดีสิ่งเหล่านี้ท่านอาจารย์ออกหัวคิดเขียนแบบเองลงมือเองแม้กระทั่งจังเจดีย์ที่ศรัทธาหันนี้ถ้าหันภาพในสมัยก่อนจะหันท่านอาจารย์เข้าไปดัดเล็กโดยตัวเองก็ถามว่าท่านอาจารย์จะได้ลงมือไปย่าเองเปิ้นว่าศาลาที่จ้างเขามาเขาเข้าใจว่าก็เอาเล็กดัดเล็กคือมันกอดกันเนี่ยอย่างใดตอนลงไปเนี่ยคือเขาพอว่าอันเปิ้นบัดธรรมดาจริงๆศรัทธาอยู่กับหลวงพ่อใหญ่ครูบาวงวัดพระบาทห้วยต้มเนาะเปิ้นได้รับใจครูบาอาจารย์เปิ้นมาจดจำเรื่องราวต่างๆศาสตร์ศิลป์ต่างๆการดูฮวงจุ้ยดูสถานที่สร้างวัดแปลงว่าการออกแบบอาคารสถานที่แปลงเครื่องกินควาตานต่างๆบ่มีไผเกินท่านอาจารย์เนอะศรัทธาควาตานอันใหญ่ใหญ่ที่ได้ทำไว้มีมากมายมหาศาลวันนี้บุญนั้นได้บังเกิดคือเฮาท่านเจ้าตั้งหลายหันป่อเลี้ยงเอียงคำยมพ่อยมแม่จากตังกรุงเทพกรุงไทยเดินทางไกลมาบางคนเดินทางรถมาบ่ได้นั่งไกลบ่ได้นั่งเครื่องบินกันมามีค่าใช้จ่ายที่สูงพอสมควรแต่ว่าได้ตั้งใจแล้วปีหนึ่งขอได้มาทำบุญกับตนบุญนักสู้แห่งคนเขาลูกนี้นะท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านจึงได้เสียสละกำลังทรัพย์เสียโทษเฮามาเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝักสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็ครูบาอาจารย์ของเฮาก็คือท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่เปิ้นมาประวารณาและเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินครั้งนี้ซึ่งมาจากกรุงเทพมหานครแล้วก็มาจากปทุมธานีนนทบุรีได้เดินทางมาถึงตลอดถึงจังหวัดสมุทรปราการเราก็มีได้เดินทางมาถึงกันที่นี่เป็นที่เรียบร้อยเฮาก็รอเพียงส่วนของเวลาอันเป็นเลิกงามยามดีที่ท่านอาจารย์ได้กำหนดไว้เพราะว่าวันนี้จะมีพระผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่จะได้เดินทางขึ้นมาแห่มหลายรูปหลายองค์หนึ่งในนั้นก็มีท่านอาจารย์ผอ.คลื่นสีขาวของเฮาท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมซึ่งจะมาเป็นเจ้าพิธีเป็นพิธีกรในงานบำเพ็ญในงานทอดกฐินในวันนี้ตัวนะตอนนี้ทราบว่าท่านอาจารย์ขึ้นดอยมาแล้วนะกำเดียวก็คงจะถึงละศรัทธาญาติโยมล้ออดใจสักจำล่ำกำเดียวเนาะถ้าตั้งลุ่มส่งสัญญาณมาพร้อมแล้วกานะตั้งขบวนตั้งบนนี้ก็จะได้เริ่มตั้งขบวนพร้อมที่จะแห่กฐินเข้ามาสู่ยังสถานลานธรรมสถานลานบุญ
เนื้อนาบุญพื้นที่บุญแห่งนี้แล้วก็เตรียมการในการทอดถวายต่อไปวันนี้กาแฟเนอะกาแฟเจ้านี้เป็นกาแฟสดที่อร่อยเนอะศรัทธาถ้าใครหื้อมันหวานใส่น้ำตาลสักหน่อยใส่น้ำเพิงสักนิดถ้าใครได้ขมก็เอาสดมาเลยรับรองขมดังใจสบายอุลาเนอะกินแล้วสว่างตาสว่างใจใครมาได้กินใครรับใครนอนถ้าบาอมฮอนดอยคือเมี่ยงนี้ก็ไปหากาแฟได้เนาะครูบาอาจารย์ทยอยกันเดินทางกันมาตั้งแต่เจ้าและบางพ่องก็มาจากในพื้นที่บางพ่องเป็นลูกศิษย์ลูกหาต่างอำเภอจากแม่ลาอำเภอแม่ลาอำเภอแม่แจ่มเนาะก็มาแม่แจ่มพี่น้องแม่แจ่มก็มากันหลายคนตะกี้พบปะกันพี่น้องตังเมืองลี้พี่น้องบันโฮงป่าซางนะดอยหล่อจอมตองตังอำเภอเมืองสารพีหางดงนะดอยสะเก็ดแม่ริมแม่แตงก็ยังมาวันนี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชนเผ่าพี่น้องบนดอยซึ่งเป็นที่รักของครูบาอาจารย์ก็ได้เดินทางมากันนักหนาแล้วโฮงตาลต่างๆวันนี้ได้เอากระลำนะมา2-3 ลำรถใส่ถุงหื้อเลยนะตอนนี้มดเสี่ยงแล้วศรัทธาญาติโยมสำหรับลงทานที่เป็นอาหารก็ดีเป็นอาหารสดที่จะมอบให้ศรัทธาพี่น้องเอาไปเรียบร้อยกันไปแล้วเนาะเอาละเนาะศรัทธาญาติโยมช่วงนี้เวลานี้สำหรับอานิสงส์ของกฐินนั้นหลายคนหลายท่านก็คงจะรู้แล้วสำหรับคฤหัสถ์ญาติโยมถือว่าคนที่จะร่ำรวยได้นี้นะนอกจากเป็นผู้ที่รักษาศีลอยู่เป็นประจำแล้วนะต้องหาโอกาสทำบุญสร้างกองบุญกองกุศลที่เรียกว่ากฐินนะใครก็ตามได้สร้างบุญในการเป็นเจ้าภาพกฐิน เป็นเจ้าภาพกฐินนะเจ้าภาพทำบุญทอดกฐินนะมีอานิสงส์มากมายผลบุญของการทอดกฐินมีทั้งผลบุญที่ส่งผลในชาตินี้และบุญที่ส่งผลในชาติหน้าส่งผลในชาตินี้ศรัทธาญาติโยมเพิ่นบอกว่าคนที่ทำบุญถวายกฐินทำบุญกฐินนั้นจะเป็นผู้ที่มั่งมีในชาตินี้เป็นผู้เจริญโดยโภคทรัพย์โภคทรัพย์ก็คือทรัพย์สินเงินทองตั้งหลายเลือกสวนไร่นาเรียกว่าเป็นโภคทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองเหล่านี้เจริญแล้วก็มีหน้าที่การงานทำหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอย่างเพื่อนของคุณโยมเล็กนี่หลายๆคนเป็นตำรวจเป็นทหารศรัทธาญาติโยมทำบุญทำทานด้วยกันมาโดยตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาตำแหน่งหน้าที่การงานก็ขึ้นกันมับเมบนะบางพ่องนี่เป็นพลเอกพลเอกตั้งพันเอกพันโทพลเอกก็มีพันเอกก็มีนี่ก็แสดงว่าบุญกุศลนี้เกิดขึ้นจริงเนาะมีอานิสงส์จริงเจริญในหน้าที่การงานจริงแล้วก็บุญกิริยาวัตถุอื่นๆรวมถึงการสงเคราะห์การที่มีอานิสงส์นี้สงเคราะห์พระภิกษุสงฆ์ที่เปิ้นอยู่จำพรรษานั้นเขาได้สงเคราะห์อนุเคราะห์เปิ้นคือเปิ้นได้ทำหน้าที่ในการพัฒนาวัดวาอารามสถานปฏิบัติธรรมของเปิ้นคือได้เจริญรุ่งเรืองอันเป็นลัมมนิยสถานเป็นเนื้อนาบุญฮือศรัทธาที่เปิ้นไฟในการบุญการกุศลการปฏิบัติธรรมขึ้นมาใจสถานที่ในพื้นที่ที่ครูบาอาจารย์เปิ้นจำพรรษาอันนี้ส่งในชาตินี้และในอนาคตเปิ้นบอกว่ามีความมั่งคั่งหน้าที่การงานทำเพื่อเป็นผู้มีความมั่งคั่งมั่นคงในโภคทรัพย์สมบัติประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทำเพื่อเป็นคนมีรูปงามมีผิวพรรณงามเป็นที่รักที่ยอมรับของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายใฝ่หันก็คนนี้
ทำไมมีรัศมีผ่องใสมีผิวพรรณวรรณะที่งดงามศรัทธาย้อนหลังไปดูเตอะคนหมู่นี้ส่วนใหญ่มักหุมในการทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่าถวายสังฆทานอุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจึงทำให้เปิ้นมีผิวพรรณวรรณะที่งดงามเป็นที่รักของคนทั่วไปมีเกียรติคุณเกียรติยศนายยกย่องนับถือแน่แล้วก็มักจะเป็นคนที่มีจิตใจผ่องใสนะทำให้มีจิตใจบริสุทธิ์ผ่องใสเวลาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิกรรมฐานนี้ก็สามารถทำได้ง่ายเข้าถึงธรรมได้ง่ายไปบปอานิสงส์ของกฐินนี้ส่งผมในผลไปยังภพเบื้องหน้าโดยได้ชื่อว่าเป็นผู้ใจสมบัติให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่และหากผู้นั้นได้ละโลกนี้ไปแล้วย่อมไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ต่อไปนี่ศรัทธานี้เป็นอานิสงส์ส่วนการสงเคราะห์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าอานิสงส์ในส่วนของการสงเคราะห์ก็คือเป็นการสงเคราะห์พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาครบวันไตรมาสได้รับอานิสงส์ได้รับอานิสงส์ตามพุทธบัญญัติพุทธบัญญัติเป็นการเทิดทูนพุทธบัญญัติเรื่องกฐินของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้คงอยู่สืบไปนับเป็นการบูชาพระพุทธศาสนาโดยการปฏิบัติบูชาอย่างแท้จริงอย่างหนึ่งอานิสงส์ในด้านสังคมศรัทธาอีป่อยอีแม่ตั้งหลายการสืบสานเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวพุทธของชนในพื้นถิ่นของเฮาได้สืบต่อประเพณีการทอดกฐินให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานที่ชั่วอายุของพุทธศาสนาที่จะเป็นไปในเบื้องหน้าสร้างเสริมให้มีความสมัครสมานสามัคคีเป็นการร่วมมือร่วมใจของคนจำนวนมากเพื่อสร้างความดีความงามจึงเป็นการส่งเสริมพลังสามัคคีให้มีขึ้นในหมู่ในคณะอีป่อยอีแม่ทั้งหลายลองมากึดพอกฐินครั้งนี้ไม่ใช่แค่ว่าท่านอาจารย์ใหญ่ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทจะสามารถทำด้วยตัวของท่านอาจารย์เองได้ย้อนนึกไปโหพี่น้องจังบ้านลุ่มก็ปิกมาตะกี้หันอยู่ดอยรอพุ่นโยมน้องพรรัตนังท่านอาจารย์ขึ้นมาแล้วห้อมเนี่ยปักนี่พี่น้องหอมได้จดชื่อเสียงเลี้ยงน้ำนี่แล้วก็หอมปักตนเจ้าอาจารย์จะเอิญออกข่าวไปต่างประเทศพุ่นโดยนี่ตอนนี้ออกข่าวไปต่างครึ่งสีข่าวพุ่นโดยเนอะจดเธออาจารย์จิมยงน้องพรรัตนังชื่ออย่างก็สมพรรัตนังกับไผ่แหมไปโอ้จดด้วยกันหลายๆเนอะโยมสมพรรัตนังนะนึกถึงบุญศรีรัตนังมาพอลูกพอหลานเปิ้นเนอะนี่คุณโยมสมพรรัตนังญาติของศิลปินล้านนาของเฮาคุณโยมบุญศรีรัตนังเนอะโยมแม่เดินทางมาแล้วเนาะวันนี้ทำได้นอนละเดี๋ยวจะไปตุ้ลุงแดงอยู่มาตัวโยมเบิ่มรับนะเจ้าเอาใส่ซองไปหาท่านอาจารย์ก็ได้เพื่ออาจารย์ปั่นปอนเอาซองไปตัวอย่างไปเอาไปนักกับปั่นอาจารย์จริงศรัทธาญาติโยมเนอะปั่นอาจารย์ เดี๋ยวของมาขอนี่มันมีนะสาธุเนาะโยมน้องพรรัตนาเข้าไปหาท่านอาจารย์ตั้งในได้เนอะอันนี้เพิ่นไปที่วัดพระธาตุดอยน้อยมาแล้วก็ขึ้นดอยมาถึงเดี๋ยวอาจารย์ก็ถึงแล้วศรัทธาตั้งขบวนเนอะเจ้าหน้าที่ตั้งขบวนต่างๆเช็คเวลาพอเวลาเนาะถ้ากระเดียวห่อพร้อมแล้วตั้งในเพิ่นก็พร้อมกันแต่เจ้าแล้วนะกินข้าวน้ำจำข้าวตอนจะกินข้าวได้แฮมข้าวก้าวหมูทั้งหลังเนี่ยกินแต่นะโอ้กินแต่กินแล้วไปขาบมาเดี๋ยวนี้ขาบเนี่ยอีแม่เส้นก๋วยเตี๋ยวออกหูดังเลยนะอาจารย์ตักกำเดียวมันได้
เขาเล่าให้ฟังว่าอันลูกเบาไปกรุงอันป่อไปกรุงเทพไปรับปริญญากับลูกเบาอีป่อกินบะจ้างอาหารคนกรุงเทพอีป่อพ่อผมนี่กะผมเนี่ยยังได้ผมป่อเนี่ยยังนั่นบาน้อยผังกินก๋วยเตี๋ยวสลดออกหูดัง ป่อมันว่าเอาถ้าอย่างอีแต่ป่อมกินนะว่าป่อเนี่ยมันจัง เอาก๋วยเตี๋ยวออกหูดังป่อเนี่ยมันจังแล้วเขาก็เนี่ยมันจังเนาะแม่เนาะป่อมันนึกว่าเขยเนี่ยอย่างมันมดอย่างเพื่อนวัดเอาเข้าปากมันใดเนี่ยอ้าวใกล้จะพร้อมกันแล้วเนอะคุณโยมเล็กมีอย่างประชาสัมพันธ์บอกเนอะศรัทธาญาติโยมตอนนี้รอพิธีแห่มกำเดียวจำลำกำเดียวเวลาต่อหูแล้วนี่โอ้12:31แล้วเตรียมได้แล้วเนอะหมู่กองพี่น้องเฮากองขบวนแห่ต่างๆเนอะเตรียมตัวให้พร้อมแล้วถ้าประโคมใดก่อนเล่นกันไปเลยตีกองประโคมรอไปสักกำนะกระเดียวถ้ามีคำสั่งจากท่านอาจารย์ตั้งใดพร้อมแห่ได้นะก็จะเริ่มแห่กันโอ้มาแล้วพี่น้องตั้งลุ่มตะกี้ไปไหนโดยน้อยกะฮะดอกไอ้โอ้บจวนกันไปรุ่นน่ะสาธุไปโอ้สาธุจ้าปักต้นนี่ปักต้นได้เลยเอาใส่ฮะอาจารย์เอาต้นมาล่ะดีกะเอาไปเลยไปสักเช้าก็ได้ไหมเหลือไปเลย เป็นน้องจากตั้งร่มนะเอาพอแล้วนึกว่าเป็นเผาได้พอเต็มเผาอันพ่อมหาบเลี้ยงมันเลี้ยงค่อยโจอย่ะเผาได้หรอหันหันไปเลี้ยงตึงไรเอิญใส่เจศรัทธาตอนนี้เนอะขอบคุณครับนักศีลนักบุญทุกท่านเนาะพ่องก็มาถึงตั้งแต่เจ้า5 โมง 6 โมงนะอยู่ด้วยกันมาถึงเวลานี้นะบ่ได้เบื่อบ่ได้ใกล้หิวก็กินเนาะกับข้าวกับป่าเนื้อโรงทานก๋วยเตี๋ยวนี่มีตลอดงานนะแม่บางพ่องมันกินนักบ่ได้กินกำน้อยนะศรัทธาญาติโยมกินข้าวได้น้อยมันหิวก็ไปเติมเอาเนาะเอาละเนาะตอนนี้ทางคณะทำงานคณะกรรมการเรื่องกองเรื่องที่จะแห่เนอะช่วยกันช่วยกันดูแลเนาะกระเดียวสัพพทนก็ดีเครื่องอัฐบริขารต่างๆบริวารกฐินที่จะฮือยมป่อยมแม่คณะเจ้าภาพเปิ้นถือเฮาได้เตรียมไปฮือเปิ้นเนาะวันนี้คณะสายบุญเจ้าภาพกฐินเปิ้นมากันนักเหมือนกันเนอะศรัทธาพี่น้องต่างกรุงเทพมหานครพี่น้องต่างนนทบุรีบางบัวทองพี่น้องต่างสมุทรปราการได้มาด้วยกันเป็นคณะศรัทธาเจริญพรเนอะโยมแม่เนอะอันนี้อยู่นนทบุรีหรือกรุงเทพฮะเป็นสาวบ้านเฮากะคนมงกฎพี่น้องเชียงใหม่เนาะเป็นจ้างฟ้อนด้วยกันนี่เดี๋ยวฟ้อนนำนากฐินเนอะพ่อหุ่นถึงจ้างฟ้อนไว้นะเอวบางล่างน้อยอีหล่ะนะเป็นจ้างฟ้อนสาวเชียงใหม่ถ้าจะว่านั่นสีงามกว่าลำพูนลำพูนอย่าเดียดให้มันเนาะฮะ งามกว่าลำปางดีกว่ากันเนาะลำปางไม่ไฟมากอะหันเมืองเงามานี่คนแต่ลำปางเหรอลำปางก็รอแหละเปิ่นละตานเมื่อละทุเจ้าก็ลำปาง ทำเกิดหัวล้านก็จัดงามนะแม่เขาติดต่อไปแสดงหนังท่านแล้วขอมาเช็คหน้าผากได้อีหรอ มันแต่งบักขึ้นอีวะมันเปลี่ยงแป้งเขาเนี่ยครับว่าแล้วไปเขาก็ไม่เคยเป็นเหมือนกันนะเนาะนึกว่าเขาเป็นพระเอกเขาจะไม่เป็นตัวโกงวะน่ะมันไม่เหี้ยมเนาะศรัทธาญาติโยมนะคุณแม่เด้ออนุโมทนาบุญกับท่านประธานกฐินครั้งนี้มีคณะของโยมแม่โยมป้อพงจิตโยมแม่วงกฎจันทรมังกรและครอบครัววลางคณาคุณาศิละและครอบครัวคุณเมธาคุณวาสินีเยาวพันกุลและครอบครัวคุณณพศรคุณสิทธิชัยพลวิทย์คุณสุภชัยคุณสิริรัตน์
ติระรัตนกุลและครอบครัวคุณอุดมทรัพย์คุณสุภัตราลุ่งนิรันดร์พรและครอบครัวคุณประเวศคุณอรุณรัตน์ครูสิริศิลป์และครอบครัวและก็คณะเพื่อนพ้องน้องพี่ในสถาบันการศึกษาที่สร้างคนให้มีคุณภาพโรงเรียนบางบัวทองเนาะน้องเจเจมันรู้จะหอนแล้วเอาลงเห็นหน่อยสถาพี่น้องหมู่เฮาที่เป็นคณะทำงานคณะกรรมการพอนับเวลาย้อนหลังไปเนอะนับเวลาย้อนหลังถอยหลังไปตอนนี้12:36 นาทีเนาะก็ใกล้จะได้เวลาที่เราจะได้เคลื่อนขบวนองค์กฐินเข้ามาสู่ศาลาบำเพ็ญบุญของเฮาแล้วศาลาการประเรียนของเฮาแล้วนะศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายกฐินทานนั้นเป็นว่าเป็นการละทานนะการละทานนี้ก็หมายความว่าจะต้องถวายในการในเวลานั้นๆเนาะตามพระวินัยกำหนดการละทานไว้ว่าจะทานกฐินทอดกฐินได้ตั้งแต่แรม1 ค่ำเดือน11ถึงขึ้น15 ค่ำเดือน12ถ้าบ้านเฮาก็จากเดือนเกียงแฮมค่ำเดือนเกียงไปถึง15 ค่ำเดือนยี่อันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ทำบุญกฐินทานเป็นการละทานศรัทธายกเว้นนอกจากเวลานี้บัจจัยกฐินแล้วเป็นผ้าป่าฉะนั้นผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสใครจะทอดกฐินก็ฮือทอดในระหว่างระยะเวลานี้จะทอดก่อนหรือทอดหลังกำหนดนี้บัจจัดว่าเป็นการทอดกฐินอันนี้ก็เป็นเรื่องของกฐินศรัทธาญาติโยมนอกจากนี้การทอดกฐินยังเป็นทานที่พิเศษคือทั้งพระภิกษุและญาติโยมผู้ทอดกฐินได้อานิสงส์ด้วยกันการทอดกฐินจึงเป็นบุญใหญ่ที่ผู้หรือว่าคฤหัสถ์และผู้รับคือภิกษุจะต้องได้บุญถึง2 ฝ่ายเนอะศรัทธาญาติโยมบัจจัยว่าได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบุญจากการทอดกฐินเป็นบุญพิเศษที่ทำได้ยากกว่าบุญอื่นโดยสาเหตุหลายประการดังที่เปิ้นได้บอกไว้ก็มีจำกัดโดยเวลาคือต้องถวายภายใน1 เดือนถ้าบ่อันก็บัจจัยกฐินและก็จำกัดชนิดทานคือต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้นโล1 2 3 4 5ขออนุญาตขอเจริญพรเจ้าภาพมาทอดกฐินปีนี้ได้ไปที่มีผ้าพระกฐินและองค์พระกฐินตั้งอยู่ในพระธาตุเจดีย์และได้เวลาที่จะได้แห่องค์พระกฐินแล้วฉะนั้นเจริญพรเรียนเชิญคณะศรัทธาผู้ใจบุญคณะกฐินที่ได้ขึ้นมาทอดในวันนี้ไปรวมกันที่หน้าพระธาตุเจดีย์จะมีการแห่องค์พระกฐินจากที่หน้าพระธาตุเจดีย์มาสู่พิธีมณฑลในศาลาบำเพ็ญบุญที่นี่ฉะนั้นณโอกาสนี้ทุกคนที่ได้มาร่วมทอดกฐินจะได้เดินทางไปที่หน้าพระธาตุเจดีย์ได้ร่วมแห่องค์พระกฐินในโอกาสนี้ได้เวลาเดี๋ยวพอมาถึงที่นี่แล้วพระสงฆ์ท่านนั้นที่เดินมาถึงพร้อมที่มณฑลพิธีก็จะได้ประกอบพิธีถวายทอดพระกฐินด้วยการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเป็นเบื้องต้นเป็นลำดับไปในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญเลยคุณโยมไปที่หน้าพระธาตุเจดีย์เลยเรียนเชิญทุกคนได้เวลาแล้วโยมเล็กบอกไปจังฟ้อนลุกขึ้นเลยนะโยมพ่อโยมแม่คณะญาติธรรมญาติโยมประธานเจ้าภาพทุกคนทุกคณะพร้อมกับพี่น้องศรัทธาขึ้นสีขาวของเฮาเนอะไผเดินห่วมบุญกฐินวันนี้ขอให้ถูกรางวัลที่1คู่คนไผนั่งอยู่ก็ได้2 ตัวกระเปาะต้องเอานักรุ่น1 2 3ขอประกาศในธนรัตน์พิทักษ์ไพศาลได้เป็นเจ้าภาพผ้าไตร1 ชุด
ได้เจ้าผ้าไตร1 ชุดนะคือได้มารับผ้าไตรที่นี่จากบ้านละอุบอำเภอเมลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ประสงค์เป็นเจ้าภาพผ้าไตรเพราะฉะนั้นในธนารัตน์พิทักษ์ไพรโสนบ้านละอุบเมลาน้อยได้เป็นเจ้าภาพผ้าไตร1 ชุด1 ไตรวันที่นี่ก่อนเนอะเดี๋ยวจะเอาผ้าไตรท่านอาจารย์ประกาศสำหรับศรัทธาจากแม่ลาน้อยเนอะที่ได้เป็นเจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐินตัวเนาะไปฮับผ้าไตรที่ท่านอาจารย์แล้วก็อุ้มหอบไปร่วมขบวนเนอะศรัทธาพี่น้องอากาศก็บดเนอะบดกั้งกันอุ้ยหน่อแล้วนะเปิ่นว่าอันเอาขัดตังไปอย่างตัวป่ะหมู่เฮาไปฟ้อนด้วยกันหมู่นี้จะเอารางวัลที่1บ่เอาเลข2 ตัวจะไปแล้ว เป็นอย่างอีแม่ถ้า2 ตัวก็ขอให้ได้สัก20ไว้บ่กันเนาะเอาเนอะเอาศรัทธาพี่น้องต้นสตังนี้เอาไปก่อนถ้าเอาไปก็ต้องให้กรรมการอุ้มไปเนอะกรรมการถ้ากรรมการไปก็เอาไว้นี่ก็เดี๋ยวจะเอาเข้าไปในเลยเนาะต้องให้กรรมการเปิ้นเอาศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาเนอะเดินเจ้าก่อนแล้วเจ้าไปถึงเจ้าก็เอาช่วยกันแห่มาแล้วก็เข้าประกอบพิธีกันเลยโอ้ดีแต่กี้บดเจอมาเดี๋ยวแดดออกพอดี ตะกี้ก็บดนะอีแม่พอเปิดใจแห่ปุ๊บแดดพอดีเลยเนาะกว่าแสงเวลาถ่ายรูปบางงามเนาะเอาตะกี้บดจัดดีพอนักศีลนักบุญเปิ่นออกมาอันนี้เปิ่นเรียกว่าเป็นการพิสูจน์ความอดทนของเจ้าภาพกฐินในวันนี้จะอดทนหมอกใดอีหรอกบ่ต้องกลัวเนอะแดดถึงจะห้อนปันใดบุญที่เฮาได้ก็สุขใจนักกว่าแดดที่แผดเผาร่างกายเฮาเนาะศรัทธาได้ตะกี้ก็อย่างมาบดบะเดียวพอเพื่อนออกเดินกันว่าสี่ลู่จะฮ้อนแล้วน่ะเกิ่งตังบนคือกรรมรถเทวดาเทวดาถ้ามีจองกันไว้กรรมเนอะโอ้กันเป็นใหญ่แล้วนี่แม่เลี้ยงใหญ่ได้ เปิงกับคนกรรมศรัทธาญาติโยมช่วยกันกรรมนะคนละตนไปถ้าคณะกรรมการพี่น้องเจ้าบ้านเปิ้นอยู่กับกรรมต้นหมู่นี้ไปจิมก็ได้เนอะกรรมการหมู่บ้านเฮากรรมการกันเงินอาตมาบอกผู้ไผเป็นไผแล้วกรรมมากรรมเนาะกรรมมากรรมกันไปเอาไปร่วมขบวนแห่ได้เนอะของไผของมันเอาไปร่วมขบวนแห่ได้อีป้อของอีป้ออันใดโยมเอากรรมได้เอาไปเลยลูกหลานบ้านเฮาเอาไปเนอะช่วยกันกรรมไปเพื่อเป็นมงคลช่วยกันกรรมไปเนอะนะพี่น้องหมู่บ้านเฮานะเอาไปช่วยกันแห่มาเปิ้นปักคือเฮาแล้วเนาะสมทบกันมาร่วมบุญกันมากันนี้แดดกำลังออกพอดีศรัทธาเดี๋ยวแห่แล้วแดดกับบดยกไปแม่กำไปเอาอันใดก็ได้ที่กำแป้นั่นนะไปกำไปบ้านนะคือกำไปแห่เจริญพรโยมแม่อากาศดีทดสอบความอดทนนะมีจ้องมีกรุ๊ปโยมแม่ภายมิจ้องพุทธสัพพทนเป็นจ้องใหญ่คือกับประธานกฐินนะเจริญพรโยมแม่เดินออกมาได้เลยไผ่มิจ้องเนอะเอาจ้องมาตัวหมอกคือตังเจ้าภาพตัวจิมล็อกไผ่ติ่มออกไปเนอะมีต้นสตังแหบ2-3 ต้นเนอะเอาคนบ้านเฮาช่วยกันกำจิมช่วยกันกำไปเนาะคนละต้นคนละต้นเนอะได้ครับเอาไปแห่เนอะห้ามเอาไปบ้าน เอาไปแห่ได้เลยแม่เอาไปยกไปยกไปแห่หลวดไปบ้านตัวเจ้าบิดตัวหาบ่เนาะนี่แหมเอาไปเอาคนบ้านเฮา
นะคนบ้านเฮาแปลว่าคณะศรัทธาเป็นน้องพุทธศรีคีรีเนอะใครจะช่วยกันแห่ก็เอาไปได้เลยขอบคุณอนุโมทนาบุญจะได้แม่นักแล้วไปกันฮะนักกะก็ของเฮานี่กะเอาไปแห่มานี่ฮะเอาไปไหนเอาไปแห่ได้แต่ห้ามเพื่อเอาไปบ้านโอ้มวยจะขึ้นมวยกูเอกจะขึ้นแล้วไปโซ่ซ่าอะไรได้นี่ฮะเครื่องบักกินตังเหียก้าเจเอาเนอะพอเนอะเป็นเอาไปพอช่วยดูแลเอาไปเท่าที่เอาไปได้แม่จะอุ้มกัน1 2 3 4อุ้มไปเลยเทส1 2 3 4 5 6 7 8 9ทดสอบลงกาวที่ไหนแผลก็ขอยกมือ10 นิ้วแต้มไตไวสายังสารูปทปิมปาแห่งองค์สลีสัพพันยูพระพุทธเจ้ากราบไหวสายังพระพุทธพระโบสถ์พระบาทประธาตุเจ้าเจดีย์ไม้สลีมหาโปติลูกขาไหวสารูปทาพิมปาแห่งองค์สลีสัพพันยูพระพุทธเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันตั้งแทะปนาไว้ยังกลางห่วงแก้วอารามวัดพุทธศรีคิรีอันเป็นเขตสันฐานดันตะวิเศษกราบไหวสาในเมตตาปรมีธรรมพระมหาเถรานุเถระครูบาอาจารย์เจ้าจุลูปจุโตนกราบไหวสาพระอาจารย์วรรณชัยชยนันโทเจ้าอาลามาธิปติอธิการสมปันเจ้าวัดพุทธศรีคิรีแห่งนี้กราบไหวสายังสวัสดิ์สวาเทวบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษายังมอดดอยขุนแปะตตินีจุโตนลูกขะเทวาเทวดารักษายังต้นไม้มักกะเทวารักษาหนทางอากาศเทวาอันรักษาลวงอากาศเรียนคณะเจ้าภาพกฐินเรียนแขกผู้มีเกียรติพ่อแม่ศรัทธาหน้าบุญทุกท่านก็วันนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสเป็นวันที่ดีเป็นวันที่งามเป็นวันที่เป็นมหามงคลซึ่งคณะเจ้าภาพหลายเจ้าภาพได้ตั้งจิตมาแต่ไกลได้ตั้งใจมาแต่บ้านมานักหนาปะปานมาร่วมกันทำบุญทอดกฐินในวันนี้นะครับก็ตอนนี้คณะเจ้าภาพองค์กฐินก็ได้เริ่มตั้งขบวนนะครับรอสักกัมนะครับเนอะจะเจ้าพอสีมืดมาประเดี๋ยวเทวดาเปิดฟ้าเปิดดินฮือเจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธาเปิดชีวิตเปิดหูลาจัดดาจะได้แห่กฐินอันเป็นกฐินสามัคคีนะครับในวันนี้นะครับก็คิดว่าแหมสักกัมนะครับพระอาจารย์บรรยงนะครับท่านพระคุณเจ้าท่านพระมหาเถรานุเถระ
ครูบาอาจารย์ก็จะได้เดินทางนะครับมาถึงบริเวณงานนะครับพี่น้องศรัทธาเนอะบัดนี้เราจะได้ตอนนี้หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายได้แห่องค์กฐินพี่น้องคนเฒ่าคนแก่ที่ลูกยากหนังยากอันที่ฟ้อนบัดได้ก็ยกมือเนอะอนุโมทนาบุญอันที่ลูกได้ฟ้อนได้ก็ฟ้อนเนอะพี่น้องเนอะตามจารีตหิดหอยแบบเป่าโบราณอาจารย์วันนี้เราได้มาทำบุญเราได้มากึดกินกึดตาลพี่น้องทั้งหลายได้มาสร้างยังบารมีได้มาสร้างบุญสร้างกุศลจากนั้นแล้วก็ขอพี่ขอน้องอนุโมทนาบุญตัวเจ้าภาพเนอะนะครับตอนนี้ขบวนกำลังเลื่อนนะครับเนอะกำลังเคลื่อนกำลังแห่นะครับเนอะหลังจากคณะเจ้าภาพได้เคลื่อนองค์กฐินมาถึงบริเวณศาลาบำเพ็ญบุญแล้วก็จะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมทางศาสนาจะได้ไหว้พระจะได้รับศีลสมทานศีลแล้วก็จะได้โอกาสสุมาขวตาลจะได้เจิญเทวบุตรเทวดาจะได้หื้อมาอนุโมทนาบุญเจ้าภาพนั้นก็จะได้ถวายกล่าวคำถวายผ้ากฐินนะครับเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนโอ้ไวสาธุโอ้ท่านเจ้าครูบาพระมหาเถระท่านอาจารย์บรรยงท่านพระครูหอกกบาลแล้วนะครับเนอะท่านพระครูวัดหม่อนห้วยแก้วก็มาแล้วนิมนต์เนอะเอาไว้สาจุลูกจุต้นจุองค์นะครับเนอะไว้สานะครับในเมตตาธรรมในปรมีธรรมนะครับพระเจ้าพระสงฆ์นะครับจุลูกจุต้นวัดจุองค์นะครับ กฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15นะครับกราบไหว้สานะครับพระเจ้าประสงค์จุลูกจุตนจุองค์นะครับเนอะคืนอาจสงนะครับตอนนี้คณะกฐินนะครับท่านเจ้าภาพได้เคลื่อนขบวนกฐินมาถึงบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากคณะเจ้าภาพนะครับได้เคลื่อนองค์กฐินได้เข้ามาสู่ศาลาบำเพ็ญบุญแล้วจัดตั้งเนอคณะกรรมการหมู่เฮาช่วยกันพอกันกอยเนอนะครับจัดวางนะครับคือเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับช่วยกันจัดช่วยกันแจงนะครับเนอะ
ช่วยกันพอกอยให้งดงามนะครับให้มันดีมันงามพอแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับโอ้วันนี้พี่น้องมานักหนาปะปานมาหลายตีหลายต่างมาตัวทุกสารทิศนะครับมาหลายจังหวัดนะครับโดยคณะเจ้าภาพนะครับก็มีหลายเจ้าภาพด้วยกันนะครับที่ได้มาพร้อมอกพร้อมใจได้สละนะครับตึงแห่งไก่แห่งใจได้สละทุนทรัพย์นะครับเพื่อว่าจะได้ทำนุบำรุงยังพระพุทธศาสนาของเฮานะครับผู้ใดมีความเจริญมีความการกู่หุ่งเฮืองนะครับต่อไปนะครับเนอะหลังจากพี่น้องนำต้นกฐินมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ขอเรียนเชิญด้วยนะครับดังที่รับรองนะครับเนอะดังที่รับรองของไผ่ของมันนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับวันนี้พี่น้องบ้านนักหนาปะปานมาห่วมกินห่วมตาลมีความสมานสามัคคีนะครับอย่างกรรมที่ว่าสามัคคีรักกันฉันพี่น้องเรื่องมัวหมองข้องใจไม่ถือสาให้อภัยยกโทษไม่โกรธาต่างเมตตารักกันไม่ฟั่นเฟือนวันนี้พี่น้องมาร่วมกฐินสามัคคีมาร่วมบุญนะครับบุญเติมเสริมส่งให้ได้ดีบุญยิ่งมากยิ่งมีเพลิดเพลิงบุญทำยิ่งทวีความสุขแท้แลนะครับบุญเป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐบุญเป็นเครื่องเชิดชูเชิดบรรเจิดสีบุญเป็นเครื่องหนุนนำแต่ความดีบุญเป็นสีเสริมค่าสง่างามนะครับวันนี้เรามาสร้างบุญเรามาสร้างความดีเรามาสร้างยั้งบารมีไว้กับตนกับตัวนะครับเอาความดีเป็นหนกลางทางชีวิตเอาความคิดเป็นเครื่องช่วยอำนวยผลเอาแรงงานเป็นกลไกภายในตนนี่คือคนมีคุณค่าราคางามนะครับตอนนี้นะครับพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการนะครับพระเจ้าประสงค์ได้เมื่อมาถึงแล้วนะครับขอกราบไหว้สาดีมนต์เด้อคืนแอดสงนะครับคืนแอดสงวันนี้เรามาร่วมบุญร่วมกุศลภายใต้ในเมตตาปรมีธรรมท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทพระอาจารย์นะครับพากันมาร่วมกันกุปีพี่น้องนะครับมาร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมีนะครับหลังจากท่านมาถึงแล้วขอเรียนเชิญเนอะนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับเรามาร่วมการร่วมงานนะครับเรามาร่วมสร้างในเมตตาธรรมครับแม่ครับจัตุตาผมเรามาร่วมกันสร้างวัดนะครับเรามาร่วมนะครับสร้างยังวัดวาอารามนะครับวัดคือศูนย์รวมจิตไทยทั้งชาติวัดคือแดนปราชญ์ประกาศหนุนวัดคือแดนเมตตาเนื้อนาบุญวัดคือแดนอรุณจำรุนธรรมวัดคือหลักปักฐานการศึกษาวัดคือสัพพวิชาพาอิ่มหนำวัดคือศิลปะวรรณกรรมคุณค่าล้ำโลดโลนพ้นบรรยายนะครับวันนี้
เฮามาทำบุญเฮาได้มาวัดนะครับเฮาได้มาเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะครับวันนี้พี่น้องได้มานักหนาป้าปานคณะศรัทธาเจ้าภาพนะครับก็มาหลายตีหลายต่างนะก็มามากหน้าหลายตาตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านพี่น้องก็มานักหนาป้าปานร่วมกันนะครับวันนี้เขาได้มาหันพี่น้องได้ทำบุญนะเขาได้มาเขาได้มาพบอย่างพระพุทธศาสนาอย่างกรรมที่ว่าได้เห็นก็เป็นบุญตาได้เจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถากก็เป็นบุญใจได้น้อมได้กราบได้ไหวก็เป็นบุญตัวมีโอกาสได้มาร่วมกินร่วมทานได้มาสร้างบารมีกับพระอาจารย์วรรณชัยชยนันโทได้มาน้อมรักกราบมาไหวมาสายังพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าจุลูปจุตนจุองค์วันนี้นะครับเขาได้มาสร้างบุญสร้างกุศลนะยังมีคติใจความว่าคนที่จะดีจะได้สิ่งดีๆมียศมีศักดิ์ขึ้นอยู่กับหลักความดี4ประการนะครับความดี4ประการมีอย่างพ้องนะครับ1กุศลผลบุญหนุนบันดล2ภาคเพียรสู้การงานการทั้งปวง3น้ำใจไมตรีมีเพียบพร้อมทั้งอ่อนน้อมทั้งให้ไม่แหนหวง4รู้แจ้งสรรพสิ่งจริงหรือลวงย่อมข้ามบ่วงอุปสรรคสู่หลักชัยนะครับวันนี้เราได้มาทำบุญเรามาแล้วเราม่วนอกเรามาแล้วเราสบายใจบุญคือค่าของความดีของชีวิตบุญคือจิตน้อมไปในกุศลบุญคือความหลั่งไหลจากใจตนบุญคือผลกรรมดีเคยมีมาบุญคือแหล่งสร้างความหวังกำลังจิตบุญคือมิตรคู่คบสู่พบหนักบุญคือแสงความสุขทุกเวลาบุญคือความบุญคือตาประจำกำไรตนนะครับบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็คิดว่าคงจะได้เวลาที่จะได้เริ่มนะครับประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับจะได้มอบจะได้ให้ท่านพระครูนะครับเราจะได้ดำเนินการนะเป็นลำดับต่อไปนะครับรอกำเนิดนะครับคณะกรรมการของเรากำลังรวบรวมรายชื่อนะครับกำลังรวบรวมรายชื่ออยู่นะครับเนอะวันนี้พี่น้อง10 สาวเจ้าบ้านเขามานักหนาป้าปานมาร่วมในสกันสร้างยังกองบุญกองกุศลเป็นบุญนะครับที่หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายได้มาร่วมกินได้มาร่วมทานได้มาสร้างยังบารมีธรรมเป็นบุญที่หมู่เฮาทั้งหลายนั้นได้มาพบมาปะยังพระพุทธศาสนานะครับคนเฮากู้คนทุกชีวิตนั้นจะต้องมีบุญเป็นเครื่องหนุนนำชีวิตของคนเฮาก็เหมือนกันนะครับถ้าเฮามีบุญถ้าเฮาได้สร้างบุญสร้างกุศลอันนี้เป็นคนที่มีกำไรในชีวิตนะครับอย่างคำก่อนเพิ่นว่าชีวิตของคนรีบลิขิตชีวิตใหม่ให้ตั้งตรงจิตมั่นคงตรงทางสว่างไสวรักษาจิตขจัดกิเลสเหตุทุกข์ภัยถึงคราไปก็ต้องไปในวิมานนะครับคนเหล่านั้นเกิดขึ้นได้อยู่
ตั้งอยู่และก็ดับไปฉะนั้นแล้วชีวิตของคนเฮานั้นเฮาควรจะสร้างบุญสร้างบารมีไว้เป็นเครื่องประกอบไว้ในชีวิตกับตัวกับตนชีวิตของเฮากู้คนนั้นตั้งอยู่กับธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟเฮาจะเนี่ยจะใดผู้ขานธาตุของเฮานั้นมีศีลมีธรรมมีคุณธรรมประจำจิตอย่างกรรมที่เป็นว่าคนเราเกิดมาด้วยธาตุทั้งสี่ดินหากเป็นดินก็จงเป็นดินถิ่นงามล้ำหากเป็นน้ำก็จงเป็นสายน้ำที่งามสดใสหากเป็นลมพัดล่มเย็นเป็นล่มใจหากเป็นไฟจงเป็นไฟฝันส่องปัญญานี่คือคุณค่าของดินน้ำลมไฟนี่คือคุณค่าของพลังบุญนะครับเนอะวันนี้นะครับเราไม่ได้มาร่วมสร้างนะครับในบุญในกุศลวันนี้วันนี้อากาศดีนะครับนะแต่เจ้าเทวบุตรเทวดาหอมเมฆฟ้ามาบังนะครับเนอะวันนี้บังได้ฮ้อนนะครับแล้วทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตรณีห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทาน สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูน
ศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินขอเจริญพรเชิญตัวแทนศรัทธาญาติโยมสาธุชน งาน ทุก บุญ คน จุ ทุก ล ท่าน ถินสามัคคี ค ป ณะ ระ เจ้า จำปี ภาพทุกสาย 2568 ขอเจริญพรเชิญคุณวรังคณาคุณาศิระได้เป็นประธานเป็นตัวแทนเฮาท่านทั้งหลาย ได้จุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยขอเจริญพรเชิญขณะที่ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยนั้นเชิญทุกท่านได้ยกมือประนมมืออย่างตั้งอกตั้งใจแป่งมือของเฮาประกบกันเหมือนดอกบัวตูมถวายเป็นพุทธบูชาอนุโมทนากับเจ้าภาพที่ตั้งเจตนามาทานกฐินในวันนี้ตัวลำดับต่อไปขอเจริญพรเชิญตัวแทนคณะเจ้าภาพจำนวน9ท่านจุดเทียนมงคล9เล่มที่สัตพันธ์ขอเจริญพรคุณวงกฎจันทรมังกรเล่มที่1ขอเจริญพรต่อไปก็ตามลำดับเลยคุณวิสิทธิ์คุติกุลคุณอุดมศักดิ์รุ่งนิรันดร์พรคุณณภศรพลวิทย์อาจารย์แพรวเพ็ญศรีทัตพันธ์พลเอกอภิศักดิ์สมบัติเจริญนนท์คุณอภิพันธ์นาคบางขอเจริญพรท่านได้ตั้งใจเป็นตัวแทนของเราท่านทั้งหลายจุดเทียนมงคลจำนวน9เล่มอีก2เล่มขอเจริญพรคุณประเวศครูสิริศิลป์ขอเจริญพรและคุณเมธาเยาวพันธ์กุลขอเจริญพรได้จุดเทียนขอเจริญพรเชิญคุณปิยกรสุนทรวิจารณ์เป็นเล่มที่9ขอเจริญพรขอเจริญพรคุณดารณีศรีรษาได้ประเคนพานขันศีลที่ประธานสงฆ์ขอเจริญพรเชิญเมื่อคุณดารณีได้ประเคนพานขันศีลเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเจริญพรเชิญคุณประเวศ
ครูสิริสินได้ประเคนตลปัดพัดรองที่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์อุปโลกรูปที่สามขอเจริญพรได้ประเคนตลปัดเมื่อทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเทียนมงคล9 เล่มไปเคนพานขันศีลและตลปัดเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเชิญทุกท่านได้ตั้งใจไหว้พระสมทานศีลพร้อมกันณบัดนี้ อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนนะมามิตั้งใจสมทานศีลพร้อมกันนะครับมะยังพันเตติสารเนนะสังหาปัญจลานิญาจามะตุติยัมปิมะยังพันเตติสารเนปัญจศีลานิญาจามะตติยัมปิมะยังพันเตติสารเนสหปัญจศีลานิญาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสร
นังคัจฉามิ ตุติยมปีสังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะขมนังนิธิตา อาแมะพันเต ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาติยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาติยามิ อะทินนาตานาเวระมณีสิกขาปตังสมาติยามิ อะตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาติยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปตังสมาติยามิ กาเมสุมิจฉาจาลาเวระมณีสิกขาปะทังมาติยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาติยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ สุราเมรยะมัจจปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปตังสมาติยามิ สุลาเมรยะมัญชปมาทัฏฐานาเวระมณีกาปตังสมาติยามิ อิมานิปัญจสิกขาปตานิสิเลนะสุขติงยันติสิเลนะโภคสัมปตาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุ ทุกท่านได้ไหว้พระสมทานศีลรับศีลเป็นที่เรียบร้อยต่อนนี้ไปเพื่อเป็นการเฮือถูกต้องตามแบบเบ้าประเพณีโบราณล้านนาป้อนานอาจารย์มัคคณายกจะได้กล่าวคำโอกาสสุมาควตารและเวนตาลเพื่อเป็นการได้น้อมนำซึ่งขัวกินขัวตารของหมู่เฮาท่านทั้งหลายเพื่อสะอาดบริสุทธิ์เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดต่อไปเชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจประนมมือเชิญป้อนั้น อะหังวันตามิสัพพะวัตตุตานังสัพพังโตสังขมาธรรมเมพันเตสาธุสาธุโอกาสะพันเตข้าแต่สัพพะเยืองเครื่องขวดตานตั้งสังหาปริวารไลหลากพร้อมจุภาคนานาบัดนี้มูลสัทธาผู้ข้าทั้งหลายได้สละนงคงไฟตกแต่งสัพพะแห่งตานาอันแห่มาด้วยจอบประกอบด้วยเจตนายามเมื่อดาตกแต่งได้คู่เหยียดแข่งเตียวกายของท่านตั้งหลายตกต่ำได้คำย่อมและติเตียนได้จากกำเจียนบทจอบของแตนตกต่ำยอบกวนเก่าล้างเตื้อมัวเมา
เนบห่อบอดตันได้พอคัดสีล้างเตื้อได้เดือดแดดตีเด็กอ่อนเขาแจ้งอึดอ่อนกวนกินหูได้ยินออกปากเป็นกำแหกรุนแรงได้จากกำแข็งข้าแนบกำและหยาบปาโลมีโมโหกิ้วโคตรผู้ค้ากลัวเป็นโทษเวรกรรมบอดได้คบยำเดือดแดออกปากว่างนงานล้างตัวลูกหลานบากไก่ได้จำไล่ครับนี้กลัวเป็นว่าจีกำปากกลัวเป็นแบบเป็นกรรมหลอนได้กระตำเป่าฟังนอนยืนนั่งคำกายหัวไข่น้ำลายไหลตกใส่เส้นผมน้อยใหญ่ตกหล่นใส่ของตาลแล้วเตื้อสวยล้างจานถ้วยถาดบะปอสะอาดหมดใสหลงลืมไปปังแปดด้วยความประมาทและแสผู้ค้ากว่าเป็นพญาโทษใหญ่จึงได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังแม้ตูผู้ผ่านละจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้เพิงลำเตียนน้ำโศกตากะใสจื่นจอยผู้ข้าน้อยขอสู่แม่ตั้งสร้างปริวารลายเยื่องอันเป็นเครื่องของแตนขอเป็นเครื่องวิเศษสานาสารของแตนเจ้าโพดไก่เป็นอโหสิกรรมจะได้เป็นบาปเป็นกรรมเป็นปปธรรมเป็นนิวรณธรรมเป็นกรรมอันไปนาเสียแก่ศรัทธาผู้ค้าทั้งหลายจูผู้จูคนจูใหญ่น้อยใจยิงนั่นจุงจักมีแก่ญาตวเลวจีตวเลมโนตวเลสันติจาพระมเตนวะสันติจาพระมเตนวะกาญกเมนวะวจีกรรมเมนาวาสันติจาโตสังอสันติจาโตสังอนาคตโตสังปามาตาโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนโยสันนิเสนโนวัลาปติมุเลมาลังสันเสนังแม่หันติวิจัยโยสัมโปติมังคันจิวะนันตันละยันโนโยโลพุทธโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธรรมังตังปนามามิสังฆังโยโสสมเด็จเลยพระเป็นเจ้าต้นปิ่นเก่าโลกลือจาโสภะกวาอันว่าพระพุทธเจ้าดันดาอรหังต้นเป็นอรหันตาต้นนั่นนาวิเศษถ้าลัดแจ้งเจตยอดเยยธรรมว่าโหต้นเป็นที่ดำสัตว์ใหญ่อยากโกเข้าสู่พระนิพพานนำสัตว์ออกจากสมุทรสงสารสาคอนยาวยันกวางดำสัตว์คำเถิงตาต่างยอดเกษมสุกนำสัตว์ปนจากทุกข์และกิเลสปัน500บ่เศษตัดเสียโดยดีเพื่อบารมีธรรมเจ้าได้สร้างบำเมินแบกวางสี่อสงไขยไปแสนมหากรพระพุทธเจ้าก็แมวหอมหับตั้งแต่เก้าทลาบต่อถึงเต้าซับอยู่ตัญญานั่งเดือดแทนแก้วภาพแปลแล้วหมู่มาลาพระก็มาเทศนาสั่งสอนปัญจวัคคีย์ตั้งแห่บ่เมินเดินจ้าก็ถึง
เป็นอรหันต์แต่เป็นรัตนาสามสิ่งครบทวนยิงมัวละมวลสลียออันจุลีอภิวาทบรมนาถนาโถสมเด็จพระพุทโธเลย3 โลกไว้10 นิ้วแทบใจกราบบังคมกับตังพระธรรมบวโรดม84,000 ปันพระธรรมขันธ์จอมเจื้องเป็นที่ป้องกันเยื่องอกุศลเอาส่องแสตนแต่งไฟใหม่จิตยันไตขาปุจจาเอาอาจแต่แย่หัวใจข้าเจ้าแต่งดอกบัวเงาสู้กันทั้งปุจจาพระสังฆังอริยญาติไว้ความบ่พระมาตติทวารไว้พระแก้วเจ้าตั้ง3 ทวนที่ปุณณาขอแทบใจไว้แสยังเทวามหาเทวาเทวดาเจ้า16จันฟ้า15จันดิน14จันบาดาลคุดแนกนำนาคีสลีคุดแต่มาเทวดาฮักษายังอาวาสราชสันธานต้าตั้งเวียงปิงนาพระบุรีสีปิงใจนาขลังเวียงเจียงใหม่นับเรื่องใดแต่อติตาลำดับแม้แรกเก้านับตั้งแต่เจ้าหลวงคำแดงต้นมิลิทีแรงเป็นเก้าแห่งเจ้านายปู่แสะย่าแสะภายอำนาจต้นสังขยาตแห่งล้วตั้งลายท้ายมาถึงฤาษีสุเทวะดังขุนหลวงวิลังกะลาจาเตวดาฮักษาพระนิเวศเวียงแก้วเขตห่อคำกุ่มพันเวียงแก้วพญายักษ์โดนเลิศแล้วระวังเมืองเทวบุตรโดนมีฤทธิ์ที่เหลืองฮักษายังองค์พระบรมมาแทดเจ้าดอยสุเทพสี่ปิงใจนักกำลังเวียงเจียงใหม่อันเทวดาฮักษายังกำแพงเวียงจันในและจันนอกตุกติแสตกออกขอกไตหนเหนืออันฮักษายังพุทธสิงห์หลวงเมืองเจียงใหม่แก้วแปงแต่ตั้งอันรักษายังเมืองแกนแม่แต่งเมืองกะแม่ริมเมืองพิลาลมสลับปีเมืองเวลุคำป่าสางเมืองแม่ตาจ้างแห่งดงอันฮักษายังองค์พระบรมบาทเจ้าหลิปุนใจเวียงละปุนติดสะหนตายนับเนื่องใดทัดแม่ฮักษายังองค์พระบรมมาแทดเจ้าดอยน้อยดอยหล่ออันรักษายังองค์พระบรมมาแทดเจ้าสลีจอมตองเมืองอังกะจอมตองหลวงเทวดาอันฮักษาปันปวงลาดสันแทนอันฮักษายังพระบรมมาแทดลาดวิสุทธารามบ้านแปะหลวงนับปันปวงพระบาทจังพระแทดเจ้าและเจดีย์ไม้สลีมหาโพธิลูกขาเทวดาฮักษายังองค์พระบาทแก้วเขาพระเจ้าโทพระบรมบาทเจ้าดอยเกิงเวียงพิสดารนครเมืองหอดจูดจอดลอดเถิงเต้ายังเทวดาอันฮักษายังอาวาสวัดวาอารามสันทานศาสนาสถานเสียงจุติอันรักษายังวัดพุทธศรีคีรีผูนแปะตัดดินินาเป็นตนเป็นเก้าเป็นประธานพรหมเทวาจุนเจียงคันใจสะอาดปัปปตาลูกขจาดใส่สีวุกะหะมณีเมฆลาต้อยลาเวจีนิลาเต้ายมบาบานเต้าจตุโลกกาขันตั้งสี่จอมเจ้าเจ้าเต้าทิละเรื่ององค์อินอามาลินอยู่จันฟ้าโศกามาวัจลาขอเจอจวนมวลหมู่เจ้ามาปิญญาปัตตาโมตนาซึ่งวันละขีญาวันนี้ก็แม้เป็นวันดีดิธีอันวิเศษเหตุนั้นไม่มี
เจ้าภาพหลายคณะนาและศรัทธาเราเจ้าค่ะจูผู้จูคนก็ได้สารนงคงไฟตกแต่งเครื่องบริกรรมแห่งปูจาพร้อมอกพร้อมใจการน้อมนำมายังองค์กฐินเพื่อว่าจักมาสมทบทุนร่วมจัดสร้างพระธาตุเจดีย์เพื่อให้เป็นที่เคารพสักการะบูชาของศาสนิกชนไปแน่บุญญาไรสีแก่บุญกินบุญทานที่เจ้าภาพเก่าเจ้าศรัทธาและมูและศรัทธาเราเจ้าข้าตั้งหลายได้กระทำปั้มเป่งมาแม้นว่าบุญกินบุญทานนี่นาขอแผ่ไปจุดจอดลอดถึงไปเติงยังปอกเกิดไม่เกิดเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมในเวรมวลสรรพสัตว์ตั้งหลายสัตว์นานาใหญ่โดยสัตว์โยกไว้โลกาสัตว์บินบนหนอากาศสัตว์เตียววาดไปดินสัตว์สี่ตีนสองตีนสัตว์ที่ห้าตีนบอดใดก้อนว่ามูละศรัทธาได้ฆ่าได้ตีได้ย่ำได้ยีได้ตั้งใจก็ดีบอดใดตั้งใจก็ดีกะขอมาพิญญาปัตตาโมตนากุศลบุญทานนี่แน่ขอแผ่ไปหายังแย่ที่แกเอาพ่อแม่พี่น้องผู้ตายไปแล้วบันไดห่วงของอะไรมีเจ็ดเจนข้าวกุลเป็นเก้าเจนข้าวกุลเป็นแดนแสนเจนข้าวกุลเป็นไปท่านเจ้าทั้งหลายไต่ไปวางเจติอะไรไปบดจางได้ไปตกลงของว่างอบายตายไปเป็นผีเป็นเพศทุกขเวทนาฮ้อนบ่ได้แอบอยากบ่ได้กินก็ขอเอาพละอานิสงส์กุศลบุญนี่นาไปจูดจอดลอดเถิงไปเติงเขาเจ้าตั้งหลายกุศลบุญนี่นามีมากนักเหลือหลายบุญกินบุญทานย้อนมาปกมาห่มยังสมณะศรัทธาและมูและศรัทธาเจ้าภาพและคณะศรัทธาเราจูผู้จูคนได้อยู่เย็นเป็นสุขได้ปล่อยโปนจากต่างทุกโศกโศกาโปนจากข้อพญาแสนสิ่งข้อหลายยิ่งกังวลอย่าได้อับอย่าได้โจรอย่าได้ทุกข์อย่าได้ยากอย่าได้ลำบากพักการใดหิก็คือปันมาหาก็คือปันใดทรัพย์สิ่งของเงินคำและขวดใจจงรู้หลังทางแม่ดูตั้งกินตั้งไว้ตั้งใจไว้ใดเป็นตาลกินจากการงานเจริญการกุ้งหุ่งเฮืองได้เป็นสะป่วยเศรษฐีมหาเศรษฐีเขาได้อยู่สร้างบุญสร้างบารมีเขาได้มีอายุมันยืนยาวอยู่กำจูดูแลศาสนาพระพุทธเจ้าไปใจนั่นจงจักมีนิจังวัฏนิปานังสาลังวัฏนิปานังกะถีนะนิปานังนิปานังปะระมังสุขังสาธุสาธุสาธุป้อนานอาจารย์มคณายกได้กล่าวกรรมโอกาสเวนตาลและสุมาโคตานวานอินวานพรมเทวบุตรเทวดาแม่ธรณีเจ้าตี้ตลอดจนถึงดวงจิตวิญญาณของบรรพบุรุษหมู่เฮาท่านทั้งหลายคือเขาเจ้าเหล่านั้นได้มาปัตตานุโมทนาในกุศลเจตนาของหมู่เฮาในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยไปตอนนี้ไปจะเป็นการได้กล่าวคำถวายผ้ากฐินพร้อมกับบริวารขอเจริญพรเจ้าภาพจำนวน4 ท่านได้มายืนตรงกลางศาลาเพื่อที่จะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเจริญพรเชิญคุณวรางคณาคุณาศิระเป็น1
2. คุณวงกฎจันทรมังกร 3. คุณประเวศโคสิริสินและ 4. คุณอรุณรัตน์โคสิริสินท่านที่มีผ้าไตรก็มายืนต่อท้ายตั้งนะโม3จบหันหน้าไปที่พระประธานในศาลากล่าวคำถวายผ้ากฐินก็ขวาหันหน้ามาทางพระสงฆ์ท่านที่มีผ้าไตรก็ขอเจริญพรได้มายืนต่อแถวด้านหลังซึ่งทั้ง4ท่านคือคุณวรางคณาคุณอาศิระคุณวงกฎจันทรมังกรคุณประเวศครูสิริสินและคุณอรุณรัตน์ครูสิริสินจะได้นำพวกเราได้กล่าวคำถวายศรัทธาหมู่เฮาทั้งหลายที่อยู่ในศาลาแล้วก็ที่อยู่ต่างนอกก็เสมือนว่าเฮาได้ถวายเหมือนกันท่านทั้งหลายก็ว่าตามประธานเปิ้นว่านะโมเฮาก็นะโม3จบเมื่อกล่าวนะโม3จบแล้วท่านที่ถือผ้าไตรยืนในศาลาก็ขวาหันหน้ามาทางพระสงฆ์เบื้องต้นนั้นหันหน้าไปทางพระประธานกล่าวนะโม3จบพร้อมกันณบัดนี้ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเชิญขวาหันหน้ามาทางพระสงฆ์และกล่าวคำถวายผ้ากฐินตามลำดับอิมังมะยังพันเตอิมังมะยังพันเตสัปปะริวารังสัปปะริวารังกฐินจีวาระทุสังกฐินจีวาระทุสังสังฆสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตสังโฆอิมังสัปปะริวารังสัปปะริวารังกฐินะทุสังปฏิคังหาตุปฏิคันหาตุปฏิฆะเหตวาจะปฏิฆะเหตวาจะอิมิทีคารตังหิตายะสุขายะนิพพานายะจะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวรพร้อมทั้งบริวารนี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐินกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายและเมื่อรับแล้วจงการกฐินด้วยผ้าผืนนี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดนานละการเถิดสาธุ ขอเชิญทั้ง4ท่านได้นำผ้าไตรมาทอดทำกลางระหว่างสงฆ์ก่อนที่เหลือจากนั้นเป็นไตรบริวารก็ขอเจริญพรได้ตามกันไปถวายพระสงฆ์ตามลำดับขอเจริญพรเรียงต่อกันไปเจริญพรเสร็จเรียบร้อยก็
ไปนั่งที่พักรับรองเดิมพระสงฆ์จะได้ประกอบพิธีอุปโลกผ้ากฐินและบริวารตามลำดับโยมได้น้อมนำถวายเป็นผ้าไตรและบริวารถวายทานในวันนี้ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ได้โภคสมบัติก็คือเป็นผู้ที่เพิ่มพูนมั่งมีด้วยโภคสมบัติได้ชักชวนผู้อื่นมาร่วมก็ได้บริวารสมบัติปีนี้โยมเล็กได้บอกว่าผู้ที่มาร่วมนั้นจำนวนมากเกือบ100 กว่าท่านเป็นบุญเป็นกุศลที่เราทุกคนได้มาทอดถวายในวันนี้เมื่อทุกท่านได้ประเคนผ้าไตรเป็นที่เรียบร้อยต่อไปพระสงฆ์จะได้ประกอบพิธีอุปโลกเชิญญาติโยมตั้งอกตั้งใจประนมมือหลังจากนั้นเราทุกท่านจะได้ถวายทายธรรมและปัจจัยต่อไปผ้ากฐินทานกับทั้งท่าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้เป็นของคุณโยมวรังคณาคุณนาศิระและครอบครัวคุณพงจิตคุณเบิ่มกฎจันทรมังกรพร้อมกับครอบครัวคุณเมธาคุณวาสินีเยาวพันกุลพร้อมกับด้วยครอบครัวคุณโยมณภศรคุณโยมสิทธิชัยพลวิทย์คุณโยมอุดมศักดิ์คุณโยมสุภัตรารุ่งนิรันดร์พรและครอบครัวคุณโยมสุภชัยคุณโยมสิริรัตน์ติระรัตนกุลพร้อมกับด้วยครอบครัวคุณโยมประเวศคุณโยมอรุณรัตน์ครูสิริสินพร้อมกับด้วยครอบครัวและคณะเพื่อนๆโรงเรียนบางบัวทองเป็นต้นผู้มีจิตศรัทธาประสาทะในบวรพุทธศาสนาได้น้อมนำมายังผ้ากฐินทานมาถวายแด่พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาท่วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศและหยาดลงตรงท่ามกลางระหว่างสงฆ์โดยไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงว่าเป็นพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งมีพระบรมพุทธานุญาตได้กล่าวไว้ว่าภิกษุรูปใดที่ประกอบไปด้วยศีลาสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8 ประการมีบุพกิจเป็นต้นภิกษุรูปนั้นสมควรได้รับผ้ากฐินทานเพื่อกระทำกฐินทารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตบัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเห็นสมควรแด่พระภิกษุรูปใดจงพร้อมใจกันมอบให้แก่พระภิกษุรูปนั้นด้วยเถิดผ้ากฐินทานกับผ้าสังสะบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่พระอาจารย์วรรณชัยชยนันโทเจ้าอาวาสวัดพุทธศรีคีรีเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะกระทำกฐินทารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์
ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้ว จงให้สัทธะสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด สาธุ ขอเชิญตัวแทนญาติโยมจำนวน4 ท่านได้มาประเคนผ้าไตรถวายท่านอาจารย์วรรณชัย ซึ่งพระสงฆ์ทั้งนั้นได้อุปโลกมอบถวายให้กับท่านอาจารย์วรรณชัย เชิญคุณวรางคณาคุณาศิระ คุณวงกฎจันทรมังกร คุณประเวศครูสิริสินและคุณอรุณรัตน์ครูสิริสิน4 ท่านได้มาประเคนพร้อมกันผ้าไตรตรงที่ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทซึ่ง4 ท่านนั้นถือว่าเป็นตัวแทนของเราท่านทั้งหลายทั้งหมดได้ถวายประเคนสาธุเมื่อประเคนผ้าไตรพร้อมกับบริวารอัฐบริขารก็เชิญไปนั่งที่พักรับรองเดิมลำดับต่อไปก็จะเป็นการถวายทายธรรมและปัจจัยซึ่งจะเรียกชื่อญาติโยม2 ชุดชุดแรกนั้นประเคนทายธรรมทายธรรมคือชุดที่เป็นสังฆทานสีเหลืองแล้วอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นปัจจัยที่อยู่ในพานบนดอกไม้เพื่อเป็นการได้ให้ญาติโยมได้ร่วมบุญพร้อมกันเบื้องต้นนั้นขอเจริญพรเชิญคุณวรางคณาคุณาศิระได้ประเคนพระพุทธขอเจริญพรประเคนพระพุทธก่อนต่อไปเป็นการประเคนสังฆทานเครื่องไทยธรรมขอเจริญพรเชิญคุณแสงดาวเชื้อมโนชาญคุณอรุณรัตน์ครูสิริสินคุณสุภัตรารุ่งนิรันดร์พรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์จักรรุณวิชาอัครวิทย์คุณสุนทรพรหมนิเวศคุณนิคมบัวมีอาจารย์กมลประพัฒน์ประกอบผลคุณชนะพันธ์หอสุวรรณคุณบุญรัตน์ตันติรัตนโรธคุณอัญชลินรัตนเศรษฐากุลเมื่อไปเข็นแล้วก็ไปนั่งที่พักรับรองเดิมได้คุณธัญพรพรหมนิเวศคุณสุรเชษฐ์ครูสิริสินคุณสุนทรีวราใสคุณนิธิครูสิริสินและคุณสุดใจเรือนอินเจริญพรทั้ง15 ท่านได้เข้าประเคนสังฆทานเป็นเครื่องทายธรรมถวายพระสงฆ์จำนวน15 รูป15 ชุดเมื่อประเคนแล้วก็ขอเจริญพรได้ไปนั่งที่พักรับรองเดิมลำดับต่อไปเป็นการประเคนปัจจัยที่อยู่ในพานดอกไม้พานสีเหลืองประเคนปัจจัยขอเจริญพรตัวแทนญาติโยมญาติมิตรญาติธรรมที่ได้มาร่วมกันในงานบุญกฐินวันนี้จำนวน15 ท่านเจริญพรได้เข้าประเคนปัจจัยตามลำดับนี้ขอเจริญพรเชิญอาจารย์สุนันทาเกิดผลคุณรุ่งเรืองเอี่ยมแล้คุณวินัยกล่ำหุ้ยคุณสวยสวัสดิ์คุณสมใจคงฤทธิ์คุณนิพาพรจ้างประเสริฐคุณเพิ่มศักดิ์รักเพื่อนคุณนิมิตร
กอบประเสริฐศรีคนสไลประกอบคนเพียงใจธนถาวรคนธนวันพรหมเกิดคนสุรพงษ์ปัทมธรรมคนสมัยลำเนียมคนประสบสุขขันตีและคนนกยูงจิรติการนนท์ขอเจริญพรทั้ง15ท่านได้เข้าประเคนทายธรรมถวายพระสงฆ์พร้อมกันนี้ขอเจริญพรเจิญคุณอนุพงษ์แท่ตั้งเฮียนเล็กได้มอบปฏิกละคือกับป้อนหานอาจารย์มคณายกเมื่อทุกท่านได้เข้าประเคนเรียบร้อยแล้วขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทวัดพุทธศรีคีรีนิมนต์ท่านอาจารย์วรรณชัยได้กล่าวอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมขอกราบนิมนต์ครับกราบถวายความเคารพท่านพระครูสถิตสารคุณวัดหนองผาเขาเจ้าคณะตำบลที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นประธานสงฆ์ในการรับพระกฐินประจำปีนี้ได้กราบถวายความเคารพท่านพระครูอภิพัฒนาวิกรมเจ้าอาวาสวัดปักทางเจริญรองเจ้าคณะอำเภอหน่วยหล่อเป็นอย่างยิ่งท่านพระครูวิสิทธิ์รัตนธาดาวัดป่าอัมพวันท่านพระครูกระยาณประโมทวัดม่อนห้วยแก้วเจ้าคณะตำบลโดยหล่อเขต 1พระมหาเถระพระสงฆ์ทุกรูปไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างยิ่งขอเจริญพรคณะศรัทธาที่เป็นประธานในการทอดผ้ากฐินในครั้งนี้โดยมีคุณโยมในประธานคุณประธานคุณโยมพงษ์จิตคุณวงกฎจันทรมังกรและครอบครัวคุณโยมสุภัชชัยคุณอาสรีรัตน์ติรัตนกุลและคุณอาสรีคุณสรีรัตน์ติรัตนกุลและครอบครัวคุณวรังคณาคุณอาศิระและครอบครัวคุณอุดมศักดิ์คุณสุภัตรารุ่นนิรันดร์พรและครอบครัวคุณเมธาคุณวาสินีเยาวพันธ์กุลและครอบครัวคุณประเวศคุณอรุณศรีคุณสิริศิลป์และครอบครัวคุณนภศรคุณสิทธิชัยพลวิทย์คณะเพื่อนโรงเรียนบางบัวทองในโอกาสนี้ในนามอาตมาเก้ากับผมอาตมาภาพวัดในนามวัดพุทธศรีคีรีมีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คณะกฐินคณะนี้ได้มีโอกาสมาทอดกฐินในปีที่4 ปีมาแล้วเพื่อสนับสนุนสืบทอดพระพุทธศาสนาสร้างพระธาตุเจดีย์ดวงนี้ให้ลุล่วงไปด้วยดีให้เป็นที่กราบไหว้บูชาของพุทธบริษัทในทิศทั้ง4ที่มาตั้งฐาปนาพระธาตุดวงนี้ไว้ในยุคกึ่งพุทธกาลนี้ในโอกาสนี้นับว่าคณะศรัทธาประธานสงฆ์ประธานพระกฐินก็ดีที่มาทอดปีนี้หรือปีที่ผ่านมาวันนี้เป็นที่ประจักษ์น่าอนุโมทนาและขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งที่มีศรัทธาแรงกล้าต่อพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่งด้วยศรัทธาและเข้าใจและปัญญาอันผ่องใสเข้าใจสัจธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้ครึ่งกระแสใดๆในโลกนี้จะพัดกระหน่ำเข้ามาแต่คนโยมศรัทธาสาธุชนผู้มีปัญญามีความรู้มีความเข้าใจในสัจธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามารถประคองจิตใจอันมั่นคงต่อพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่งได้เดินทางมาทอดกฐินปีนี้เพิ่มขึ้นกว่าเดิม
ก่อนหน้านั้นอาตมาภาพเองคุยกับคุณโยมเล็กว่าไม่รู้ปีนี้โยมจะมากันกี่คนและในโอกาสนี้โยมเพิ่มขึ้นแล้วในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณคณะศรัทธาหมู่บ้านต่างๆเดินทางมาทำบุญที่นี้ล้นหลามหลายหมู่บ้านเกินคาดคิดในปีนี้ไม่นึกว่าคณะศรัทธามาจากหมู่บ้านต่างๆอาจจะกล่าวในที่นี้ไม่หมดต้องขออภัยไว้ด้วยและขอขอบคุณเจ้าของโรงทานแต่ละที่อาจจะมาได้รู้ทั่วถึงที่มาทำบุญวัดพุทธศรีคิรีมาทอดกฐินร่วมกับเจ้าภาพในวันนี้ต้องขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างยิ่งทั้งนั้นทั้งนี้การปฏิสันฐานพระมหาเถรเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปก็ดีถ้าขัดตกพร่องประการใดในนามวัดพุทธศรีคิรีขออภัยไว้ศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่มาแล้วนำว่าเป็นบุญอย่างยิ่งบางท่านบางคนอาจจะได้กลับไปเพราะมีธุระแต่พยายามมาให้ได้แม้จะถนนหนทางห่างไกลพาการเดินทางมาที่นี่จนได้ฉะนั้นบุญเท่านั้นขอฝากไว้เป็นอนุสติให้กับคณะศรัทธาผู้ใจบุญและมีปัญญาเป็นอนุสติให้เกิดขึ้นมีค่ามหาศาลและขอขอบคุณคณะศรัทธาทุกท่านประธานในการทอดกฐินก็ดีอาจจะกล่าวถูกบ้างไม่ถูกบ้างไม่เป็นไรคณะศรัทธามีบุพเจตนาบริสุทธิ์ดีแล้วบุพเจตนาเป็นเรื่องใหญ่ในการทอดกฐินแต่ละครั้งมาจากบุพเจตนาที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองได้ต้องอาศัยพุทธบริษัททั้งสี่มาบัดนี้คุณโยมทุกท่านที่มีบุญมหาศาลได้ศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาได้มาสนับสนุนศาสนสถานแต่ละที่แต่ละแห่งทั่วในประเทศไทยนี้ก็ทำและณพุทธศรีคิรีที่นี่ก็การก่อสร้างศาสนสถานก็ขยับขึ้นไปโดยลำดับได้อาศัยมีจิตศรัทธาของคณะศรัทธาและสายบุญอันยิ่งใหญ่บางทีอาจจะไม่ได้กล่าวในที่นี้แต่ที่มานั่งอยู่ที่นี่ทุกคนรู้ดีการประสานงานการทอดกฐินครั้งนี้ต้องมีสะพานอันยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นสะพานบุญนี้ต้องขออนุโมทนาไว้ในโอกาสนี้บุญกุศลใดที่คณะศรัทธาทุกท่านได้ประกอบแล้วในวันนี้ก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยที่สุดในโลกนี้ให้บันดาลให้คณะศรัทธาทุกท่านได้เข้าใจได้บุญได้กุศลมีความศรัทธาต่อพระรัตนตรัยยาวนานยิ่งใหญ่ไพศาลไปข้างหน้าบุญกุศลที่ทำแล้วจะได้เหือดหาย ให้เป็นอนุสติเกิดขึ้นในห่วงหัวใจของคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ขอให้คณะศรัทธาทั้งหลายมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เกิดชาติใดก็ตามคำว่าไม่มีจะได้ปรากฏขึ้นให้มีบริบูรณ์ในปัจจัยทั้งสี่เกิดมาชาติใดให้พบเจอพระพุทธศาสนาทุกชาติไปไม่ใช่เท่านั้นให้มีความศรัทธาด้วยต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกชาติให้มีปัญญาเข้าใจสัจธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วจากนี้ไปเหลือ 2,400 กว่าปีจะได้เหือดหายจากหัวใจคณะศรัทธาตราบใดอยู่ในเขตวัฏสงสารบุญกุศลเหล่านี้ให้เป็นเพื่อนให้เป็นเงาติดตามญาติโยมศรัทธาไปปัญญาใดที่เกิดขึ้นแล้วปัญญานั้นให้บริบูรณ์ยิ่งใหญ่ไพศาลเหมือนพระอาทิตย์ส่องแสงในเวลากลางวันอย่างนั้นให้ไปทะลุปลอบปลงข้ามวัฏสงสารอันยาวไกลกันดานนี้ไปสู่แดนพ้นทุกข์นั่นคือนิพพานนั่นจงจักมีอายุวันโนสุขังพระลา สาธุ
เชิญคณะเจ้าภาพได้เข้าประเคนปัจจัยบริวารกฐินขอเจริญพรเชิญคุณวงกฎจันทรมังกรได้กล่าวขอบคุณคณะศรัทธาผู้ใจบุญในนามตัวแทนคณะเจ้าภาพในวันนี้ขอเจริญพรได้มากล่าวความรู้สึกความปลื้มอกปลื้มใจกล่าวอนุโมทนาต่อกุศลเจตนาที่พวกท่านทั้งหลายได้สละเวลามาร่วมบุญกันในวันนี้ด้วยขอเจริญพรเชิญศรัทธาเฮาสาธุพร้อมกันเด้อสาธุสาธุสาธุได้ประเคนเรียบร้อยเจริญพรได้ไปนั่งที่พักรับรองเดิมและเชิญคุณวงกฎจันทรมังกรได้กล่าวขอบคุณกล่าวอนุโมทนาบุญต่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายหลังจากที่พระสงฆ์ได้อนุโมทนาจบท่านอาจารย์วรรณชัยจะได้แจกของที่ระลึกให้ญาติโยมก็มารับที่กลางศาลานี้ขอเจริญพรเชิญกราบนมัสการพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปผู้เป็นประธานสงฆ์ในวันนี้เรียนคณะสงฆ์ที่ให้ความเมตตาอนุเคราะห์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีทอดกฐินสามัคคีในวันนี้ด้วยความศรัทธาทุกท่านในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ข้าพเจ้าในนามของเจ้าภาพและผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายขอกราบขอบพระคุณพระสงฆ์ที่ได้เมตตาอนุญาตให้กระทำพิธีทอดกฐินในวันนี้และขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้สละเวลาอันมีค่ามาร่วมอนุโมทนาบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ร่วมกันสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าและคณะเจ้าภาพขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอานิสงส์แห่งบุญกุศลที่ได้กระทำในวันนี้จงดลบันดาลให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีพลานามัยและประสบความสำเร็จในสิ่งอันพึงประสงค์ทุกประการค่ะสาธุค่ะดิฉันรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ปีนี้ทุกท่านได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนำกฐินมาทอดณวัดพุทธศรีคีรีแห่งนี้เป็นปีที่4หลังจากที่คณะญาติพี่น้องของดิฉันได้ร่วมกันสร้างพระวิหารที่วัดม่อนห้วยแก้วเป็นเวลา12 ปีซึ่งพระวิหารสร้างได้สวยงามมากๆต้องขอขอบคุณท่านเจ้าอาวาสท่านสมหวังนะคะท่านดูแลแล้วก็อย่างใกล้ชิดและสิ่งที่ดิฉันมีความสุขจริงๆก็คือเราได้ช่าง
ที่เป็นผู้ออกแบบคือช่างรุ่งซึ่งเป็นผู้ออกแบบเดี๋ยวนะหอคำหลวงในอุทยานราชพฤกษ์เท่าที่ดิฉันสังเกตเนี่ยพระวิหารของเราที่เราสร้างที่วัดม่อนห้วยแก้วเนี่ยมีศิลปะวัฒนธรรมล้านนาและพญานาค5 เสียนทั้ง2 ข้างเนี่ยก็สวยงามมากๆหากท่านใดเนี่ยยังไม่เคยไปเยี่ยมชมนะคะสามารถไปเยี่ยมชมได้โดยเฉพาะในวิหารเนี่ยท่านสมหวังท่านได้นำสิ่งอันมีค่าเป็นพระพุทธรูปหยกพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาประดิษฐานในวิหารวัดม่อนห้วยแก้วนะคะซึ่งดิฉันภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าตอนที่12 ปีก่อนที่เราจะสร้างนะคะดิฉันมาเห็นว่าวิหารนี่ใหญ่เนาะเมื่อไหร่จะสร้างเสร็จแต่หลังจาก12 ปีให้หลังก็ยังเป็นวิหารร้างมา10 กว่าปีครอบครัวของดิฉันบอกว่ายังไงเราก็ต้องคือศรัทธาปรบมือกำลังใจเพิ่นหน่อยสาธุปลื้มปิติเกิดนะปิติเกิดขึ้นสร้างจนสำเร็จสวยงามมากค่ะไปเยี่ยมชมได้นะคะขอบคุณมากค่ะสาธุโยมปิติบุญเกิดนะความปลื้มปิติทำบุญบัจจัยของง่ายในญาติโยม12 ปีเนี่ยโอ้ปีมูลค่าเป็น30 กว่าล้านนะโยมเนาะเป็นน้ำพักน้ำแรงหยาดเหงื่อแรงงานจะกินจะใจบรรณานะแบ่งมาทำบุญก็ต้องปลื้มอย่างดีกิจการของคุณโยมและครอบครัวก็เจริญรุ่งเรืองต่อไปตั้งใจตรวจน้ำรับพรนะโยมนะขอนิมนต์พระสงฆ์ได้อนุโมทนาครับขอกราบนิมนต์ครับโยมมาถวายปัจจัยเลยเจริญพรเชิญแต่ละคณะอาจารย์สุนันทาพร้อมกับคณะซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของเฮียนเล็กลูกศิษย์ลูกหามีมากมายได้นำลูกศิษย์ได้นำญาติโยมมาร่วมทำบุญถวายกฐินด้วยอันนี้เป็นครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้นำตั้งแต่ในโรงเรียนนอกโรงเรียนก็นำมาทำบุญอีกวันนี้ลูกศิษย์ได้นำครูมาลูกศิษย์ได้นำครูมาทำบุญต่อไปเชิญทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาขอเจริญพรเชิญจะทาวอริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังบาทิตังตุมหังกิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวาชันตุสัมปโรโควินาส
ตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิยติโยวิวัชชันตุสัมปโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิยติโยวิวัชชันตุสัมปโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังกาเลทะทันติสัพพัญญาวัฏัญโยเวตมาชลากาเลนะทินนางอริเยสุชุโปเตสุตาติสุวิปัสสนามานาตาสวิปุราโหติตาคินาเยตาทาอนุโมทันติวายาวาจังกโรนติวานาเตนะตากินาโอนาเตปิปุญญาสัพพกินโนตาสมาตเทอาปติวันนาจิตโตยาถาทินังมหาพลังปุญญานิปราโรกาสมิงปฏิทาโหติปานินานติชัยยสิทธิทะนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจยาสวาสตวาสาจะอายุจะจิวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตสาธุสาธุสาธุ เชิญทุกท่านได้ตั้งจิตเป็นสมาธิได้สงบสักกำหนึ่งได้ปฏิบัติมือขวาทับมือซ้ายเอาได้หือตานได้หับศีลแล้ว
จักได้ร่วมกันเจริญสมาธิภาวนา นึกถึงครูบาอาจารย์ที่เฮาเคารพนับถือครูบาเจ้าศรีวิจัยครูบาวงศาพัฒนาครูบาขาวปีหลวงครูบาพรหมมาพรหมจักโกหลวงปู่ครูบาอินโทครูบาดวงดีและหลวงปู่ทองสิริมังคโลที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้เคยนำหมู่เฮาได้ไปกินไปทานหมู่เฮาทั้งหลายก็ได้หันแบบอย่างครูบาอาจารย์ได้ทำตามหิตตามหอยที่เพิ่นได้วางไว้ส่วนหนึ่งก็น้อมระลึกนึกถึงพ่อแม่บรรพบุรุษที่เขาทั้งหลายได้ถึงแก่กรรมไปกี่ภพกี่ชาติก็ดีขอดวงจิตวิญญาณของเขาเจ้าเหล่านั้นจงมาปัตตาอนุโมทนาบุญกินบุญทานที่ลูกหลานทุกคนจักได้ปั่มเป่งอุทิศให้กับท่านเชิญทุกท่านได้ตั้งจิตสงบสักกำหนึ่งขอปฏิบัติพร้อมกันอนุโมทนาพอสมควรแก่เวลาเชิญทุกท่านได้กล่าวคำแผ่เมตตาแบบปืนเมืองว่าโดยตามป้อนนานอาจารย์ไปเนออิทังตานากัมมังนิปปานาปัจจยโยตุโนนิจจังอิทังศีลากัมมังนิปปานาปัจโยโหตุโนนิจจังอิทังภาวนากัมมังนาปัจจัยโยโหตุโนนิจจังยังกินจิกุสาลังตาปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนนุโมทันตุโสนันตุพนโตเยเตวาสมิงธาเนอาทิคาตาติคากาสัทธาหนตุสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังลิหารันตุมาตาปิตาสุขีตาทุกขาปามุนจันตุสัพเพยาติกาสุขีตาทุกขาปามุนจันตุสัพเพอายาติกาทุกขาปามุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาเปเปตาสุขีตาหนตุทุกขามุนจันตุสัพเพนักขัตตาสุขีตาทุกขาปามุนจันตุสัพเพเทวาสุขีตาทุกขาปามุนจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายาตาหนตุทุกขาปามุนจันตุสัพพะสัมปตินังมิงจันตุโวต่อไปนะครับจะได้กล่าวกรรมวันตาหลวงจะได้ขอขมาสู่มาพระรัตนตรัยแก้วเจ้าทั้งสามว่าวันตาพร้อมกันนะครับ วันทามีผู้ทางสัพพังเมโตสังฆามาเมพันเตวันตามีธรรมังสัพพังเมขามมาทะเมพันเตวันตามีสังฆังสัพพังเมโตสังมาทะเมพันเตวันทามิคุลูอุปัชฌาลิเยสัพพังเมโตสังฆมาเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมสังฆมาทะเมพันเตวันตามิอาลาเมสีมายังสัพพังเมโตสังฆมาทะเมเตวันตามิติยังสัมภสัมปัฏฐานเนโส
ลีลาธาตุมหาโพธิงพุทธลูปังสักกาลังตานากะโลเกเทวาโลเกพรหมาภูธิเปลังกาลีเปสาลีลาธาตุโยเกสาธาอาราหันตธาตุโยเจติยังกันทากุทิงลาสิติสาหัสเสธรรมขันเตสัพเพสัมปัตตเจอาหังวันตามิสัพพโสเรียนเชิญทุกท่านบิดหน้าบัดดังครูบาอาจารย์นะครับพระเทระนุเทระจะได้กล่าวกับวันตาน้อยจะได้สู่มาพระมหาเทระนุเทระจุลูกจุดตนจุองค์บ่ฮึได้เป็นบาปเป็นกรรมนะครับว่าวันตาน้อยพร้อมกันนะครับวันทามิพันเตสัพพังอปารากังกัมมาคะเมพันเตมายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัพพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุปอนปนานก่อนเน้อสัพปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมะเตภวะตวันตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังปะลาเชิญตัวแทนคณะเจ้าภาพได้มารับของที่ระลึกจากท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเจริญพรเชิญคุณวรังคณาคุณาศิระโยมรับแล้วก็เอาคล้องเลยนะโยมสะพายเลยนะสะพายเลยเนอะอันนี้ถุงห่อซับเนอะนี่นะโยมนะเอาไปห่อเงินแสนเงินล้านเนอะโยมเนอะเจริญพรเชิญคุณวงกฎจันทรมังกรคุณวิสิทธิ์คุติกุลคุณอุดมศักดิ์รุ่งนิรันดร์พรคุณณภัสสรพลวิทย์คุณประเวศโคสิริสินคุณอรุณรัตน์โคริสินอาจารย์แพรวเพนศรีทัดพันธ์พลเอกอภิศักดิ์สมบัติเจริญนนท์คนอภิพันธ์นาคบางคนปิยกรสุนทรวิจารณ์ขอเจริญพรได้มารับของที่ระลึกจากท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทคณะของอาจารย์สุนันทาเกิดผลขอเจริญพรคนรุ่งเรืองเอี่ยมแล่คนวินัยกล่ำหุ้ยคนจันเพนสวยสวัสดิ์คนสมใจคงเลิกขอเจริญพรด้วยนะคณะของคนแสงดาวเชื้อมโนชาญคนอรุณรัตน์โคสิริสินคุณสุภัตรารุ่งนิรันดร์พรขอเจริญพรได้มารับของที่ระลึกเอาเป็นไงบ้างดีเยอะดีขึ้นเยอะเนาะไปไหนมาไหนสบายครับยอดใจสู้มาทำวัดไหนสาธุบุญกรรมบุญโชคโยมมารับของที่ระลึกจากอาจารย์วรรณชัยชยานันโทคณะของอาจารย์สุนันทาหลายท่านนะเจริญพรคนนิพาพรจ้างประเสริฐคนเพิ่มศักดิ์รักเพื่อนคนนิมิตคนสไลคนเพียงใจคนนันทวันคนสุรพงศ์คนสมัยคนประสบสุขขันตีและคุณนกยุงคณะของคุณแสงดาวด้วยคุณอรุณรัตน์คุณสุภัตราผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์จักรบุญวิชาอัครวิทย์คุณสุนทรพรหมนิเวศคุณนิคมบัวมีขอเจริญพรเชิญคุณกมลพัฒน์ประกอบผลคุณชนะพันธ์หอสุวรรณคุณบุญรัตน์ตันติรัตน์โรจน์คุณอัญชลิน
คุณอัญชลินรัตนเศรษฐากุลคุณธัญพรพรหมนิเวศขอเจริญพรถ้าถึงก็ถึงเนอะโยมเนอะวิทย์ตัดไผ่กับไม่ต้องเสียใจเนอะปีหน้ามาเอาวิทย์ตัดคนใดปีหน้ามาเอาเนอะคนใดบ่ได้ปีหน้ามาเอา ขออนุโมทนาบุญตัวป้อใส่เองเอาย่ำไว้ไหนเอาไปใส่รถพระครูประโมทมาเพ่ก่อนสัพพิติโยวิวัชอายุวันโนสุขังพลังโยมที่ได้ถุงย่ามไปแล้วก็ใส่ปัจจัยนะ ปีหน้าเอาปัจจัยใส่ให้เต็มแล้วมันก็มาทอดกฐินในปีหน้าต่อไปได้รับของที่ระลึกคล้องไปเลยโยมเอาไว้ใส่ปัจจัยใส่เงินใส่ทองเอามาปีหน้าเนาะเอามาร่วมบุญปีหน้าต่อไปอนุโมทนาบุญวิทย์ตึกไหนตึกหั่นเนาะอุบาเปิ้นเกียมไว้ปออยู่พอเลอะเนาะเพียงพอขออนุญาตให้คณะเจ้าภาพกฐินก่อนนะหมู่ศรัทธาเฮาก็ก้อยทยอยมาปีหน้ามาเอาใหม่นะโยมก็เดินทางโดยสวัสดิภาพอนุโมทนาพระที่จะไปลงอุโบสถก็เตรียมตัวเนอะอนุโมทนากับปนหานวิทยามารีวันนานวิสุทธิการเนาะวิสุทธิการต้าข้ามได้มาเป็นปวดจานเป็นปนนานวันนี้ต่อไปถ้าโยมไม่รีบขอเจริญพรได้บันทึกภาพกับอาจารย์วรรณชัยตรงหน้าศาลาก่อนนะโยมนะคณะเจ้าภาพคนวลังคณาคนวงกฎคนอุดมศักดิ์ขอเจริญพรได้บันทึกภาพที่หน้าศาลานี่เนาะมานั่งช่างภาพมาบันทึกภาพเลยอาจารย์สุนันทาด้วยเอาเก้าอี้มาก็ได้นะมานั่งถ่ายรูปตัวครูบาขอเชิญเนอะศรัทธานิมนต์ท่านพระครูปราโมทตัวพระครูสมหวังพระครูกัลยาณปราโมทเอาศรัทธาเกียมเก้าอี้ไปตัวใครที่ไม่ได้ของที่ระลึกมาเอาได้อยู่เอาเก้าอี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวโยมเปิ้นจะถ่ายรูปบันทึกภาพเป็นที่ระลึกไว้เนาะเจริญพรศรัทธาที่จะเกณฑ์ต้นมาแล้วใจตะกี้เนาะจะเอาต้นมาเกณฑ์เอาต้นมาเกณฑ์ท่านอาจารย์วรรณชัยก็เจริญพรเลยยกต้นมาเกณฑ์บ่ได้เกณฑ์กับมือบ่ได้เกณฑ์ครูบาบ่ได้เกณฑ์กับมือก็เอามาเกณฑ์ครูบาเอาคณะกรรมการมานี่เนอะโยมมาบันทึกภาพกับท่านอาจารย์ถ่ายรูปกับท่านอาจารย์ป้อนนานมาเพ่ป้อนหลวงป้อนนานนี่มาเก็บนี่ไปกรรมการเก็บนี่ไปป้อนนานเพื่อนโรงเรียนบางบัวทองมาบันทึกภาพในศาลาที่มาจากบางบัวทองนะเชิญเลยเพื่อนเฮียเล็กผู้พันผู้กองชัยพรเอาชัดแบตเตอรี่หน่อยมาครับก็ขอกราบไหว้สาพระมหาเถรานุเถระทุกองค์ทุกรูปนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ขึ้นมาร่วมบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับไม่ได้ช่วยเหลืองานทางด้านคณะสงฆ์
เท่าที่ควรนะครับช่วงนี้ก็คงจะรอรักษานะครับสุขภาพให้ดีก็คงจะได้กลับมารับใช้คณะสงฆ์ได้อีกนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับท่านได้เมตตากรุณาไปเยี่ยมผมที่บ้านกับท่านพระอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์รวมทั้งท่านพระครูสถิตสารคุณท่านอาจารย์วรชัยชยานันโถด้วยนะครับที่ท่านได้กรุณาเมตตาไปที่บ้านผมนะครับก็ขอทิ้งท้ายไว้เท่านี้ครับพระอาจารย์ครับออกงานได้แล้วเนาะโอ้ดีแล้วหายวันหายคืนเนอะญาติโยมยังบ่ได้รับของที่ระลึกก็ขอเจริญพรเชิญมารับที่ท่านอาจารย์วรรณชัยเลยได้เป็นแหวนเนาะแหวนใส่ก้อยแหวนใส่นิ้วใส่ก้อยเชิญเนอร์ศรัทธามาฮับของที่ระลึกแล้วก็เชิญเพื่อนโรงเรียนบางบัวทองมาบันทึกภาพในศาลาขอเจริญพรณเวลานี้ได้มาบันทึกภาพที่อาจารย์วรรณชัยขอเจริญพรเลย
ถึงแก่แต่กาย กินข้าวง่ายลุงใจออกใจไปเที่ยว ไปคนเดียวหนทางก็เปลี่ยวนักหนาคำพ่อบอกเคยไหนเลยขึ้นรถขึ้นราเลยชวนผู้หูผู้หาเป็นเพื่อนกันมาลุงใจให้แสนลุงใจรถจะออกแล้วนะโวยนะโวยนะนะอุ้ยเนาะไปฟังอย่างล่ำเรือแชมป์นั่งรถไปลูกไม่ใช่ได้เตียวรอบัก ก่อนรถเปิ้นมาว่าอย่างอันนะการลุงใจเอาออกรถได้ลงรถไปลุงใจได้เที่ยวกินเปล่าหิวข้าวเลือกเอาร้านลาบร้านแกงลาบควายลาบงัวลาบดิบลาบหัวชิ้นใหม่แดงกินแล้วเลยหวาดระแวงพอเปิ้นคิดแบงเลยแกล้งเป็นลมผู้โดยสารทุกคนลงรถได้ อันล่ะโอ้โหเจ็บแข้งเจ็บขาหมดโอ้แชมป์อันเกิบลุงถอดไว้นี่ไม่ไหนเนี่ยโอ้แล้วก็ลุงใจถอดไว้ไหนอ่ะก็ลุงจะขึ้นรถตะกี้ลุงก็ถอดเกิบไว้ให้นั่นกะโอ้ก็ถอดไว้บ้านมันก็มีบ้านไผว่าสักเตื้อขึ้นรถถอดเกิบลุงใจนี่มันป้าก็กูเตื้อกูขึ้นเหือนกูถอดไว้คันใดลงมามันก็มีหันนั่นแหละไปซ้อซื้อเอาใหม่ไปลุงใจเนาะเดี๋ยวกินมาได้อย่าไปซื้อใหม่ไปอะไรล่ะเนาะออกมาดูตายแต่บ่หูอีลุงคนแก่ตายแต่เฮาคงแย่ตกลมตกจมไอ้แสมลากมาว่าคนเป็นลมแต่งตั้งสหายาดมที่แต่เป็นลมหัวเสียงสตางป้าอีเข้ากับนี่เนี่ยมันนักแกเนี่ยอันขี้ปุ่มนี่300 บาทขายเนี่ยมั้งยายลำนักแกกะของใจกินจนเปอะด่ะคิดตังบอกน้องคิดตังนี่กำเนาะ374 บาทเจ้าเอา370กับปอละป้ามาไปชี้กับอันยังบาทแกน้องสั่งอาหารหน่อยครับรอแป๊บหนึ่งเจ้าแชมป์374แต่ก็น่าว่ากูบอกปอเนี่ยมาก็ถ้าตังเขาก็บับปอเนี่ยไปเดี๋ยวเนี่ยกูก็นึกว่าชัก7-8 ชิปนี่อีกเนาะเอาอีบอกลุงใจไม่ยากคือลุงใจแต่งเป็นลมเขาจะมาได้ใจชัดทางนะอันกะเมื่อไหร่บ่เดียวเลยกะเป็นแล้วเอาเลยบอกโอ้ลูกใจเป็นลมน้องขอยาดมหน่อยเหรอลูกใจเป็นลมช่วยหน่อยไหนพ่อจะเคยเป็นเนี่ยแกบักเกยนะอยู่บ้านกับเป็นสักเตื้อน้องเอาจิ้นอย่างมาลาบขายเนี่ยก็จิ้นควายนะกะเข้าใจเอาปั้นไปหาหมอเอานี่ได้เนี่ยแล้วก็อันใกล้กินข้าวรู้เท่าไหร่มาเอาแล้วจ้ามาเอาจะเอาปั้นไปหาหมอเถอะมาเอาแล้วบอกลุงใจลูกป่ะก็ลุงใจขอขายลูกแร่เขาบัดเสี่ยงสตางค์แล้วลูกเคยจกดีจังเลยปะชัยกินยาลูกเคยใจดำบะห้องชักกำนั่งกินมาปะชัยกินลาบให้กินชักกับบะห้องชักกำเอาไว้หน่อยเข้ากับหยังปะกินลาบไม่น้อยปะเมียเอานะกะซื้อจีนมาลาบเม็ดเดียวปอบันได้ถามว่าหลับหนักหลับหน่อยเนี่ยป้อถามว่ากินข้าวกับหยังป้อรอกินล่ะบันได้กินเตื้อกินแล้วกาบักกินตัวนะโอ๊ย
บะใจอะควายป่านนี้แล้วบักกินข้าวเตือนนี่เหมือนใจละ มันจะเจ้าจากหวายก็มันมาได้กินเตื้อ บักเก่งใจก็กินละเหลือนี้น้อยเฮาอิ่มละ เอาอันเก่งอกเก่งใจนะพ่อบักเก่งแล้ว มาบ้านลูกบ้านเต่าเก่งมันทำไมเนาะนี่โอยเลี่ยมแรดนี่ต้องเนาะนะจ๊ะอันเฉียดที่มันมีน้อยไปหน่อยนะอุ้ยกำเดียวเหี่ยแต่หมดเลยละแต่อันเนี่ยปล่อยหน่อยอันถ้วยใบเนี่ยชื่อมาเมื่อใดละเนี่ย ซื้อพร้อมถ้วยยำลาบใบนี้กับป้อวันหลังเขาไปกินข้าวไม่ป้อวังเนอป้อ เอาเจินได้โอ้ยแต่จะไปลืมเอาอันยังติดไม้ติดมือไปตัวพ่องเนาะ โอเคหมอกตาวันแดงไปกินข้าวแรงที่บ้านอีปอหันเปิ้นตะกี้มีเพียงหัวดีก็นากับย่อจะกินตัวอีปอลำแต่นอนหลับลูกหัวในอันอีหน่อยขอไปเก็บพักไผ่หอมด่วนพักกับหลับเพื่อปอทักหน่อยแล้วอีก ไปเก็บตั้งในแถมอีป่อยอดมันปอหินน่ะอีป่อกินลาบเจือเกินน่ะ โอ้มาต้องไปเก็บแล้วป้อเขาเตรียมมาพร้อมแล้ว บัดแชมนี่มันหูดังดีง่าวแต่ มาเพ่ป้อเขาจะเป็นคนลาบเพื่อป้อจะปวดแขนมาอ่ะไม่ไหนป่อบอกว่าเอาอะไรอย่างติดไม้ติดมือมาป้องเหนื่อยอยาก ก็นี่เหรอพักกับลาบเขาเกียมมาพร้อมเนี่ยอ๋ออีป้อเอาไปล้างมือสะอาดมดเนอะ บัดแชมบัดลูกเขยเนาะมาใจป่อเมียอยู่แต่ ฟังก่อนป้อจ๋าผมมีตำหาวิธีคุยลาบถ้าบอกเข้าใจจะอธิบายให้ได้รับทราบวิธีคุยลาบคือป้อได้ทราบต้องมีลวดลายมาแม่มันมากินข้าวเว้ย ใจเย็นๆกับป่อมัน ใจเย็นๆกะกินไล่ถ้วยกะโอ้อยู่เนาะ เฮือนตึงหลังได้มีจอนกันเดียวเองครับป่อ มีใบเดียวไอ้บักเอาจอนมาก็บักต้องหีบปะกะ กินลาบไผว่าใจจอนสักเตื้อเพื่อกาข้อนึ่งแป่งโอ่งเขาลงกุ้ยเอาอย่างอี้กันเนี่ยป้อหูจักตำหากุ้ยลาบก่ออันนี้ตำหากุ้ยลาบไม่ลดต่างเฟืองเนื่อนี่นะเนี่ยล้อขนาดกินข้าวมีจำหาเป็นแม่แต่บักแก มีกับป้ออันนี้แม่หักนาวอกอันบอกเรียกก็มีแม่มีตำหาอันอย่างแถมลูกใจของป่อ อันนี้ตำหากุ้ยลาบแม่โอ่งโมงควายนอน แล้วไปมีแม่อันอย่างแถมไว้น้อยฮะ มีกับป้ออันนี้แม่ละกอนไปเมืองแป่แหว่ไปแหว่มากดไปกดมาแหว่แล้วก็แหว่มาแหว่เมืองแป่อย่างอันบอกอันอีป่อก็มีแถมแม่ลูกหัวอีน้อย ป้อมีแม่อย่างแถม แม่หิ่งห้อยแค่เต็มตาเนี่ยกระพ่อมึงหูจักมัดป่อเมียมึงแล้วกา ในโอกาสนี้ทางวัดพุทธสิกิรีต้องขอบคุณคณะศรัทธาทุกคนที่ได้เดินทางมาร่วมทำบุญทอดกฐินวัดพุทธสิกิรีแล้วในโอกาสนี้ในงานนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูสมุวิสุวัตรเจ้าอาวาสวัดไผ่หินได้นำสถานีวิทยุ 104.0 ได้นำมาถ่ายทอดในงานนี้ตลอดงานต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งในโอกาสนี้ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนและขอบคุณคณะเจ้าภาพและคณะศรัทธาทุกท่านทุกคนที่มาในวันนี้ในนามวัดพุทธสิกิรีถ้าการปฏิสันทานต้อนรับบัดทั่วถึงคัดตกบกพร่องประการใดในนามวัดพุทธสิกิรีจะพิจารณาแก้ไขต่อไปขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งทุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วมทำบุญในโอกาสนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพมีความสุขมีความสวัสดี
มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นในชีวิตนี้ ขอบุญกุศลอุดหนุนเตือนแต้มให้สาธุชนผู้ใจบุญได้รับความดีความงามได้รับบุญกุศลมีปัญญาเข้าใจสัจธรรมข้ามวัฏสงสารเข้าสู่แดนพ้นทุกข์ในที่สุดนั้นจงจะมีอายุวันโนสุขังพระลา